สยามซีเมนต์กรุ๊ปยอดก็ยังไม่นิ่งที่แจ้งมาเมื่อกี้เชิญพรได้ดีเจเก้ให้เชิญพรได้ของ SCG ที่แจ้งมาเมื่อสักครู่เดี๋ยวลาศึกไปขอมาเป็นลูกศิษย์วัดลำเปิงต่อตอนนี้เป็นลูกศิษย์2 วัดเลยครับแปลว่าอาจารย์ที่นู่นก็เป็นลูกศิษย์ตอนผมเปิดเทอมครับเขาเปิดเทอมอยู่ทางนู้นครับพอปิดเทอมผมก็มาอยู่ทางนี้ของ SCG ที่แจ้งมาเมื่อสักครู่ยอดก็ยังไม่นิ่งถึงทางเจ้าหน้าที่ที่เอาไม้แจ้งก็บอกว่ายอดนี้ยังไม่นิ่งแต่แจ้งมาอยู่ที่1 ล้านกว่าบาทด้วยกันแล้วก็มียอดที่แจ้งเพิ่มเติมอย่างเช่นของแม่ชีคันธรสสุวรรณศิลป์ยอดเดิมมี 40,000 กว่ายอดที่แจ้งมาตอนนี้ 73,711 บาทนี่ก็แจ้งให้ทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้รับทราบถึงยอดกฐินแต่ละสายแต่ละกองบางทียอดก็ยังไม่นิ่งเดี๋ยวยอดยังเคลื่อนไหวตลอดในหุ้นยังขึ้นตลอดตอนนี้หุ้นไม่มีร่วงยอดไม่มีร่วงยอดกำลังเคลื่อนไหวที่จะขึ้นสู่จุดสุดยอดได้เจริญพรลำดับขอบคุณนะลำดับต่อไปสันนี่เขาไม่มาแล้วคุณโยมอภิญญาชาวประยูนพร้อมญาติมิตร6 กอง 58,000 บาทแม่ชีกันนิกาอารุณรัตนา1 กอง 10,000 บาทคุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์2 กอง 20,000 บาทแม่ชีรัตนาสุราวุฒิกุล1 กอง 10,000 บาทแม่ชีบุญจำแหล่งอุโมงค์1 กอง 10,000 บาทคุณไพลินเขื่อนทารองนายกเทศมนตรีเมืองสุเทพ1 กอง 10,000 บาทแม่ครูอนันงปานพันธ์1 กอง 10,000 บาทคุณสุดาสุทธินิรันดร์กุล1 กอง 10,000 บาทคุณปราณคุณกัญญาพัฒน์กิติรัตนคุณ1 กอง 10,000 บาทคุณรัศิพรอุบลพงศ์คุณชดินรัตน์เล็บสัมพันธ์คุณจีรวรรณนินอุบล1 กอง 10,000 บาทพลเอกสกลคุณนวลอนงสัจจานิตและครอบครัว1 กอง 15,000 บาทแล้วก็คุณโยมประพันธ์พงศ์ศรีเอี่ยม2 กอง 20,000 บาทนี่ก็เป็นรายชื่อของคณะเจ้าภาพประธานสายกฐินและผู้รับจองแต่ละท่านแต่ละสายก็อ่านรายชื่อรายนามให้ท่านได้รับทราบถึงยอดกฐินแต่ละสายให้ท่านได้ยินได้ฟังถ้าไม่ตรงกับยอดยังไงทางสถานญาติโยมก็ช่วยบอกช่วยแจ้งด้วยเพราะว่าบางทียอดก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ยังไม่นิ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเอามาให้ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์เฉพาะที่ได้รับยอดมาในปัจจุบันขณะนั้นถ้ามียอดเคลื่อนไหวก็ให้โยมเอามาแจ้งบอกทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้นำยอดกฐินมาแจ้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ประชาสัมพันธ์บอกให้สถานญาติโยมได้รับทราบถึงยอดที่แท้จริงต่อไปแล้วก็มีทางเจ้าภาพโรงทานเข้าไปด้านในเลยโยมครับด้านในเลยฝ่ายพระอาจารย์เจ้าคุณเลย2นี่ได้เลยโยมญาติโยมที่จะถวายปัจจัยถวายกองกฐินกับพระอาจารย์เจ้าคุณก็เรียนเชิญได้เลยโยมบนวิหารลายคำตอนนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณท่านมารอรับสายทานศรัทธาให้ศีลให้พรมอบของที่ระลึกให้กับศรัทธาญาติโยมก็เรียนเชิญได้ส่วนศรัทธาญาติโยมที่ร่วมทำบุญกฐินแล้วต้องการใบอนุโมทนาก็ติดต่อสอบถามขอรับใบอนุโมทนากับทางเจ้าหน้าที่ได้โต๊ะเจ้าหน้าที่ออกใบอนุโมทนาก็ขึ้นมาวิหารก็อยู่ขวามือ
โยมก็เดินไปในจุดนั้นสาธุ ก่อนนาขออนุโมทนาเนาะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ ปากกา สมิชตุ สำนักงานน่าจะมีเยอะอยู่ สังกัปปะจัน ไม่ได้เอามาเพื่อให้โยมได้เขียนตรงนี้ ปัญหาโสยะถา เอาซองแล้วก็ โชติระโสยะ เอ้ย ถา ขอปากกาหน่อย เอวังโหตุเดดีอาจา ท่าน รย์ อนุชิตขอปากกามาไว้ให้จุดนี้ให้โยมหน่อย บังคละอันประเสริฐ สองสาม ในโกสที่คณะ อันก็ได้ อุบาสก สองสามด้ามก็ได้ ทั้งหลาย รอสักครู่โยมรอสักครู่ ได้มีกุศลศรัทธาร อสัก เจ ครู่ ตนามาทำบุญทอดร่วมถวายพระกฐินของวัดเรา ต่อไปก็จะเป็นรายชื่อรายนาม ของเจ้าภาพโรงทาน ให้ท่านสัญญาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน อันนี้ก็มีเจ้าภาพโรงทานที่มาตั้งโรงทาน ปฏิบัติธรรมนะสิ บริการอาหารข้าวหวานให้ศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ได้รับประทานอาหารกัน อาชีพ มียอดโรงทานตอนนี้103โรงทานด้วยกัน มีความรู้ 103โรงทาน พระพุทธธรรมปฏิ ที่ บัติ ญาติโยมมาตั้งโรงทานบางคนบางท่านก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินด้วย แล้วก็นำโรงทานมาบริการให้กับคณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกันในวันนี้ด้วย นั้นในของเราเป็น นั่นก็ ชีวิตใน โอสาธุ ของในเป็นบารมีธรรมอันประเสริฐเกิดผลมาใน มอบให้พิธีกรโฆษก การนั้นจุจะมีสปิติโยวิวัชชันตุสัพ กำหนดการทอดกฐินเป็นเวลา 14 นาฬิกาอยู่จนช่วงเวลา 12 นาฬิกา 30 นาที อภิวาทนา 2 นาฬิกา 30 ตารางอยู่ไหนเนาะ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง 12 นาฬิกา 30 นาที ครับ ตอนนี้พี่น้องไต่เฮาในชุมชนล่ำเปิงนะมาเป็นหมู่คณะพี่น้องไต่นะพี่น้องไต่ใหญ่เฮานักบุญนักศีลกำลังกันต้อก็คือขอขมาตู้หลวงเฮาขอเชิญนะครับ ตอนนี้ท่านใดที่มาเดี๋ยวท่านอาจารย์สันติจะอ่านรายชื่อเพิ่มเติมที่แจ้งดังนี้เพราะว่าบางท่านมาร่วมบุญกฐินก็อาจจะไม่รับเป็นเจ้าภาพกองละ 10,000 บาทตามกำลังศรัทธาบางท่านก็อยากกราบหลวงพ่อก็นำปัจจัยใส่ซองหรือแจ้งที่การเงินนำรายชื่อนะที่คณะเจ้าภาพไปลงทะเบียนด้านศาลาบาทฝั่งขวามือรับเข็มกลัดนะครับรับผ้าไตรกฐินส่วนท่านที่นำต้นเงินมาจะร่วมรอตอนบ่ายหรือถวายที่นี่แล้วก็จะลำเลียงไปรวมกันก็อีกส่วนหนึ่งนะครับตามแต่ท่านสะดวกเพราะมีหลายท่านสอบถามบางท่านก็ถือสตังค์มา100ก็ไม่กล้าขึ้นวิหารบุญจะมากอย่าน้อยเราอาจหารในบุญนะครับไม่ต้องเกรงใจนะบางคนบางท่านบอกโอ้อันฝากได้ก่อนบอกกล้าเข้าไปบ่ต้องนะครับเข้ามาเลย5 บาท10 บาท100 บาทก็เป็นบุญกฐินทั้งนั้นเนาะพระอาจารย์เนาะถือว่าอนุโมทนาโรงทานก็จำนวนมากเดี๋ยวจะประกาศอยู่ช่วงใกล้เพลมีรายชื่อโรงทานอยู่ก็อนุโมทนารับทานได้เรื่อยๆนะอิ่มก็คงพออิ่มนั่นแหละก็คงไม่ทานไปจนถึงบ่าย 2ทอดกฐินแต่สังเกตเห็นก็หลายท่านนี่รู้สึกพกถุงใหญ่ๆมาเผื่อที่บ้านด้วยก็เอื้อเฟื้อคนที่มาบุญเราก่อนเนาะค่อยห่อกลับบ้าน บางคนนี่ตั้งใจมาลงทานเนี่ยมาเอาของทานนะ เอาของทานปีกบ้านเอื้อเฟื้อกันก่อนนะเอื้อเฟื้อกันก่อนนะครับในคนที่มาร่วมบุญกับเราก่อนเพราะฉะนั้นก็ด้วยความเมตตาจากทุกท่านจากเจ้าภาพโรงทานไม่ห่วงนะครับแต่ว่าเราให้คนที่มาในวัดเราได้อิ่มหนำสำราญทำบุญกันก่อนขยะก็ลงในถุงดำนะตอนนี้ก็เจิญนะครับด้านบนวิหารนะครับหลวงพ่อรอรับสายทานศรัทธามีซองกฐินจะเขียนชื่อท่านไว้ก็จะได้รวบรวมยอดปัจจัยตามมากน้อยนะบางคนบางท่านไม่กล้าว่าโอ้กองละ 10,000นะถ้าเรามีกำลังสามารถนะครับเราก็ 10,000ได้นะครับ
ถ้าเกิดเรามีปัจจัยนะวันนี้เราทำบุญบางคนบางท่านบอกโอ้เศรษฐกิจไม่ดีขอครึ่งกอง 5,000 ได้ไหมได้นะ500ก็ได้5 บาทก็ดีขอทุกท่านได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับตอนนี้ระบบรถโรงทานถ้ามาส่งแล้วโรงเรียนโป่งน้อยและลูกศิษย์วัดสามเณรวัดลำเปิงลำเลียงไปจุดโต๊ะโรงทานแล้วรถต้องออกเลยนะครับรถเลยออกไปด้านหลังไปจอดตรงร้านลาบข้างวัดได้คำว่าข้างวัดคือตรงตลาดข้างวัดจะมีร้านลาบแล้วเขียนว่าเป็นโรงจอดอยู่มีลูกศรชี้เราออกประตูด้านหลังได้เลยนะถ้าย้อนกลับไม่สะดวกมีพี่ช้างดูแลกำกับจราจรอยู่นะครับแกะหัวมันออกเป็นแม่นะมันใหม่อยู่มันมีหัวก็ขออนุญาตนะเพราะตอนนี้ด้านหน้าก็คับแคบแล้วนะครับรถโรงทานเมื่อมาส่งเอาอย่างมาเจ้าหน้าที่ขอฐานใหม่ด้วยฐานใหม่จะหมดแล้วรถโรงทานเมื่อมาส่งอาหารโรงทานเสร็จแล้วก็ให้ท่านขับออกไปด้านหน้าเลยไม่ต้องย้อนกลับออกประตูอีกข้างหนึ่งออกประตูไปก็จะเห็นป้ายบอกว่าที่จอดรถถ้าย้อนกลับแล้วก็เวลาจราจรก็จะติดขัดแล้วนั้นเมื่อท่านเอาโรงทานมาลงแล้วก็ขับรถตรงไปเลยออกประตูอีกด้านหนึ่งพ้นประตูไปก็จะเห็นป้ายบอกว่าที่จอดรถโยมก็ไปจอดในจุดนั้นได้เลยกำหนดพิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้เวลา 14 นาฬิกาเป็นเวลาในการกำหนดพิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคีกันเมื่อคณะศรัทธาญาติโยมประธานฝ่ายคารวะประธานฝ่ายสงฆ์คณะพระภิกษุสงฆ์พร้อมกันณมณฑลพิธีก็จะเริ่มประกอบพิธีแต่ในช่วงเวลา 12:30 นาทีก็เรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพ ทุกคนทุกท่านพร้อมกันก็จะมีการจัดขบวนพิธีแห่ผ้ากฐินนั่นก็เราไปพร้อมกันในช่วงเวลา 12:30 นาทีอันนี้ก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันรายชื่อรายนามของเจ้าภาพโรงทานยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติอัปเดตมาใหม่อัปเดตแน่นอนเนาะสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันรายชื่อเจ้าโรงทานรายชื่อเจ้าภาพโรงทานกฐินในวันนี้โรงทานที่ 1กลุ่มสายบุญนครพิงค์เมนูอาหารเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดโรงทานที่ 2เป็นคุณโยมแพรคุณโยมชโยคุณโยมพัชระแก้วกติยานุกูลและครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตรเป็นแครบน้องเหนือ โรงทานที่ 3เป็นโรงทานของท่านวโรธโอภาโสพร้อมด้วยคณะศรัทธาบ้านอัครมณีเมนูเป็นกาแฟสดและก็ขนมตอนนี้ก็เปิดบริการให้กับศรัทธาญาติโยมแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้ทานกาแฟทานขนมก็เรียนเชิญที่โรงทานของท่านวโรธโอภาโสและก็คณะศรัทธาบ้านอัครมณีเปิดบริการกาแฟสดและก็ขนมโรงทานที่ 4เป็นคุณเด่นศูนย์เจิมคุณอำไพพลสริเมนูเป็นไอศครีมประตูเชียงใหม่
อนุโมทนาเนาะ โรงทานที่ 5 เป็นของคุณโยมสุนิสาคุณเซมเมียวอภัยจิต เอา คุณป้าจิ๋วคุณป้าจิ๋วสุรางคุณป้าจิ๋วสุรางยังคุณป้าน้อมเทเลอร์คุณป้าวันธนาเหงทรัพย์เมนูเป็นขนมฉันโรงทานที่ 6 เป็นโรงทานของแม่ชีศรีคำเมตกิจคุณนาตยาคุณปิยวรรณพัทรพิบูลเมนูเป็นข้าวเกรียบปากหม้อโรงทานที่ 7 เป็นโรงทานคุณพิกุลปุตภาสีและครอบครัวโรงทานเป็นน้ำดื่มโรงทานที่8โรงทานที่ 8 เป็นของแม่ชีฮัทไทยชนกคุณสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานเมนูเป็นผัดไทยโรงทานที่ 9 ของเป็นของคุณโยมพิชนันท์ประวัติเกียรติยศผมคณะเมนูอันนี้เอาสองนี้ได้เลยอันนี้ก็ประกาศ ขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะได้หันแม่ทั้งหลาย เมนูเป็นตำป่าและตำเจ ในรวมบุญก็ใส่ โรงทานที่ เขานี่นะ 10 เป็นของหลวงตาสมานหลวงพ่อวัชรินทร์พัสันติ คุณอุไรโตทศ คุณทัศนียาวงพฤกษ์พร้อมคณะเพื่อนๆเมนูเป็นผัดไทยโรงทานที่ 11 เป็นของพระบำรุงพระนพสิทธิ์คุณอุไรโตทศคุณอ่อนอนงเชื้อสะอาดครอบครัว ในการบำเพ็ญ ปัญชนามณีรัตน์เมนูเป็นแซนด์วิชโรงทานที่ 12 เป็นของโรงทานมหาอ่อนพระมหาอ่อน ขอบุญกุศล พระสุนันท์คุณอุไรโตทศ เราทั้งหลาย คุณรัศิพรอุบลพงศ์และคณะเพื่อนๆเมนูเป็นซูชิ มีโอกาสได้บำเพ็ญทานศีลบารมีให้เกิดความเจริญงอกงามไพบูลย์ในท่าธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอาทิกัลยาณงามในเบื้องต้นมาเชกัลยาณงามนานี้ โรงทานที่ 13 เป็นโรงทานของครอบครัวแซงโง่ครอบครัววัฒนาพันธ์ ปัญญา ครอบครัวกลั่นสุภาครอบครัวบุญสุภา บารมีธรรม เมนูนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้อั่วขนมชันลูกชุบน้ำดื่ม ขอให้ได้มีอานิสงส์เป็นมรรค โรงทานที่ สมบัติสบันสมบัติ 14 เป็นของคุณแม่อัมภัยบุญสุข เราทั้งหลายจงทุกประการ พร้อมครอบครัวกลุ่มอุโบสถศิลป์และกัลยาณมิตร มีนี่เป็นพลังบุญเกิด เมนูเป็นยำหนังหมูข้าวเหนียว ขนมโตเกียว เดือนอายุวันอายุยามจบปีจบ โรงทานที่ ใจ 15 เป็นของโรงทานป้า จงจะมีสติ มะพร้าวน้ำหอม ฉันตุ โดยคุณหนุ่ม สัพพะโลโค เมนูเป็นมะพร้าวน้ำหอม วันตรายโยสุขี โรงทานที่ 16 เป็นของคุณสาบคุณขับเกียงขับมาเล่ง จังบุทธาปัจจาย เมนูเป็นน้ำดื่มขนมเค้ก มาวัฏันติโยวันโนสุ โรงทานที่ 17 เป็นของคุณสุกัญญามาเล่ง เมนูเป็นขนมไข่น้ำดื่มโรงทานที่ 18 เป็นของคุณก่อเกียรติคุณสนธยานันตาเจียง เมนูเป็นผลไม้ โรงทานที่ 19 เป็นของ หันหลัง รองศาสตราจารย์ดร.วินิต หันหน้าออกหันหน้า คุณ ออก สิริน หันห ทิ น้า พย์ ออกแม่ ผาเจริญและครอบครัว เมนูเป็นยำวุ้นเส้น โรงทานที่ 20 เป็นของธนาคารกรุงเทพสาขาถนนสุเทพ เขาขึ้น เมนูเป็นน้ำ หัน ดื่ ห ม น้าออกนะหันหน้าออก โรงทานที่ 21 เป็นของคุณกัญญา รอดเสียงล่ำ นั่งเก้าอี้ได้ และครอบครัว มีเก้า เม อี้ นูเป็นผลไม้แตงโม นั่งเก้าอี้นะ โรงทานที่ 23 เป็นของคุณโยมสมคิดเห็นประดิษฐ์และครอบครัว
เมนูเป็นผลไม้โรงทานของคุณสิริมนตราฐานะอนันตกุลเมนูเป็นอาหารเจโรงทานที่ 24 คุณทองใบจันหอมและครอบครัวเมนูเป็นน้ำผลไม้ยำวุ้นเส้นเมนูที่ 20โรงทานที่ 25เป็นของคุณวิทูลหวันหนุน เอายาหอมนี่เป็นลม เมนูเป็นผลไม้ ยาหอมไม่ใช่เนี่ยเป็น โรงทานที่ 26 คุณอัมพรชมพู ยาหอม เมนูเป็นผลไม้ เอาไปดินไปใจเนาะ ทดสอบขอฝ่ายอุปกรณ์ไมโครโฟนที่โต๊ะอำนวยการด้วยนะครับ ขอเช็คระบบแป๊บหนึ่งอนุโมทนาบุญกับคณะช่างฟ้อนสวยสดงดงาม งานบุญงานปอยบ่มีจ้างฟ้อนปีพาดมโหรีจากโรงเรียนโป่งน้อยนะครับชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรม จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าไปได้ไปเจอที่วัดเชตวันชมรมอะไรนะฮักฟ้อนสาธารณประโยชน์ว่ะวันนี้มาที่ล่ำเปิงเป็นชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมจากวัดเชียงใหม่อนุโมทนาแทนหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับตอนนี้เครื่องเสียงรู้สึกว่าบางทีก็ไม่ฝืดนิดนึงขอบพระคุณฝ่ายไลฟ์สดด้วยนะครับปรับเปลี่ยนภาพจากอาคารชวนภาวนามาที่อาคารวัดแล้วนะครับเมื่อสักครู่ขอบพระคุณยิ่งครับ สกิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโภ โรงทานที่ 27 เป็นโรงทานของเจน้อยรวมมิตรตลาดเมืองใหม่ มาบัทันติอายุ เมนูเป็นน้ำผลไม้รวม พลังบุญรักษาเอาปฏิทินไปแฝนที่บ้านนะที่บ้านเขาเนาะเอาปฏิทินไปแฝนเอาปฏิทินลง โรงทานที่ 28 รูปหลวงพ่อตะโป เป็น นะ ของโรงทานนิโรธาราม เมนูเป็นกล้วยทอด โรงทานที่ 29 เป็นของคุณโยมปุญญนุชและเพื่อนๆ เมนูเป็นไอศครีม โรงทานที่ 30 เป็นโรงทานคุณวัฒนา จันเสนา เมนูเป็นข้าวเหนียวหมูทอด โรงทานที่ 31 เป็นโรงทานคุณจันทิพย์ อยู่ร่วมทอดกระถินเลยกะอยู่ร่วมเลยก็อยู่ร่วมทอดก็ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปปะยันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังทดสอบเจ้าภาพเนาะเอวังโหตุดีเรอาจจะในวันนี้สรีสุขมังคละอันประเสริฐในโอกาสที่โยมมานิตโยมวิภาดานัตคุณมา โลมุรีมาศได้มีกุศลศรัทธาถวายเป็นปัจจัยเป็นเจ้าภาพกฐิน1 กอง 10,000 บาทขอพลังบุญกุศลคุณงาม โรงทานที่ 32 สุข
ความเจริญใน เป็นของคุณราตรีรัตนกิจ ขอได้ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ เมนูก็เป็นข้าวเหนียวเปียกลำไยไอศครีมขนมปัง ดีๆสปีติโยวิวัช 33ร้านบุพาร้านบุพาส้มตลาดไทย เมนูเป็นขนมครก อภิวาทนาสีริสานิจัง 34คุณ จตารโรธรรม ณหไทย อายุวันโนสุขัง สมบัติปั่น พลัง เมนูเป็นน้ำดื่ม น้ำส้มเกรดหิมะ 35คุณพิมพ์นฤพัฒน์เดซิตสัตนาคา เมนูเป็นขนมปังปังหมากแม่ เอาไปเลยไม่เอาไปไปกินไป ตัวนี้มันดังดีกว่าแล้วตัวนี้ไม่ดังไม่ โล1-2 โลเช็คระบบเสียง ติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเนภววันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน โรงทานที่ 36 ธรรมาวัฏันติ คุณวราพรพงศ์สุทธิรักษ์และครอบครัว เมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ 150 ถ้วยด้วยกัน โรงทานที่ 37 ร้านค้าสวัสดิการและเพื่อนๆ เมนูเป็นข้าวเกรียบกุ้ง มันกัญญาทอด โรงทานที่ 38 เป็นโรงทานคุณนิชพันธ์ ครูชายใจนะเนาะครูชายใจนะพ่อครูกรองนะช่างกองมาด้านหน้าวิหารลายคำเนอะจะฟ้อนละแห่กองมองเซิงกันได้เลย แต่ว่าปัจจัยการแห่กระถินนะเปิ้นจะแห่เอาเลิกเอาชัยก่อนหน้าวิหารนะกองต่างๆนะช่างฟ้อนตัวเนอะนะครับนี่แหละงานบุญงานปอยต้องมีเสียงปีพระโหรีมีโรงทานมีเสียงประกาศนามเจ้าภาพเหมือนที่อาจารย์สันติประกาศมีเสียงปั่นปอนของตู้เจ้าตู้หลวงนะมีคนรับทานก็คือมารับโรงทาน เพราะฉะนั้นตอนนี้พ่อครูช่างกองมาได้เลยช่างฟ้อนด้านหน้าวิหารนะแต่งหน้ามาตั้งแต่7 โมงเช้า9 โมงเกิ่งนี่เดี๋ยวครีมมันจะออกนะเพราะว่ามันจะฮ้อนแดดละเกิ่งแต้ๆตอนนี้9 โมง23ละช่างดนตรีมาหน้าวิหารลายคำเลยนะครับขอบพระคุณครับ คณะช่างฟ้อนกลุ่มวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่จะฟ้อนให้ศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้ได้ชมกัน โรงทานที่ 38 เป็นของคุณโยมนิชพันธ์สิทธินันสริ เมนูเป็นข้าวสารหรือข้าวสวยเนี่ยแต่เขาพิมพ์มาว่าเป็นข้าวสารน่าจะเป็นข้าวสวยเนาะลาบหมูคั่ว โรงทาน 39 คุณวัชรีโอปิลัน เมนูเป็นขนมน้ำดื่ม โรงทานที่ 40 เป็นโรงทานคุณจริยารัตนภูมิ คุณกรชนกเอี่ยมสุเมธคุณทันทิพาภูถากูล เมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาขนมเผือกบวช โรงทานที่ 41 คุณอิสรีทารุจีริยกุล พร้อมด้วยญาติธรรม เมนูเป็นข้าวเหนียวไก่ทอด
โรงทานที่42เป็นของคุณโยมมาลินีวราหกิจเมนูเป็นนมสดขนมเค้กโรงทานที่43เป็นของคุณปราณีเผาทองจีนพร้อมครอบครัวและญาติมิตรเมนูเป็นน้ำผลไม้ถวายพระโรงทานที่44เป็นของคุณโยมการตินันและกัลยาณมิตรเมนูเป็นสาคูไส้เห็ดหอมข้าวเกรียบปากหม้อโรงทานที่45เป็นของคุณนนทกรคุณพิษพิบูลเชียงแรงเมนูเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวโรงทานที่46เป็นของร้านเดลี่โดนัทเมนูเป็นขนมโดนัทโรงทานที่47เป็นของแม่หอมมหามิตรเมนูเป็นข้าวเหนียวลาบหมูคั่วลาบเมืองโรงทานที่48เป็นคณะสถาวัดเพใต้เมนูเป็นน้ำพริกแดงข้าวเหนียวผักนึ่งโรงทานที่49เป็นของแม่ชีเปิ้ลและกัลยาณมิตรเมนูเป็นขนมมิตรโดนัทก็แจ้งยอดกฐินของคณะกฐินของท่านวโรธโอภาโสพร้อมโดยคณะศรัทธาบ้านอัครมณียอดกฐินทั้งหมด3กองยอดปัจจัย 30,000 บาทพร้อมออกโรงทานเป็นเครื่องดื่มกาแฟสดนี่ก็เป็นยอดกฐินของทางคณะท่านวโรธโอภาโสแล้วก็คณะศรัทธาบ้านอัครมณียอดกฐิน 30,000 บาทแล้วก็ได้มาออกโรงทานบริการให้ศรัทธาญาติโยมมาทำบุญทอดกฐินในวันนี้ได้ชิมกาแฟสดกันก็อนุโมทนากับคณะของท่านวโรธโอภาโสพร้อมโดยคณะบ้านอัครมณีเชิญพอได้เลยโยมเข้าข้างไหนได้เลยโยมเชิญพอโรงทานที่50เป็นของมูลนิธิกลุ่มศรัทธาธรรมเมนูเป็นไอศครีมกะหรี่ปั๊บโรงทานที่51เป็นของคุณชุติมดเมนูเป็นไอศครีมโรงทานที่52เป็นของคุณชุติการอาราชพร้อมครอบครัวเมนูเป็นสลัดและแซนด์วิชโรงทานที่53เป็นของคณะศิษย์สำนักภิกษุณีนิโรธารามเมนูเป็นไอศครีมศรัทธาของคุณโยมโรงทานที่54เป็นของคุณตาคาเฟ่เชียงใหม่และดงพญาเสือเมนูเป็นกาแฟสดขนมโรงทาน55เป็นของแม่กนกวันคุณสุพัฒชนนท์เคเวนคุณพันชุ่มบัวทองเมนูเป็นขนมโรงทานที่56เป็นของคุณจันฉายคุณอนุรักษ์คุณพิสมัยคุณนิตยาเมนูเป็นกาแฟจำลองคุณโยมโรงทานที่57เป็นของเจ๊ขาวเมนูเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งโรงทานที่58เป็นของแม่ชีบัวผินและดาบตำรวจเอลพิเคราะห์เมนูเป็นกาแฟโรงทานที่59เป็นของพระวิโรธคุณอยู่เย็นชีวารุงนภาคุณคุณกวีวัฒน์โชคสุภาพไพบูลย์เมนูเป็นขนมโรงทานที่60เป็นของคุณสุภาพรคุณนภัสกรนภัสกรเขตสังขะเมนูเป็นขนมโรงทานที่61เป็นของโรงทานโรงพิมพ์ช้างเผือกเมนูเป็นข้าวหน้าไก่ไทยแลนด์และก็น้ำดื่มโรงทานที่62เป็นของคุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์เมนูอาหารเป็นก๋วยโดยสะเก็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอชาโรงทานที่63เป็นของคุณเมธาพรไกรลาดเมนูเป็นหมี่ไก่ฉีกโรงทานที่64คุณวิไลวันสุขจิตคุณกฤษ
กฤษชัยอินเดชและคณะเมนูเป็นข้าวเงี้ยวขนมโรงทานที่ 65 เป็นของเบญจรงค์คันโตยังไม่แจ้งเมนู ติโยวิวัชชันตุ โรงทานที่ โอวินัสตูมา 66 วันตรายโยสุขี เป็นโรงทานกาเฟสริ อภิวาทนาสีลิส เมนูเป็นข้าวเหนียวหมูย่าง ยิโน โรงทานที่ 67 เป็นโรงทานคุณวิไลคุณพินทองกันทาฝาจิต ลัง เมนูเป็นน้ำสมุนไพรและข้าวเหนียวทุเรียน โรงทานที่ 68 เป็นของคุณสุนิสาปูทาคุณเกษณีอีนัง ไม่ได้ เมนูเป็น ถวาย ขนมจีน ไม่ได้ถวาย เต่งเขียวหวานไก่ ไม่ถวายใช่ไหม โรงทานที่เอาเป็นของคุณธัญทรแสงทวีลาภคุณอุดมกาวิชัย เมนูเป็นซาลาเปา โรงทานที่ 70 เป็นของโรงทานแม่สังเวียนโพเหมือน อ้าวทำบุญถวาย เมนูเป็นพันหมี่ซั่วโรงทานที่ 71 คุณไพโรธคุณสมศรีเสงี่ยมพร เมนูเป็นน้ำสมุนไพรตอนนี้ของดใช้เสียงสักครู่หนึ่งให้สถาญาติโยมได้ดูได้ชม คณะช่างฟอร์ดจาก ตูมาเตภวัตวันตรายโยสุขี จากกลุ่มวัฒนธรรมเชียงใหม่ สีลิสนิจังวุฒ อีฟอนให้สถาได้รับชมกัน โรธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาหยิบได้เลยหยิบปฏิทินได้เลยเอาหยิบได้เลยคนละชุดเนาะของกุญแจด้วยกุญแจอ้าวพ้นไปแล้วใช่ไหมคุณหมอสบายดีนะนายแพทย์สมยศเนาะกิติสุวรรณพันธ์กนกพรกิติสุวรรณพันธ์ร่วมทำบุญกฐินในวันนี้เนาะจำนวน 2,000 บาทขอให้ครอบครัวของคุณหมอจงมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณนาสารสมบัติสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลังชุดเดียวเลย2ปีหน้าไอ้นี่ก่อนหลวงพ่อมาไหมไม่ไหวนะเขา70 กว่า 72วันนี้เราอยู่เชียงใหม่เลยทำงานอีกคนหนึ่งอยู่นู่นเนาะยังอยู่ทะเลอยู่ไหมไปปล่อยได้วันนี้ก็มีบริษัท IT ออร่าจำกัดเนาะครอบครัวของศรีประทักษ์ได้ทำบุญร่วมกฐินในวันนี้ก็ขอให้ครอบครัวศรีประทักษ์จงมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณนาสารสมบัติคิดระหว่างสิ่งใดก็ไม่ผิดทำนองครองธรรมก็ขอให้ครอบครัวหรือบริษัท IT ออร่าจำกัดจงเจริญนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ล้านนี่มันเอียงๆเนาะนั่งแล้วมันเอียงๆข้างอ้าวได้เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้นไปฝากเขาด้วยเนาะได้สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังไปทีมไปเลยได้แล้วเอาอันนี้ออกก็ได้มั้งอย่างเงี้ยดีนี้ก็ได้มาคืนเดียวก็ได้สงสัยมันหมดอายุมั้งไม่เหมือนคุณโยมศิวกรสิริพรสิริชัยโยวาใจวาจารีเนาะวาจาคีทำบุญวันนี้คณะของคุณแม่วชิระยานีแค่น้อยได้ร่วมทำบุญ1 กองนะโยมสุวานีศรีลาปังนะศรีลาปังและครอบครัวจำนวน 2,000 บาทเดี๋ยวฮับพรก่อนเนาะมีความสุขความเจริญนะสาธุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยศวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคัพยาเวราโสกาสตุจุปัฏฐวาเนกานตรายาปิสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตบันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังไม่เอาไปที่ทิ้นเดี๋ยวไปเอาไปไม่เอาไปที่นี่ที่ร้านที่เขานี่นะไม่อิ่มไม่ซีอิ่มเอาไปลงนี้เลยก็ได้ตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็ไปแจ้งเขาที่ตรงนี้เนาะกองที่48เดี๋ยวไปแจ้งเขาที่ตรงนี้ที่เขาอยู่เอานี้เอาไปที่เห็นกันอะไรศึกษาโรงเรียนน้องกอดปิกบ้านมาก่อนปิกไม่ท่าก่อนอยู่ไม่ท่าละอยู่ไม่ท่าพี่โจ้ก็อยู่ไม่ท่าแล้วป้ากันแล้วน้องป้าเรียบร้อยแล้วน้องบ้านเดียวกันถวายพร้อมกันบ่ครับพรพร้อมกันเนาะมาพร้อมกันเดี๋ยวอ่านจืดกับคุณปอนเนาะ
เชียงใหม่หลายปีแล้วกันอ๋อเรียนทุกวัน3 ปีจบก่อนจบอธิษฐานก่อน โนเทคเจ้าของรถไอติมนะครับ จอดนานแล้วนะครับเราขอมาย้ายด้วยนะครับไอติม แต่มีศรัทธาเจ้าภาพนะกลุ่มสาระสังคมศึกษาโรงเรียนเมืองฟอร์ดวิทยาลัยแผนกประถมได้เอาสามเณรมาบวชเนาะภาคฤดูร้อนที่ผ่านไปคุณโยมจิรศักดิ์ศรีสุขประพัฒสอนพร้อมทั้งครอบครัวได้ทำบุญกฐินวันนี้คุณโยมละมูลละครชัยพร้อมครอบครัวคุณโยมเพนแขสุขจันทร์นะพร้อมทั้งครอบครัวก็ได้ทำบุญวันนี้แล้วคุณโยมพ่ออินแก้วคุณโยมนิวัฒน์พร้อมครอบครัวชัยชกันเนาะชัยชกันนะชัยชกันแล้วก็มีคุณโยมพรทิพย์นามหงษาคุณโยมจารุวรรณวรรณทิศเนาะคุณโยมแม่ลันพรกะฮะสันพรสันมโนสมมโนคุณประกอบคุณอุไลเยาวเรศเพลาวิเชียนเนาะเพลาวิเชียนได้มาทำบุญวันนี้ก็ขอทุกคนโยมทั้งหลายที่ได้กล่าวนามวันนี้จงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณนาสารสมบัติปราศจากสิ่งเคาะปีเคาะเดือนเคาะยามเคาะมารับมาตื่นเคาะมายืนมาเตียวเคาะมาเร็วมาพอเคาะมาคืนมาหันเคาะมาวันบ่ฮู้เคาะมาอูมาจาเคาะนานาต่างๆจงปราศจากสิ่งคนโยมทั้งหลายที่ได้กล่าวนามวันนี้นั่นจงจะมีเที่ยงแต่ดีๆขอให้มีโชคปีโชคเรียนโชคยามเป็นใจดังภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังขับไปตีทินก่อนเนาะไปที่ทินยบปีหน้าเลยนั่นล่ะไปที่กินจะหอมจะหอมจะหอมแกจะหอมอาริสาเนาะวริสานามแก้วเนาะพร้อมครอบครัวเนาะแม่ครับปอนกันเนอร์สปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
นะปอนเลยเนาะปอนเลยเนาะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐันติอายุวันโนสุขังพระลังให้หลับไปที ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังต้อนรับสายทานศรัทธาของสาธุชนนักบุญนักศีลทุกคนทุกท่าน ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ได้อ่านรายนามในการอนุโมทนาหรือว่าปั่นปอนตอนนี้ก็มีพระอาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสรับหน้าที่ปั่นปอนเพื่อลงจะได้ต้อนรับแขกสักแป๊บหนึ่งก็จะลงมาสู่วิหารลายคำอีกครั้งหนึ่งพระอาจารย์สันติได้อ่านรายชื่อของคณะท่านเจ้าภาพซึ่งในตอนนี้คณะของท่านดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสษานะครับพัชรศิลป์โอรานพร้อมคณะญาติธรรมก็รวบรวมยอดปัจจัยเพิ่มเติมของกองกฐินประจำปีนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าภาพกฐินแต่ละกองคาลีทดสอบท่านที่เป็นเจ้าภาพแต่ละกองที่กองละ 10,000 บาทขอเชิญท่านไปลงทะเบียนรับไตรกฐินและรับโบนะครับนัชยาอุ่นแก้วเนาะมิสเตอร์แคลรี่รับโบประจำหมายเลขลำดับเราจะได้กราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพในผู้เป็นฐานะบทสำคัญจะได้นั่งตามลำดับและช่วงยาเนาะบรรณยาโอ้ขาดหายนะในช่วงประกอบพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคีณหาไทยก็ขออนุญาตนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้อ่านรายชื่อพระอาจารย์ท่านได้อ่านอนุโมทนาทั้งเจ้าภาพลงทานเป็นที่เรียบและบัตรเสียงดังเสียงในนี่ดังข้อศกหยุดก่อนได้ไหมมันดังทดสอบครับก็จะเป็นการเชิญชวนนะเชิญชวนทำบุญเพราะว่าเราจะได้ทราบว่าอานิสงส์ต่างๆของการทำบุญกฐินท่านพระอาจารย์สันติก็ได้แจ้งเมื่อภาคเช้าเมื่อวานนี้เวลาทุ่มหนึ่งทำวัดเย็นเสร็จก็เจริญพระพุทธมนต์สมโภชมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันถึงประวัติความเป็นมาของกฐินการหรือว่ากฐินทานในครั้งพุทธกาลและวัตถุประสงค์ต่างๆจากหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าอาวาสในการนี้นะครับก็จะเป็นการเชิญชวนให้เราเชิญชวนให้เราว่ายังมีเวลานะครับถ้าเลยบ่าย2ไปเนี่ยไม่เป็นกฐินแล้วนะจะเป็นผ้าป่าแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านใดที่จะมาถวายเป็นเจ้าภาพก็เชิญขอความกรุณาย้ายรถหมายเลขทะเบียนงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่งองูต่อเต่า7531เชียงใหม่สบฤษีลอลิง7271กรุงเทพมหานคร7277 7277ย้ายรถท่านด่วนนะครับขออนุโมทนากับผู้ที่ย้ายรถด้วยตอนนี้ยอดเพิ่มเติมของท่านดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสษาพัชรศิลป์โอราน
พร้อมคณะนะตอนนี้อาจจะเพิ่มเรื่อยๆลุ้นเลขตอนนี้ก่อนเลขที่ออกของคณะเจ้าภาพใหญ่วันนี้1,359,999 บาทโอ้โห94ตัวนะ94ตัวนะอันนี้เรียกว่าก้าวไปสู่ความมั่งคั่งความเป็นผู้มีบุญก้าวไปสู่มรรคผลนิพพานสุคติโลกสวรรค์โดยการกฐินทานปีหนึ่งมี1 ครั้งอนุโมทนาบุญกับท่านดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสดิ์สาพัชรศิลป์โอรานพร้อมคณะนะครับซึ่งก็จะแจ้งยอดเรื่อยๆในคณะอื่นก็มีการเพิ่มเติมยอดถ้าจะให้แจ้งก็ขออนุโมทนานำมาด้านหน้าวิหารหมายเลขทะเบียนรถ1 กไก่ลจุฬา8807นะที่อาคารพระธรรมสิทธาจารย์นะอาคารพระเทพสิทธาจารย์นะ1 กร8807กรุงเทพขยับรถด่วนนะมาแจ้งไว้สัก20 นาทีแล้วเพิ่งมีโอกาสได้ประกาศนะครับก็ต้องขอประทานอภัยธนาสีนิสนิจจท่านใดจะมาด้านบนกราบองค์หลวงพ่ออัตตปมหามุนีปฏิมากรพระประธานในวิหารลายคำรับฟังคำปั่นพรจากพระเจ้าพระสงฆ์ถวายลายชื่อที่เราเป็นเจ้าภาพบอกคือเทวาอารักษ์เสื้อวัดพระภูมิเจ้าที่ท้าวสุวรรณพญายมโลกได้จดบันทึกไว้ถึงคุณงามความดีปิดกั้นอบายภูมิก็มาเขียนชื่อได้เนอตังบนนี้นะแล้วก็ท่านใดจะบูชาผ้าไตรกฐินร่วมองค์กฐินเพราะว่าวันนี้เป็นกฐินสามัคคีนะก็จะสามัคคีอย่างไรก็ต้องมีผู้นำบุญเนาะเพื่อนว่าต้องมีต้นเก้าต้นประธานต้องมีสายบุญสายศรัทธาประธานแต่ละสายเพราะฉะนั้นประเทศใดประเทศหนึ่งก็ต้องมีผู้นำมีเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์มีนักรบมีเศรษฐีขหบดีไปจนถึงผู้ยากไร้ลำดับการทำบุญเช่นเดียวกันก็ต้องมีเหมือนต้นช่อดอกไม้เริ่มตั้งแต่โคนต้นกิ่งก้านสาขายอดแต่เราจะไม่บอกว่าใครทำบุญยิ่งใหญ่ใครทำบุญน้อยทุกคนเนี่ย5 บาทของแต่ละคนมูลค่าไม่เท่ากันงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่นะฮัลโหลงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่สบฤษีลอลิง7277กรุงเทพขยับรถด่วนนะพอดีต้องขอประทานอภัยเจ้าของรถที่ท่านจอดขวางอยู่ประสงค์จะไปงานขาวดำนะละบ่ได้นะงานขาวดำนี่นะปีหนึ่งนี่กับพระเจ้ามีคุตเตื้อถ้าเป็นงานของบุคคลที่เคารพรักนับถือก็จะเป็นต้องไปเพราะฉะนั้นรถที่จอดขวางรถคันอื่นอยู่หมายเลขทะเบียนงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่เนาะสบฤษีลอลิง7277กรุงเทพขยับรถท่านด้วยนะเพื่อนก็มาทำบุญกฐินแล้วเพื่อนจะไปงานขาวดำเนาะก็ถือว่าขาวดำก็คงรู้จักกันเพราะฉะนั้นก็เอื้ออนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนะครับเมื่อสักครู่ไปที่โรงทานนะโอ้อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะแถวยาวเหยียดเลยปลารอบกับโคศกเมื่อสักครู่ท่านไม่ทราบหรอกว่าเป็นโคศกท่านบอกว่ามีโอกาสทานก็รีบทานนะมาจากดอยสะเก็ดนะหากินไม่ได้ง่ายๆนะก็โฆษณาให้เลยร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยจากดอยสะเก็ดมาออกโรงทานถ้าใครผ่านไปทางเส้นทางดอยสะเก็ดก็อย่าลืมแวะเวียนนะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกโรงทานทุกโรงทานตอนนี้ก็บริการได้เรื่อยๆส่วนท่านใดนำซองปัจจัยไปแจ้งใบอนุโมทนาบัตรหรือจะประสงค์ใส่ซองมานะ100-200 บาทเขียนรายชื่อก็เชิญนะ
วันโน จะได้ไปถวาย ลา ครูบาอาจารย์ด้านในวิหารปั่นปอนเนาะ5 ปอนแล้วเขาก็บ่ต้องฟังปิดก็ได้นะ หมายความว่าเราอยู่รอแห่องค์กฐินกล่าวคำถวายกฐินดูพระสงฆ์ท่านว่าปีนี้จะมอบผ้ากฐินสามัคคีให้กับองค์ใดเป็นองค์ครอง รับบุญใหญ่ก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนกลับ แต่บางท่านก็บอกว่าโอ้มาวัดแล้วเข้าประตูขวงแก้วอารามนามตะโปธาราม มาเจอวิหารลายคำเห็นทุกเจ้านั่งปั่นปอนก็มีจิตศรัทธาอยากจะขึ้นมารับพรรับของที่ระลึกนะก็เป็นยาหม่องน้ำประกาศเลยของที่ระลึก อุ้มไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะปิวหันหน้าไปทางโน้นจะได้นะครับก็ขออนุญาตนะต้องใช้เสียงถ้าจะอันเดี๋ยวญาติโยมจะบอกส่วนปั่นปอนตั้งในก็จะเป็นเสียงปั่นปอนไปตัวนะครับต้องขอประทานอภัยเพราะว่าเดี๋ยวบางท่านก็บอกนะว่าทำบุญที่ไหนนะการเชิญชวนทำบุญนี่สำคัญแล้วก็ค่อยไปรับพรที่ตู้เจ้าพระเจ้าพระสงฆ์นะครับท่านที่อยู่ใกล้ๆรับพรจากหลวงพ่อก็ขออนุญาตนะเพราะงานบุญงานปอยตอนนี้ก็สังเกตเห็นหลายๆท่านว่ามาแล้วก็สอบถามบางคนบางท่านก็มาหน้าเคาน์เตอร์กองอำนวยการก็จะใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับรถ2 คันยังไม่มานะรถ2 คันยังไม่ย้ายยังไม่ขยับงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่สบฤษีลอลิง7277กรุงเทพขยับรถท่านด่วนนะครับขยับรถท่านด่วนนะรถที่ท่านจอดขวางเขาจะไปงานขาวดำนะวงเล็บงานศพแล้วกันเดี๋ยวท่านจะไม่รีบนะคนรีบกับคนใจร้อนนะต้องไปงานศพเพราะฉะนั้นก็ขอท่านขยับรถนิดนึงนะงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่สบฤษีลอลิง7277นะท่านก็ตั้งใจมาทำบุญกฐินแล้วท่านก็จะฟังไปงานขาวดำก็รถที่จอดขวางก็ขออนุญาตนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะมีเงินด้วยต้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะเนาะ สุขภาพต้องแข็งแรงไปด้วยวันนี้ก็มีดร.ชนาทิพย์คุณโยมสุวัสสาพัทรศิลป์เนาะโอฬารพร้อมทั้งครอบครัวแล้วก็พร้อมทั้งญาติมิตรได้มาเป็นเจ้าภาพเป็นประธานถวายผ้ากฐินที่วัดลำเปิงปีนี้ปีที่3แล้วเนาะแต่ก็มาทุกปีนั่นแหละมาทุกปีเป็น10ปีแล้วแต่ปีนี้ก็พิเศษเป็นพิเศษเป็นปีพิเศษจะรับพรเป็นภาษาบาลีขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยศวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคัพยาเวราโสกาสตุจุปัฏฐวาเนการตรายาปิสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตบันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังยอด1,359,999 บาท
ถ้าใครอยากเพิ่มยอดกระโยมก็ได้นะจะได้เป็นบริวาร ทำบุญนะมันต้องมีบริวารนะในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าบอกว่าคนทำบุญเนี่ยถ้าเกิดมาในภพไหนชาติไหนจะมีอยู่3-4อย่างน้อยก็3ประเภทใหญ่ๆประเภทที่1ทำบุญแล้วไม่ได้บอกบุญใครเนาะบอกไม่บอกไม่กล้าบอกกลัวเขาว่าให้ทำคนเดียวเขาบอกว่าเกิดมาชาติไหนได้พบใหม่เป็นคนมีทรัพย์สมบัติเยอะแต่บริวารไม่เยอะไม่มีบริวารนี่ด็อกเตอร์บริวารเยอะอยู่แล้วเนาะ ใช่เราบอกบุญดีกว่าบอกบาปเนาะบอกบุญดีกว่าบอกบาปคนที่เขาเรียกว่าทำอย่างเดียวไม่ค่อยบอกใครนะบริวารจะมีน้อยเหมือนเศรษฐีไม่ค่อยมีลูกนะเนาะเราสังเกตเศรษฐีไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ทำกิฟต์แล้วทำกิฟต์อีกเนาะก็ไม่ได้เนาะประเภทที่2ทำเองด้วยบอกบุญด้วยก็มีทั้งทรัพย์มีทั้งบริวาร2อย่างในพระไตรปิฎกพูดไว้ชัดเจนเนาะอันด็อกเตอร์สบายละบริวารก็มีทรัพย์ก็มีประเภทที่3ไม่บอกแล้วก็ไม่ทำด้วยมันก็ไม่มีเนาะมันจะมีหลายประเภทนะบอกบุญก็ไม่ทำไม่บอกบุญคนอื่นเนี่ยขัดบุญเขาอีกต่างหากเราก็จะเห็นคนที่เขาไม่มีบ้านอยู่เนาะตามสลัมตามใต้สะพานไปบอกบุญเขาก็ไม่มีจะทำกับเราเนาะเราไปบอกบุญเขาก็ไม่ทำเขาว่าสร้างบุญมาอย่างนั้นเราก็เห็นชัดเจนในพระไตรปิฎกเขาบอกชัดเจนกันวันนี้ก็อนุโมทนากับครอบครัวของดร.ชนะทิพย์กับคุณแม่วันวสาเนาะมีลูกตั้งหลายคนอยู่เมืองนอกก็มีเนาะไม่ได้มาให้มากี่คนมาคนเดียวนี่นะนี่ยังไม่เคยมาเป็นบัตรมั้งเคยมาไหมเคยแล้วเหรอก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสเจ้าสำนักวัดร่ำเปิงหลวงพ่อเจ้าคุณอาจารย์ของเราลงมาหน้าวิหารแล้วนะครับก็อีกสักครู่ก็คงจะเป็นเวลาเพลเที่ยงครึ่งมีการแห่องค์กฐินพร้อมบริวารนะผ้าไตรกฐินทั้งหลายทั้งปวงเราจะมาเข้าขบวนแห่แล้วก็สำหรับคณะเจ้าภาพแต่ละกองก็อย่าลืมมาลงทะเบียนรับผ้าไตรนะครับรับโบประจำที่นั่งท่านคือแขกผู้มีเกียรติเป็นฐานะบดีผู้สำคัญปีหนึ่งมี1 ครั้งในการทอดกฐินสามัคคีของวัดร่ำเปิงจะกำหนดว่าให้ตรงหลังจากออกพรรษาให้ตรงวันอาทิตย์แรกของหลังออกพรรษานะครับและท่านใดจะร่วมบูชาผ้ากฐินเนี่ยผ้าไตรกฐินก็เชิญที่ศาลาบาทนะครับหน้าที่ของโฆษกพิธีกรก็คือชักชวนทำบุญนะสมาทัปปนาเชิญชวนเชื้อชวนอันนี้ก็เป็นหน้าที่ส่วนพระคุณท่านเป็นปฏิฆาหกผู้รับก็มีหน้าที่ปั่นปอนนะแบ่งหน้าที่กันทำเนาะ ตอนนี้ก็มีท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่ในวิหารนะครับสำหรับหลวงพ่อก็รับแขกปฏิสันถารธรรมอยู่หน้าวิหารเมื่อสักครู่ก็มีคณะคุณครูจากมงฟอร์ดนะคณะมัสเตอร์มาชวนกันมาก็จะรีบกลับก็เลยไปถวายที่พระอาจารย์ก่อนรอหลวงพ่อไม่ทันหลวงพ่อไปภารกิจนิดนึงขออนุญาตนะหมายเลขทะเบียนรถเดี๋ยวฮับปอนพร้อมกันเนาะเลยได้ฮับปอนเลยจะได้ฮับของชำรวยเตนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย8 กไก่ชกเชอ2979กรุงเทพ8 กไก่ชกเชอ2979กรุงเทพขยับรถท่านด้วยนะครับต้องขอประทานนะหมายเลขรถ2 คันงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่สบฤษีลอลิง7277กรุงเทพเนี่ยสมาอภัยแต่
ไม่ออกเปิ้นไข้ปีกแล้วเพื่อจะต้องไปงานปล่อยล้องานศพพระนอนขอนตาลนะ ขออนุญาตขยับรถหน่อยถ้าได้ยินเสียงแล้วเฮาบ่มีทิฏฐินะจะใหญ่จะน้อยอนุเคราะห์ตัวกันเนอะโอ้หมายเลขกอไก่ทอทง6116งองูรอเรืออย่างเนี้ย9643วันนี้4คันเลยแม่นะ4คันขวางนี่ถ้าจะทั้ง4ทิศงองูต่อเต่า7531เชียงใหม่สบฤษีลอลิง7277กรุงเทพขยับรถท่านด่วนนะครับขอเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตัวเนอะอันนี้เป็นรอบที่10แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าโฆษกประกาศเฉพาะขยื่นรถมาได้ประกาศชวนทำบุญตู้เจ้าจะปั่นปอนก็เสียงโฆษกก็จะดังแต่เปิ้นฟังไปงานข่าวดำเปิ้นก็มาจิ๊กประกาศติ๊กนะต้องขอประทานอภัยตัวอย่างนี้แหละงานบุญงานปอยสำหรับต้นบริวารกฐินนะครับหรือว่าต้นเงินนะสัพพิติท่านมาแล้วสัพพะโรโคท่านลงทะเบียนรับผ้าไตรที่นั่งของคณะเจ้าภาพแต่ละกองนะครับกองกฐินกองละ 10,000 บาทหรือส่วนใดจะเพิ่มเติมต่อยอดหรือท่านจะมาใส่ซองขอใบอนุโมทนาบัตรจดรายชื่อก็ที่ศาลาบาทนะเช่าบูชาผ้าไตรกฐินก็ที่ศาลาบาทก็คือศาลาด้านข้างวิหารลายคำนะครับส่วนต้นเงินต่างๆท่านจะถวายแล้วท่านนำไปแห่ก็ได้นะถวายแล้วนำไปแห่แล้วค่อยไปรวมกันก็ได้ที่อาคารชวนภาวนาตอนนี้มีซ่าหาบเงินหาบคำอยู่ด้านหน้าวิหารนะเปิ้นเตียวไปคือไขเอาสตังค์จ่อมในซ่าตะก้าเงินตะก้าคำเปิ้นจะเข้าขบวนแห่ในเวลาเที่ยงเกิงนะตอนนี้10 โมงเกิงเหลือเวลา2 ชั่วโมงบ่าย2ทอดกฐินถ้าหลังทอดกฐินแล้วเป็นผ้าป่าแล้วเนอะนะผ้าป่าทำได้ตลอดปีกฐินปีหนึ่งมี1 ครั้งนะ1 ครั้งภายใน1 เดือนหลังจากวันตักบาตรเทโวหรณะสิ้นสุดหลังเที่ยงคืนก่อนรุ่งอรุณนะจริงๆถือเอาเที่ยงคืนของวันเป่งยี่เป่งก็คือ15 ค่ำเดือน15 ค่ำเดือน12เป็นวันสุดท้ายนะครับจึงเป็นงานบุญที่สำคัญของเฮาชาวพุทธแล้วก็สำนักวิปัสสนาวัดล่ำเปิงแห่งนี้จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีทุนปัจจัยเรียกว่าทุนรายปีแล้วกันนะที่หลวงพ่อเทศเมื่อคืนนี้ว่าเป็นทุนรอนในการปฏิสังขรณ์สำรองค่าใช้จ่ายของวัดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมปีหนึ่งค่าใช้จ่ายมากมายคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมดูแลพระสงฆ์สามเณรนะครับจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังไกลมาวะไกลมากกว่าครับ9ก็ขอเชิญชวนนะครับญาติโยมศรัทธาสาธุชนแม้กระทั่งท่านที่มาออกโรงทานก็ตั้งต้นกลปพฤกษ์มีซองกฐินถ้าท่านสะดวกว่าไม่อยากทานโรงทานฟรีๆเนาะก็ควักสตังค์ใส่ซองปักต้นกฐินที่หน้าโรงทานของแต่ละซุ้มถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะบางคนบอกว่าถ้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างนอกชามละ60-70ใส่ซองกฐินที่ต้นหน้าโรงทาน20 บาทแล้วกันร่วมกับโรงทานนะก็เป็นบุญเราอีกต่อนะพอสังเกตเห็นว่าแต่ละโรงทานก็มีต้นกฐินเรียกว่าต้นเงินนอกจากท่านเสียสละข้าวปลาอาหารแล้วท่านยังบอกบุญผู้อื่นด้วยพระอาจารย์ที่ให้พรบอกว่าบุญทำเองได้คนเดียวมีทุนทรัพย์ร่ำรวยไม่ชักชวนผู้อื่นก็ไม่มีบริวารสมบัติไปทางไหนหรือยัง
ขออนุโมทนากับ เดี๋ยวอ่านรายชื่อให้ก็ได้เดี๋ยว เจ้าดวงขจร ของนางแสงนางเล็กแซ่หมู่400 บาทเนาะเอาไปยื่นที่ฝ่ายนู้นเลยการเงินก็ได้เดี๋ยวเอาใบอนุโมทนาบัตรโอ้สแกนจ่ายด้านข้างนี่แม่ข้างซองกฐินจะมี QR code อยู่นะเมื่อกี้นี่นะในดีกากฐินก็ได้แล้วแม่ก็ให้ผมประกาศหรือแม่ไปสแกนตรงฝ่ายการเงินนี่เลยข้างสาราบาทแม่เล่นในข้างนี้เลยเดินออกไปแล้วเขาจะได้เขียนใบอนุโมทนาบัตรให้ แล้วก็เอามาถวายพระอาจารย์ข้างในอันนี้ก็ได้แล้วแม่ก็จดลงนี้เนาะถ้าไม่ประสงค์ใบอนุโมทนาบัตรนะหรือแม่เอาสลิปไปความสุขความเจริญในเดินยากหน่อยเนาะอนุโมทนาบุญนะครับสแกนได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจดขอรายชื่อเดี๋ยวผมจะได้ประกาศริวหาปุราปาริปุเรนหมายเลขทะเบียนรถ7277กรุงเทพเนอะสบลสีลอลิงนะ7277ตอนนี้คณะจ้างฟ้อนเพิ่นฟังบอกฟังเพิ่นเปลี่ยนจากชุดนางงามเป็นชุดขาวดำแล้วเนอะรถยังมาขยับเพิ่นขออภัยด้วยสบลสีลอลิง7277กรุงเทพขยับรถกำเนาะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาด้วยกันนะครับอันประเสริฐในโอกาสที่7277สบลสีลอลิงณเชียงใหม่โดยบริษัทพัดพร้อมด้วยตอนนี้คุณแม่ทำบุญออนไลน์นะผ่าน QR code จะได้ประกาศรายชื่อให้คุณแม่นะคุณแม่ไม่ประสงค์ใบอนุโมทนาแต่สแกนแล้วแม่เขียนนี้ก็ได้คุณแม่บอกว่าเดินเหินลำบากนะของเราพอเป็นบุญกุศลเกื้อกูลอุปถัมภ์โตโยต้า8กไก่ชกระเชอ2979กรุงเทพโตโยต้ารถคันงามหมายเลขกรุงเทพ8กไก่ชกระเชอ2979ขยับรถด่วนนะครับเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลฟังไปธุระขอเป็นพลังบุญเกื้อกูลพุทธหนุนทั้งในออกงานเพบุญในพระธรรมวินัยสมาปฏิบัติจงทุกประการนั้นจงจะมีจังแต่ดีๆครอบครัวธรรมพฤกษา200 บาทนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณยายนะครับครอบครัวธรรมพฤกษา200 บาทกับขอบพระคุณครับอภิวาทนาสีนิสนิจังพุทธาปัจจายโนจตารโนธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาไปให้เจ้าที่เอาไปดีจริงเอาไปก้มแจงครับก่อนนะเอวังโหตุเดเลอาจารย์ในวันนี้สลิสุภมังคละอันประเสริฐในโอกาสที่คณะญาติได้มาถวายร่วมถวายกฐินทานในโอกาสวันนี้แก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาทนเปรยมาในอาวาสแห่งนี้ขอบุญบารมีความมีนี้จงได้เป็นพลังบุญเกื้อกูลของพี่น้องญาติทุกคนมีความสุขความเจริญในสมาปฏิบัติในหน้าที่กิจกรรมการงานจงทุกประการนั้นจงจะมีจังแต่ดีชยสิทธิทานังลาภังสุทธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุเจวันโนจะโภคังวุติจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะสีวาสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีนิสนิจังพุทธาปัจจายโนชัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุเดี๋ยวเอาปฏิทินไปเอาปฏิทินไปมันให้อย่าง
แล้วเขาสองหกติดไปดูไปไปพี่อ้อนะไปหาพี่อ้อนะเอาปีนี่เลยยมตีอยู่ตอนบ่ายด้วยนะมัน26พฤศจิกาไหม26ตุลาพฤศจิกาหรือตุลา26ติดตีสำนักที่ลำปางจะเอาเดี๋ยวจะฝากไปทำบุญนะสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะมาเตภววันทรายสุขีอภิวาทนาเสริสนิจังจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังนึกว่าไม่มาซะแล้วนึกว่าไม่มาซะแล้วขอชัดเสียงนะครับประกาศถึงเจ้าของรถเก๋งฮอนด้านะครับที่จอดหน้าวิหารนะครับขอความเมตตาของท่านมาช่วยย้ายด้วยนะครับจอจานรอเรือ9565เชียงใหม่จอจานรอเรือ9565เชียงใหม่ท่านที่เป็นเจ้าของรถนะครับขอความเมตตามาย้ายด้วยนะครับขอบคุณครับเจอคนแล้วอีกคันนะครับรถเก๋งโตโยนะครับ8กไก่นอนเนนะครับ2979กรุงเทพมหานครขอความเมตตาของท่านช่วยย้ายด้วยนะครับณเวลานี้นะครับอาจารย์ขออนุโมทนาด้วยในกลุ่มของสตรีวิทย์คนยมจิตตาการประยุนนำเพื่อนมาทำบุญกฐินทานที่บ้านลำเพิงเหล่านี้เพื่อเป็นบุญบารมีแก่รถอีกคันนะครับสบรศรีลูกศิษย์ลอลิง2777นะครับกรุงเทพมหานครนะครับขอความเมตตาด้วยนะครับขอให้เป็นประโยชน์สุทธิผลแก่ทุกคนให้มีความเจริญงอกงามแผ่บุญในสมาปฏิบัติให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่กิจกรรมการงานขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนอย่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยจงทุกประการสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังขอบคุณมากนะยมจิตตามาถึงหรือยังเดี๋ยวขอบคุณปฏิทินเอาเด็กๆมา
ชยานะลูกวรดาสาธุครบแล้วนะขออนุโมทนากับคนยมสาวภาคคนยมชโยยมสาวภาคและลูกๆคือนิชาภาและกิตรินแก้วกิตยานุกุลที่ได้ถวายปัจจัยสำหรับอุปถัมภ์อารามกรณเปิลธรรมโบธารามนี้จำนวน100,000 บาทน้องสุรดาและปุชยาพลวรานนท์ได้ทำบุญถวายบำรุงอารามวัดอารามของเรานี้จำนวน50,000 บาทและปุณดาพลวรานนท์ได้มีกุศลศรัทธาถวายทานกฐินเพื่อบำรุงวัดอารามของเรานี้57,000 บาทและในโอกาสที่ลูกได้ทำบุญด้วยความด้วยปัจจัยส่วนตนนี่7,000 บาทนะขอให้พลังบุญกุศลที่ได้กระทำบำเพ็ญนี้พร้อมด้วยพ่อแม่พี่คุณป้าคุณน้าคุณอาได้ถวายปัจจัยวันนี้รวมแล้วเป็นปัจจัยถึง600,000เท่าไหร่นะ630,000 ขออนุญาตนะครับ บาทนะ ทะเบียนรถสบลสีลอลิง7277รถท่านถูกเฉี่ยวชนนะครับชลบจากภูธรจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นมาประกาศเนอะสบสีลอลิง7277ผมก็พยายามประกาศบ่อยนะจะรบกวนเสียงปั่นปอนแต่ว่าบางท่านก็จำเป็นนะผมก็อยู่หน้ากองอำนวยการนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งหน่อยนะเจ้าของรถนะครับหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาห้องน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมด้วยน้ำด้วยสันใดทานกุศลที่คุณแพ่คุณชโยคุณพัชรแก้วกิตยานุกุลและก็คุณสวภานิจาภากิตติงแก้วกิตยานุกุลและสุรดาและปุญชยาพลวรานนท์และปุณดาพลวรานนท์ที่ดูได้ถวายทานปัจจัยบำรุงอารามนะโอกาสทอดกฐินขอประกาศเจ้าภาพพระธิราพัฒน์คุณแม่กรมแฝงคุณครูพิคุณ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทขอประกาศรถอีกนะอีกครั้งหนึ่งนะรถนะครับอายุวันนะสุขภาระจงทุกประการหมายเลขทะเบียนรถ8กไก่ชกเช2979นะกรุงเทพนะครับขอความกรุณาท่านขยับรถนิดนึง8กไก่ชกเช2979กรุงเทพต้องขอรบกวนด้วยนะครับจะได้ไม่รบกวนเสียงบุญเสียงกุศลนะขอให้ท่านได้ขยับรถท่านด่วนนะครับ8กไก่ชกเช2979กทมครับจงมีส่วนอนุโมทนาในทุนบุญนี้จงทุกประการนั้นจงจะมีสัพพิจิโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีนิสะ7277กทมนะพี่ตำรวจภูธรจังหวัดให้มาแจ้งนะขอท่านสบลสีลอลิง7277กทมขยับรถท่านด่วนสาธุเอาไปลงทะเบียนฮะเอาตัวน้อยไม่ต้อง
ครับก็ขอกราบเรียนศรัทธาสาธุชนนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อเจ้าคุณหรือว่าเจ้าคุณอาจารย์ของเราอยู่ในวิหารกำลังนั่งปั่นปอนเนอร์ท่านใดที่จะมากราบหลวงพ่อรับศีลรับปอนก็เรียนเชิญนะ ก่อนที่เที่ยงครึ่งเราจะเข้ากระบวนการของกฐินนะครับ ตอนนี้คณะของคุณแพรคุณพัชระนะครับ แก้วกิตคุณชโยแก้วกิตยานุกูลนะได้ไปกราบหลวงพ่อนะครับ เตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังเอาปฏิทินไปแขวนเป็นปีใหม่นะปฏิทินเนี่ยหยิบได้เลยหยิบได้เลยหยิบได้เอาพวงกุญแจไป1 พวงเอาพวงกุญแจเป็นคนละพวงเนาะท่านใดที่จะมาบูชาผ้าไตรนะ ขวาศาลาบาทตรงที่กับผมประชาสัมพันธ์นี่นะมีแม่มาถามแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าภาพว่ารับผ้าไตรตรงไหนด้านขวานี่นะครับ ขวาตรงบันไดนาคนะแม่นะเรียนเชิญนะแม่นะอนุโมทนาบุญ ถ้าจะไปถวายที่หลวงพ่อก็ปัจจัยใส่ซองด้านหน้าหรือที่งานการเงินนะครับนะบางคนบางท่านไม่ได้เดินไปข้างศาลาบาทไม่ได้ไปจองเจ้าภาพเป็นกองก็มาใส่ซองได้นะไม่ต้องเกรงใจนะบุญไม่ต้องเกรงใจเนาะขออนุโมทนากับคณะคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโป่งน้อยที่มาทำบุญช่วยเอาดนตรีเอาฟ้อนรำอย่างมาเอาอาหารโรงทานมาแล้วเอาปัจจัยทายทานมาร่วมทำบุญกับทางวัดลำเปิงเราเนาะขอให้อานิสงส์บุญนี้จงได้มีความเกื้อกูลให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานของเป็นพลังบุญเกื้อกูลให้เราได้มีความสุขความเจริญขอให้เราได้ปราศจากความยากจนให้ถึงความเจริญด้วยลาภยศส่วนและส่วนสุขทุกภพทุกชาติไปและขอเป็นพลังบุญกุศลเกื้อกูลให้เราเกิดเจริญในปัญญาศีลสมาธิเมื่อเป็นครูบาอาจารย์ของเรามาคนทั้งหลายมีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติตอนนี้มีกิ่งกะลามีโตเนาะแบบศิลปะการแสดงไตใหญ่ไตเขินไตเชียงตุงได้มากราบหลวงพ่อแม่บางคนบอกว่าจะรูจะหอมจะตาลและจะฟั่งปิ๊กก็เชิญในวิหารลายคำเลยนะครับก็ขอใช้เสียงประชาสัมพันธ์เนาะกราบขอบพระคุณศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังบุญรักษานะพอได้หันหลังมาหันหน้าออกถ่ายรูปนะก็เอาไว้ข้างเอาไว้นี่ครับตอนนี้รถตู้นะแล้วรถเก๋งที่อยู่ด้านหน้าวิหารถ้าเอาสำรับกับข้าวลงเรียบร้อยเดี๋ยวเราออกทางประตูทะลุไปด้านหลังเลยนะทะลุไปด้านหลังเลยลานจอดรถอยู่ตรงนู้นเชิญเลยนะครับ
ปากกานี่จดรายชื่อเลยนะครับแล้วก็นำไปถวายหลวงพ่อข้างในนะเขียนตรงระเบียงก็ได้ เขียนตรงโต๊ะผมเลยก็ได้เอาเชิญเลยนะครับปฏิทินมอบให้กับคนครูไปติดที่โรงเรียนติดบ้านนะไปเอาไปรับไปเลยรับไปเลยอนุโมทนาบุญกับคณะคุณครูผู้บริหารโรงเรียนโป่งน้อยนะครับชาวบ้านโป่งน้อยของเราโรงเรียนที่ได้รับอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันกับวัดล่องเปิงตะโปธารามวันนี้มีคณะคุณครูผู้บริหารท่านรองผอ.หลายท่านเดินทางมานะครับแล้วก็คณะนักดนตรีน้องๆเยาวชนคนเก่งของโป่งน้อยด้วยวันนี้บรรเลงขับกล่อมตลอดงานนะครับยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุลิลิอาจในวันนี้สรีสุขมังคละอันประเสริฐในโอกาสที่คุณโยมพัชราการจนะเจียงการจนะเวียงพร้อมโดยคณะเพื่อนๆได้มีกุศลศรัทธามามีส่วนมาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกองที่90จำนวน11,000 บาทขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลังบุญเกื้อกูลให้พวกเราทั้งหลายได้เจริญได้รับยศเสริญสุขคำว่าอย่าจนอย่าได้มีความมีความสุขความเจริญหมายเลขทะเบียนรถสบฤษีลอลิง7277กรุงเทพนะครับขยับรถท่านด่วนนะรถท่านโดนเฉี่ยวนะ7277กทมพี่ตำรวจมาแจ้งเมื่อสักครู่มีท่านทายกทายิกาบอกว่าติดภารกิจช่วงหลังเที่ยงจะขออนุญาตถวายผ้าไตรกฐินก็เชิญในวิหารเลยนะครับเชิญเลยนะครับผ้าไตรที่ท่านบูชาแล้วเนาะเชิญเลยครับด้วยความเคารพในบุญของทุกท่านครับอภิวาทนาสีริสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังสาธุโมทนานะลูกนะเก็บผ้าไตรและทายทานในใบเอาไว้ประเคนเนาะครับเอาไปเคนเก็บไว้ที่เขาจะเชิญเขาไปเคนตอนบ่ายนะเอาปฏิทินแขวนนะปฏิทินแขวนของวัดนะหมายเลขทะเบียนสบฤษีลอลิง7277กรุงเทพนะครับเปิ้ลล็อกกุญแจกับหาล็อกคอก่อนช่วยกันยูได้ก่อนเนี่ยเมินแล้วนะเปิ้ลออกมาได้เลยนะ7277กทมขอฝ่ายจราจรเราดูอีกทีนะครับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะขออนุญาตหมายเลขทะเบียนรถกไก่รอเรือ7,500นะเชียงรายนะ7500เชียงรายกไก่รอเรือ7500เชียงรายขอความกรุณาอย่างยิ่งขยับรถท่านด่วนนะครับรถท่านด่วนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันขยับด่วนนะครับกไก่รอเรือ7500คุณถึงโยมในโอกาสที่กัญญารอดเสียงลำพร้อมด้วยคณะนี้ถวายทานเป็นกฐินทานบำรุงอารามบำรุงวัดวาอารามของเราพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมทุกคนนะให้ได้มีความ
งอกงามไพบูลย์ในสัมมาปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยปัญญาศีลสมาธิอายุวรรณะสุขภละให้เป็นพลังบุญเกื้อกูลอุปถัมภ์ให้เรานั้นได้งอกงามไพบูลย์ในกิจกรรมสัมมาปฏิบัติเพื่อเจริญอริยมรรคอริยผลเพื่อความเจริญแห่งมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดจงบังเกิดผลแก่พวกเราทั้งหลายจงทุกประการเชยสิทธิทนังลาภังสุทธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังมุติจะยะสวาสตวาสาจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังบุรสานะครอบครัวแสงโงครอบครัวกันสุดาครอบครัววัฒนศิลป์และครอบครัวบุญสุดาได้มีคนศรัทธาสบายพระใจกฐินครับก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับโฆษกก็จะไม่พูดเยอะเนาะจะประกาศเป็นบางช่วงจะได้ถวายความสะดวกแก่หลวงพ่อปั่นปอนแต่ถ้ามีอะไรให้ประกาศหรือว่าเห็นญาติโยมมาสอบถามประเด็นใดก็จะประกาศแทรกนะครับจะได้เข้าใจตรงกันเนาะงานบุญก็จำนวนคนเยอะก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านนะครับเอาปฏิทินไปใช้วันไปดูวันเดือนปีนะอนุโมทนานะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังซุ้มอาหารโรงทานนะครับตอนนี้10:40 น.ถ้ามีลูกศิษย์หรือพระคุณท่านพระสงฆ์สามเณรประสงค์ณโรงทานไหนแจ้งลูกศิษย์ให้ไปยกสำรับก็อย่าลืมถวายพระสงฆ์ก่อนนะโรงทานนะพระสงฆ์สามเณรเป็นเวลาใกล้เพลแล้วขอให้ลงทานถวายพระสงฆ์สามเณรก่อนนะครับตามลำดับแห่งศีลแล้วกันเพื่อนว่าถวายพระสัมมาถวายเป็นสังฆะถวายเป็นปัจเจกทานแล้วก็ถวายเป็นสามเณรทานแล้วก็ถวายเป็นปุถุชนทานนะให้คฤหัสถ์ญาติโยมต่อเนื่องนะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เอวังโหตุลีลีอาจในวันนี้สลีสุภมังคละอันประเสริฐในโอกาสเดคณะกลุ่มนักศึกษาพระอภิธรรมวัดลำเปิงตาโปรารามได้มีกุศลศรัทธาฉันทะสมาคีให้รวมทุนทรัพย์สำหรับบำรุงวัดเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารเป็นปัจจัยสำหรับเป็นทุนสร้างเสนาสนะเป็นห้องครัวโรงฉันอะไรก็ตามแต่ที่ได้กระทำบำเพ็ญในคราวครั้งนี้ขอเป็นบุญบารมีให้ลูกศิษย์ทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายให้มีความเจริญงอกงามไปบุญในปัญญาบารมีให้ถึงพร้อมในปัญญาศีลสมาธิเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปณิพานคุณสารสมบัติพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลในพึงสิ่งอันพึงประสงค์จงทุกประการนั้นจงจะมีตั้งแต่ดีๆชยสิทธิทนังลาภังสุทธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุเจวันโนจะโภคังวุติจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโย สุขีทีคายุโกภาวะอาภิวาทนะสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัพพะอารุขยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังทะนังวิสัสสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขัง
สาธุนะหลวงพ่อปันปอนนิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเป็นปรมสุขตอนนี้ก็มีกลุ่มคณะศรัทธาจากคณะมจรบางส่วนนะมหาจุฬากำลังทยอยขึ้นมาหน้าวิหารลายคำคณะปอออกแม่ออกก็เจิญทางในเด้อนะครับเอาปฏิทินไปแขวนนะโหบหลวงพ่อสะโปขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมากตอนนี้เอาสังเกตเห็นแล้วพระคุณท่านไปที่ซุ้มโรงทานแล้วนะให้ลูกศิษย์หรือให้สามเณรไปจัดสำรับส่วนการจราจรมีพี่ช้างดูแลอยู่ก็ถวายพระสงฆ์ก่อนนะโรงทานนะอาจารย์โมหนาด้วยเนาะนี่ได้ตอนนี้มีคณะศรัทธาบ้านล่ำเปิงเนาะขอประทานอภัยคณะศรัทธาบ้านล่ำเปิงเรามาเป็นประจำคุปปีนะครับตอนนี้มาเป็นหมู่คณะคณะศรัทธาบ้านล่ำเปิงบ้านของเรานี่เองนะจะได้น้อมถวายหลวงพ่อเป็นหมู่คณะนะครับหมู่5นะบ้านล่ำเปิงหมู่5สาธุอนุโมทนาบุญนะครับป้าหลวงมาก่อนนำโดยป้าหลวงป้าหลวงมาเองเลยสาธุอนุโมทนาเดี๋ยวคณะศรัทธาบ้านล่ำเปิงเอานะครับขออนุโมทนาสาธุการเนอศรัทธาปออกไม่ออกทั้งหลายที่ได้มีกุศลศรัทธามาร่วมบุญกฐินสามัคคีของวัดลำเปิงเหล่านี้กับศรัทธาสาธุชนญาติโยมจากที่ใกล้ที่ไกลทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเพราะเราทั้งหลายก็มีส่วนเป็นเหตุให้เกิดบุญกุศลเกื้อกูลทำให้วัดวาอารามเฮานี้มีความเจริญวัดวาอารามเฮาจะมีความเจริญก็ต่อเสื่อเมื่อศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญสุนทานเป็นบุญสมปานของเฮานั้นได้เจริญงอกงามไพบูลย์คำว่าญาติโยมคนแค้นอย่าพึงมีขอให้เจริญด้วยอายุวันขอให้เจริญได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นที่สุดขอพระองค์บนนี้เพื่อแผ่คือกุลถึงเทวเทวดาเทวาอารักษ์อิทธิพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเทวะทั้งหลายให้ได้มีส่วนปัตตาอนุโมทนาจงทุกประการนั่นจงจะมีตั้งแต่ดีๆสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีคาโยโปภาวะอาภิวาทนาสีลิสะนิจังบุทธาปัจจายโนจตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าภาพจุดลงทะเบียนรับผ้าไตรรับโบนะครับให้อยู่ขวามือนะอยู่ขวามือนะขวามือสารบาทนะหางนาคฝั่งขวานะครับเชิญนะท่านใดจะรอเอาผ้าไตรเข้าขบวนแห่ก็ไปทานข้าวให้เรียบร้อยตอนเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเราขบวนแห่กองกาลกฐินมหากุศลสามัคคีเรานะแจกเอาไปตรงนั้นให้เอาขยับออกไปขยับออกไปเลยขยับออกไปปะขยับเอาไปตรงนี้ด้านนี้คนเต็มละหรือว่าออกประตูหลังก็ได้ออกประตูหลังออกประตูหลังเลยอ้อมไปออกประตูหลังอ้อมไปเอารองเท้าข้างหน้าโยมเข้ามาตั้งหน้านักละให้เอาออกประตูหลังอ้อมไปข้างหน้านะครับขอกราบเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับวันนี้เป็นบุญใหญ่ของวัดร่ำเปิงเรานะ
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งกฐินสามัคคีกำหนดไว้เป็นวันอาทิตย์แรกของหลังออกพรรษาปีนี้ตรงกับวันที่ตรงกับวันที่12 ตุลานะเป็นวันอาทิตย์ที่12ท่านใดเดินทางมาแล้วยังบ่ทราบหรือว่าอยากร่วมบุญใส่ซองปัจจัยซองกฐินไปถวายที่หลวงพ่อแจ้งที่การเงินนะรับซองได้ที่ศาลาบาทด้านข้างนะครับหรือจะโอนสแกนจ่ายขอใบอนุโมทนาบัตรก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพบุญจะมากจะน้อยไม่สำคัญในปัจจัยบุญนั้นเสมอกันด้วยใจเป็นใหญ่อย่าไปบอกว่าทำเยอะได้เยอะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในความคิดก็มีเป็นตัวอย่างแต่ใจเป็นเบื้องต้นใจเป็นใหญ่เราไม่ต้องละอายในบุญนะครับนะขึ้นมาด้านบนรับศีลรับพรได้นะวันนี้พิกุลพุทธภาษีพร้อมด้วยคณะได้ถวายปฏิณทานประจำปีในมีกุศลศรัทธาที่จะบำรุงพระศาสนาสมะของบ้านลำเปิงตะโพรารามเฮานี้ขอเป็นบุญบารมีเกื้อกูลให้พวกเราทั้งหลายนั้นงอกงามไพบูลย์ในกิจกรรมการงานของมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานของในเป็นที่เมตตาที่เป็นที่รักของเรามนุษย์เทพบุตรเทวดาทั้งหลายขอมีความสุขกายสุขจิตขอแผ่บุญกุศลไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายมิตรสหายพี่น้องเทพเทวารักพอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรจงทุกประการนั้นจงเจ้ามีจังแต่ดีๆยับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพโปเรนตุสังคปะจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาชยสิทธิธนังลาพังสุติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตสพีติโยวิวัชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังตอนนี้มียอดปิดเนี่ยปิดยอดของคณะสายจาก SCG นะเป็นเลขเรียงสวยงามมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9ยอดของ SCG นะครับเป็นเลขเรียงนะ1 ถึง 9 1,234,567 บาท89 สตางค์ส่วนยอดของดร.ชนาทิพย์นี่1,500,000ลงท้าย99994ตัวนะอนุโมทนาบุญนะยอดทั้งสองเจ้าภาพใหญ่ของเราด้วยนะครับเอามาเคนเลยลูกทำปลาเคนคณะที่เพิ่งเดินทางมานะถ้าจะขึ้นมารับศีลรับพรจากหลวงพ่อด้านบนเชิญเลยนะครับค่อยไปรับบริการโรงทานนะเห็นหลายคนมาแล้วทำหน้างงหันซ้ายหันขวาหน้าวิหารนะครับขออนุโมทนาบุญนะชยสิทธิธนังลาภังสุติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตขอพลังบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ถวายพระไตรจีวรบริขารบริวารกฐินทั้งหมดทั้งปวงนี้พร้อมด้วยปัจจัยทายธรรมบำรุงอารามขอเป็นบุญสมปานอุปถัมภ์ให้เรานั้นเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขเจริญด้วยความเจริญงอกงามไพบูลย์
เกื้อกูลให้เรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงจะได้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามจบปีจบเดือนจบวันจบยามไปใจอย่าได้กะได้การนั้นจงจะมีเตียงแต่ดีๆสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังขออนุโมทนาบุญนะลูกนะขออนุโมทนาเอาไทยท่านเอาปฏิทินไปดูวันเวลานะปีเดือนวันยามนะปีเดือนวันยามเอาไว้บูชาหูหลวงพ่อตะโปตัวนะขอให้เราได้เอาไปใช้บูชานี่ครับแม่ซองเปล่าๆแม่เนาะนี่ปากกาเขียนนี่ก็ได้แม่ขออนุญาตสำหรับโรงทานนะครับ ตอนนี้บริการได้เต็มที่นะทราบว่าคงถวายพระสงฆ์สามเณรแล้วส่วนโรงทานไหนที่หมดแล้วเราก็เก็บขยะเก็บอุปกรณ์รอก่อนอย่าเพิ่งเอารถเข้ามาขนออกนะให้แห่กฐินก่อนถ้าเอารถมาขนตอนนี้นี่เข้าออกลำบากนะเดี๋ยวโฆษกประกาศแต่ย้ายรถนี่ไม่ได้ชวนทำบุญขออนุญาตเนอะนะครับบางคนบางท่านบอกโรงทานหมดแล้วจะเอารถมาขนนี่รอสักกรรมเนาะใจร่มๆเย็นอาจารย์โมทนาบุญนะลูกนะเอวังโหตุเดเดอาจารย์ในวันนี้สเดสุภมังคละอันประเสริฐในโอกาสที่ลูกทั้งหลายวสกเมสิกาทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญถวายผ้าไตรจีวรในโอกาสกฐินทานในวันลำเพิงตะโพธารามเอาไว้ขอบุญกุศลเป็นปารามีเฮาไล่บัตหาแผ่นผ้าปัจจัยทายธรรมของใจสอยอันเป็นทิพย์สำเร็จประโยชน์เกื้อกูลขอให้มีงอกงามให้บุญในกิจกรรมการงานนั้นเป็นที่รักที่เมตตาของเรามนุษย์เทบุตรเทวดาทั้งหลายนั้นจงจะมีจังแต่ดีๆชยสิทธิทนังลาภังสุทธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังบุตรีชยสวาสตะวัสสะจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังมุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังครับตอนนี้ผ้าไตรกฐินที่จะให้บูชาร่วมในขบวนแห่และรับเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีก็เรียนเชิญนะครับทราบว่าผ้าไตรได้กำลังจะหมดแล้วนะกำลังจะหมดแล้วนะท่านรีบเลยนะครับมาที่ศาลาบาทตรงด้านหน้าวิหารก็คือศาลาลายหางบันไดนาคนี่นะครับแล้วก็ทานข้าวให้เรียบร้อยเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเราเข้าขบวนแห่กันนะบางคนบางท่านไม่ติดธุระจะอยู่จนถึงบ่าย2ทอดกฐินให้เรียบร้อยก็เสร็จสัก4 โมงเย็นส่วนโรงทานโดยเฉพาะน้ำดื่มน้ำหวานน้ำเย็นก็บริการตลอดเลยนะครับส่วนอาหารถ้าหมดแล้วก็เก็บภาชนะให้เรียบร้อยอย่าเพิ่งนำรถเข้ามาขนออกนะครับวันนี้ปหลวงไม่หลวงกรรมการผู้หมู่บ้านคณะสัตยาของทุกคนเนาะมาร่วมกฐินทานกฐินที่มาบำรุงวัดลำเพิงของเรานี่นะขอให้เป็นพลังบุญเกิดกุศลให้พวกเรามีความสุขกายสุขจิตมีความสมานสามัคคีกันในหมู่บ้านของเราเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชุมชนของเรานะอาจารย์ขออนุโมทนานะครับปอนนะเอวังโหตุดีลีอาจารย์ในวันนี้สลีสุภมหามังคละอันประเสริฐในโอกาสที่คณะสัตยาบ้านลำเพิงของเราได้น้อมนำมาซึ่งไตรธรรมกันต้นเงินมาถวายทานกฐิน แผ่
พื่อบำรุงอารามของแก้วอารามลำเปิงตะโพอารามแห่งนี้มามีพระหลวงและผู้ช่วยตลอดถึงกลุ่มแม่บ้านศรัทธาเราทุกคนทุกครัวเรือนทุกหมู่ทุกหลังคาที่มีกุศลศรัทธาเจตนามาทำบุญกฐินทานที่วัดลำเปิงเฮาแห่งนี้เพื่อเป็นทุนในการสร้างหอฉันและบูรณะหอพระไตรปิฎกและทำบุญเพื่อจะเป็นโอกาสที่จะสร้างห้องปฏิบัติธรรมและที่พักอาศัยของโยคีผู้ปฏิบัติธรรมตลอดถึงจะเป็นทุนสร้างอาคารจอดรถให้แก่ประชาชนญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดลำเปิงเรานี่เป็นบุญความดีงามของเกิดประโยชน์โสติผลให้แก่ชุมชนหมู่บ้านเฮาให้มีความสุขกายสุขจิตให้มีความเบิกบานจิตเบิกบานใจขอให้เราได้มีศีลมีธรรมอันงดงามขอเกิดประโยชน์โสติผลขอให้พ่อแม่ลูกเต้าเราหลานพี่น้องญาติมิตรทั้งหลายทุกผู้ทุกคนได้มีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอได้มีทิพยสมบัติอันจะเพิ่งมาเกิดขึ้นแก่เราทั้งหลายจงทุกประการนั้นจงจะมีตั้งแต่ดีๆขอบุญบารมีของเราที่ได้กระทำบำเพ็ญนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอุทิศบุญกุศลไปถึงเจ้าพ่อยอดเชียงรายเจ้าแม่อัตตปาทีวีเดี๋ยวเราทั้งเทพบุตรเทวดาเสวัสดิ์เสวาครูบาอาจารย์ที่ได้ล่วงลับแล้วขันไปแล้วศรัทธาญาติโยมที่ได้บำรุงวัดทั้งหลายได้ขันไปแล้วก็ขอเขาได้มีส่วนรับอนุโมทนาในบุญกุศลนี้จงทุกประการนั้นจงจะมียะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเวทานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังอุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังครับสำหรับทุกท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับ ก็ขอเรียนต้อนรับในนามคณะศิษย์วัดลำเปิงนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเรียนเชิญบนวิหารลายคำนะรับพรแล้วก็รับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ขอประกาศอนุโมทนามีการเพิ่มยอดของแต่ละสายเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้เจริญศรัทธาประสาทะใครจะต่อยอดเพิ่มเติมในแต่ละประธานสายสมัยนี้ทำบุญออนไลน์ก็สะดวกขึ้นบางคนบางท่านจดชื่อหน้าซองไลฟ์สดที่โฆษกอ่านรายชื่อส่งให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาไม่ได้ได้อนุโมทนาบางทีคุณปู่คุณย่าเราไม่สะดวกถ้าพูดไปแล้วท่านก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนี้ก็บอกข้าเจ้าขออนุญาตถ่ายไลฟ์สดส่งไปให้กรรมเนาะเป็นหน้าซองจำนวนเงินรายชื่อนะครับเพิ่มเติมนะครับคณะของดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานพร้อมคณะเป็นจำนวนปัจจัยนะรวมกันแล้ว135กองเรียกว่าเกินมาเลยแหละคำว่าเกินเนี่ยต้องเป็น1,350,000แต่ท่านเพิ่มมาอีก 9,999 บาทในส่วนสำนักงานฝ่ายต่างประเทศที่มีผู้ปฏิบัติธรรมชาวต่างประเทศเพิ่มยอดมาตอนนี้รวมเป็น 54,080 บาทคณะของคุณแม่ชียุพินแสนคำภูพร้อมญาติธรรมเพิ่มขึ้นมานะครับตอนนี้เป็น 54,383 บาทวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏคณะของแม่ชีคันธรสสุวรรณศิลป์ก็เพิ่มนะอนุโมทนาบุญนะเป็นจำนวนเงิน 73,711 บาทเอาปฏิทินดิเอาให้เขาอย่าไปเก็บเข้าอีกทำไมให้ยอมสิ
ช้าไปช้า อย่าลืมนะท่านใดจะบูชาผ้าไตรกฐินเรียนเชิญนะครับ มาที่กองอำนวยการข้างบนวิหารนี้นะครับ วิหารไลคำแล้วเราก็ดูแลผ้าไตรเราดีๆเดี๋ยวเรานำเข้าขบวนแห่แล้วเราจะได้ไปทอดถวายนะในกฐินกรรมเรียกว่ากฐินสามัคคีที่อาคารชวนภาวนานะครับ ก่อนนะเอวังโหตุเดเดอาจในวันนี้สลีสุภมังคละอันประเสริฐในโอกาสคณะสัทธาวัดพรหมพิรามนามปุญาอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางได้น้อมนำมาซึ่งปัจจัยเชยธรรมมารวมอนุโมทนาบุญกุศลจำนวน 14,380 บาทเพื่อเป็นบุญเกื้อหนุนพระศาสนาสมมาปฏิบัติในของแก้วอารามแห่งนี้ขอเป็นบุญบารมีเกื้อกูลอุปถัมภ์ให้พวกเรางอกงามให้บุญในหน้าที่กิจกรรมการงานหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยขอปิเดียบัญญามจงระงับดับหายขอมีความสุขกายสุขจิตให้มีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติโอ้ขอเรียนต้อนรับคณะช่างฟ้อนอีกคณะนะคณะภาคเช้าไปแล้วคณะช่างฟ้อนชุดงามสบายชมพูมาแล้วอีกคณะอนุโมทนาบุญนะครับอาจจะได้แจ้งชื่อเสียงเรียงนามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างมุทาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเอาแจกเขาสำหรับคณะช่างฟ้อนจะขับกล่อมฟ้อนลำตอนไหนก็แจ้งที่โฆษกนะครับจะได้ลำดับขั้นตอนแล้วก็ขออนุเคราะห์ช่างฟ้อนผู้เป็นเทพธิดาได้อยู่ร่วมในกฐินสามัคคีเรานะเข้าขบวนแห่ด้วยร่วมทอดด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะตอนนี้มีท่านอุบาสิกาผู้สำคัญนะคุณเกวลีศรีมินิพันธ์ได้สแกนจ่ายทำบุญ188 บาทอินฟินิตี้เลขมงคลนะเลขมงคลประจำตัวก็จะได้ไปถวายที่หลวงพ่อแล้วกันนะครับวงเล็บว่าสแกนจ่ายให้โฆษกดูละนะเพราะท่านไม่ได้ถือเงินสดมาบางคนบางท่านสะดวกนะบุญออนไลน์ดีละไม่หายไปไหนนะเข้าบัญชีของวัดที่จัดเป็นระบบนะครับเป็นบัญชีกฐินสามัคคีปีนี้อาจารย์ขออนุโมทนาเด้อคุณวรารัตน์ไข่มุกความเลยคณะช่างฟ้อนกาสลองทุกๆคนนะขออานิสงส์บุญกุศลที่ได้มีกุศลศรัทธามาฟ้อนถวายบุญพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในโอกาสวัดลำเปิงเราได้นำบุญถวายผ้ากฐินเพื่อเป็นทุนในการบำรุงอารามวัดวาอารามของเราเพื่อให้เราได้มีทุนสำหรับสร้างหอฉันอาคารปฏิบัติธรรมและโรงครัวและเป็นสร้างอาคารที่จอดรถนะขอเป็นบุญกุศลของเราได้มีอานิสงส์บุญกุศลความดีงามนี้ก็ให้เกิดประโยชน์สุทธิผล
มีความสุขความเจริญในหน้าที่กิจกรรมการงานเป็นดีให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงให้เป็นที่รักดีเคารพนับถือบูชากราบไหว้แต่ก็เป็นพลังบุญเกื้อกูลอุดหนุนให้เรานั้นได้ยอมรับไปบุญในสัมมาปฏิบัติฐานะศีลภาวนาจงทุกประการนั้นจงเจ้ามีสัพยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาสพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสำหรับปอกไม่ออกที่สูงวัยเดินเหินบ่สะดวกรอคิวเข้าพบหลวงพ่อถวายต่อเติมยอดกฐินก็นั่งเก้าอี้ได้นะในวิหารนะนั่งเก้าอี้ขวามือได้เลยเก้าอี้ขาวนำมาลงนั่งได้เลยผมวางไว้แล้วประมาณ 4-5 ตัวแต่ถ้ามาเป็นคณะก็ถอดได้นั่งได้นะครับก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับเราชาวพุทธเนี่ยกฐินสามัคคีเป็นกฐินที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเคารพศรัทธาในวัดปฏิบัติการอยู่จำพรรษาของพระสงฆ์สามเณรวัดใดวัดหนึ่งปีหนึ่งก็มี1 ครั้งนะ1 ครั้งก็มีเพียง1 เดือนหลังจากออกพรรษาจนไปถึงวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 12หรือประเพณียี่เป่งวัดใดวัดหนึ่งก็รับกฐินได้เพียงครั้งเดียวจึงเป็นบุญที่ชาวพุทธเรารอคอยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแล้วก็ทำบุญให้เต็มเปี่ยมนะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาในโอกาสที่คุณหมอสำเริงคุณโยมสุนันทาแรงได้มีกุศลศรัทธาน้อมนำมาสังปัจจัยทายธรรมมาถวายทอดกฐินจำนวน2 กอง 20,000 บาทขอบุญนี้จงได้เป็นอานิสงส์บุญเกิดผลให้เราได้สร้างเสนาสนะทานก็ให้เป็นประโยชน์สมภารแก่พระภิกษุสามเณรแม่ชีโยคีนักเรียนนักศึกษาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาทำกิจกรรมนี้ขอเป็นพลังบุญเกื้อกูลให้เราทั้งเราไปบุญในสัมมาปฏิบัติให้ถึงพร้อมในปัญญาศีลสมาธิอายุวันนะสุขภาระจงทุกประการนั้นจงจะมีตั้งแต่ดีๆเพราะฉะนั้นมีคุณโยมพรชนกเบียนละวีและคุณโยมสมเพชรเตชะรุจิพรแล้วก็คุณโยมเกวาลีสีนิดังกับเสียงผมเนี่ยหลวงพ่อเพื่อนเรียกว่าผมเสียงดังกว่าเปิ้ลปั่นปอนนะแม่นะเดี๋ยวเสียงดนตรีฟ้อนมันจะดังกว่านะสิสมณีปัญญาอายุวันนะสุขภาระจงทุกประการนั่นจุงจำมีจังแต่นี้ดีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังตอนนี้คณะช่างฟ้อนจากไหนนะแม่นะโอ้หนองป่าข้างเนาะคณะเทพพธิดาจากหนองป่าข้างจะฟ้อนสมโพธิกฐินถวายเป็นพุทธบูชาเนอะพอออกไม่ออกเข้าด้านหน้าเตรียมรับชมเนอะฟ้อนอยู่หน้าพระวิหารลายคำเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมาหลวงพ่ออัตตปมหามุนีปฏิมากรหรือว่าหลวงพ่อตะโปวัดล่ำเปิงนะครับ
นายอาจารย์ขออนุโมทนากับลุงเนนท่านอริยะสันชิติพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ได้มาร่วมหอมกฐินสามัคคีจำนวน1 กล่อง 10,000 บาทคุณยาสุนทรีอ้างบุญเรือง 3,000 บาทคุณพันนีกนกนิพุนศรีท่านใดจะรับชมการฟ้อนจากคณะช่างฟ้อนหนองปากข้างเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้ใกล้พร้อมแล้วเป็นการฟ้อนเล็บสมโพธิกฐินถวายเป็นพุทธบูชากฐินสามัคคีเราได้มาบำเพ็ญบุญแล้วก็สำหรับศรัทธาญาติโยมที่จะขึ้นมารับพรจากหลวงพ่อนะอีก3 นาทีหลวงพ่อจะไปฉันเพลแล้วช่างฟ้อนก็รีบฟ้อนถวายเด้อใครกำลังเขียนชื่อนำปัจจัยใส่ซองอยู่ก็มาถวายหลวงพ่ออีก 3-5 นาทีเพราะ11 โมง 11 นาทีละบุญเรืองที่ได้การทำบำเพ็ญบุญนี่ก็ขอเป็นพลังบุญโยมธนากรอ้างบุญเรืองคุณยมสมพรสันชิติคุณยาคุณสรีอ้างบุญเรืองในมีความสุขความเจริญในสมาปฏิบัติธรรมศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาพร้อมนะช่างฟ้อนนะจะเปิดดนตรีให้แล้วนะครับสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีนิคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปัญญาโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ปฏิหินไปบูชาไปแขวนอ๋อนะเอามาก่อนนะอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพโมเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อ๋อปรบมืออนุโมทนาบุญกับคณะฟ้อนเล็บจากหนองป่าข้างถวายเป็นพุทธบูชาสมโพธิกฐินสามัคคีถ่ายภาพหมู่ด้านหน้านี่เลยนะแม่นะ เดี๋ยวช่างภาพใหญ่ของทางวัด ขอบคุณ จะถ่ายภาพให้ แล้วก็มีการถ่ายทอดด้วยนะเมื่อสักครู่ คนไลฟ์สดเยอะมากอนุโมทนาบุญนะท่านใดจะมาฟ้อนด้านหน้าก็บอกนะในช่วงเที่ยงเนี้ยนะครับก่อนที่เราจะตั้งขบวนแห่บัดนี้หลวงพ่อจะไปฉันเพลแล้วนะ11:15 นาทีแล้วก็เที่ยงครึ่งเราจะตั้งขบวนแห่ศรัทธานาบุญเจ้าภาพท่านใดยังไม่ได้บูชาผ้าไตรกฐิน หรือว่ามาแล้วรับจองแล้วยังไม่ได้ไปลงทะเบียนรับผ้ากฐิน หรือว่าช่อดอกไม้ติดหน้าอกเราที่จะเรียงลำดับแถวในการเข้าทอด ถวายผ้ากฐินสามัคคีของวัดร่ำเปิงก็เชิญที่ด้านข้างวิหารลายคำนะครับศาลาบาทอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงทาน ถ้าไม่มีท่านวัดคงเลี้ยงญาติโยมไม่ไหวแน่ๆ เพราะทานกันตั้งแต่7 โมงน่าจะล่วงไปจนถึงบ่าย2นู่นมั้งก็ขอบพระคุณนะขอบพระคุณโรงทานทุกโรงทานอนุโมทนาบุญซึ่งพระอาจารย์สันติได้ประกาศแล้วรายชื่อโรงทานส่วนคณะช่างฟ้อนเนี่ยเรียกว่านอกจากมาทำบุญกฐินแล้วยังได้ใช้นาฏดุริยางค์ทิพยดนตรีถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อนบอกว่าทำยังไงได้อย่างนั้นแสดงว่าชาติก่อนนี่ก็เคยเป็นผู้ที่ขับกล่อมฟ้อนรำถวายเป็นพุทธบูชาสั่งสมบารมีนะให้เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ในสวงสวรรค์นะครับอันนี้ก็เป็นหลักความเชื่อทั่วไปของเราไม่สู่อบายภูมิพระสารีบุตรเคยเป็นลิง500 ชาติถึงเป็นพระอรหันต์เมื่อเจอแอ่งน้ำพระสารีบุตรพระอรหันต์ยังกระโดดจ๊อกเหมือนลิงเพราะว่าความคุ้นเคยแม่ทุกคนนี่ไม่ต้องฝึกรำมากก็เป็นแล้วแสดงว่าเรียกว่าบุพเพทำมาแต่เดิมนะสิทธิทนังลาสุทธิภาคายังสุขังพลังบ่ายโมงโชว์อีกรอบแม่โชว์เที่ยงครึ่งนะแม่นะเพราะว่าเที่ยงครึ่งนี่จะเป็นขบวนแห่เลยโชว์แล้วเดินเข้าขบวนแห่เลยแล้วเราจะไปที่ศาลาเพื่อจะเริ่มพิธีกฐินนะถ้าบ่ายโมงนี่ไม่รู้จะโชว์ตรงไหนแล้วต้องโชว์แล้วก็เดินเข้าขบวนแห่ผ้ากฐินไปที่ศาลาใหญ่นะครับโอเคทานข้าวกลางวันนะแม่นะอนุโมทนาบุญครับอายุวันโนสุขังพระลังพระทุบุญรักษานะขอบคุณมากนะมาร่วมบุญกุศลด้วยกันเนาะกินข้าวแล้วยังไปหาข้าวกินซะนี่นะเมื่อสักครู่ประชาสัมพันธ์ค้างอยู่สำหรับสายประธานแต่ละสายที่เพิ่มเติมนะครับตอนนี้อย่างของคณะคุณลำเพยวงศาวัฒน์เนี่ยได้เพิ่มมาเป็น1 กอง 10,000 บาทคณะคุณพัชราการจนะเวียงพร้อมคณะเพื่อนๆนะครับ
11,000คณะของคุณมานิตคุณวิภาดาคุณนัทกุลมุกลีมาศอันนี้มาเป็นอีก1 กอง 10,000 บาทคุณกรพัฒน์สิริพานิช1 กอง 10,000 บาทอันนี้รายชื่อใหม่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็สำนักงาน AIA โดยคุณกันตเมศวิทูลชัยศิลป์พร้อมคณะ 10,000 บาทคุณกิตปียาบัวขาว 1680 บาทนะครับอันนี้เลย1 กอง 10,000 มา 680ของท่านพลเอกสกลคุณวรรณรงค์สัจจานิชนี่เพิ่มมานะครับเป็น 20,000 บาทที่เพิ่มเติมมาอีกในส่วนนี้ที่คณะฝ่ายการเงินรับมานะครับที่ได้แจ้งไปก็คุณประพันธ์พงศรีเอี่ยมพร้อมครอบครัว2 กอง 20,000 บาทอันนี้มาใหม่คุณรพัสรันตองอินนะครับท่านใดจะมาด้านบนมีพระอาจารย์มารออนุโมทนาอยู่นะครับสับเปลี่ยนกับหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมานะก็ในวิหารได้อยู่นะครับมีพระอาจารย์มารอรับสายทานศรัทธาของเราทุกคนอยู่แล้วครับคุณพัสรันตองอิน10,000 บาทคุณยงยุทธนิตยเมคิน2 กอง 20,000 บาทคุณอุษานิตยเมคิน2 กอง 20,000 บาทคุณแม่ดวงทิพย์กันคุณทองใบวรินทร์อานนท์สมุทร1 กอง 10,000 บาทคุณลลิสาวิราพรพร้อมครอบครัว 10,000 บาทพระอาจารย์วโรธโอภาโสพร้อมคณะศรัทธาบ้านอัครมณีตอนนี้เพิ่มเป็น3 กองนะครบถ้วน 30,000 บาทแล้วก็ที่มาเป็นเงินสดเลยแล้วก็แจ้งชื่อมาโดยเขียนปากกาเพิ่มเติมจากคอมพิวเตอร์นี่โดยคุณกัญญารอดเสียงล้ำนี่1 กอง 10,000 บาทอนุโมทนาบุญนะครับสำหรับกฐินสามัคคีของวัดร่ำเปิงเราตอนนี้ศรัทธาสาธุชนก็บริการท้องตัวเองให้อิ่มก็อย่าลืมนะรับอาหารจากโรงทานใดก็ขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญนะเจ้าอีนะเพื่อได้บุญทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเดี๋ยวขอพักทานข้าวก่อนอีกสักครู่เราก็มาต่อเนื่องกันแล้วก็เที่ยงครึ่งนะครับทานข้าวแล้วเที่ยงครึ่งจะได้มาตั้งขบวนแห่เตรียมพร้อมเที่ยงครึ่งเนี่ยอาจจะแห่สักเที่ยง40เพราะเรามีเจ้าภาพเยอะเจ้าภาพเราเยอะแต่ละสายบุญก็อาจจะมาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็รอพร้อมเพียงกันคำว่าเยอะหมายความว่าไม่ได้เยอะเฉพาะในส่วนใดๆนะอย่าไปบอกว่าปัจจัยเยอะไม่ใช่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยร่วมขบวนแห่ผ้ากฐินเยอะๆด้วยกันเขาเรียกว่าบุญแห่บุญแหนบุญประกาศกล้องให้เทพเทวาอนุโมทนานะครับสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังปฏิทินปีหน้านะปีหน้าป้องกุญแจเอาด้วยกันกันจะเอา2 ชุดก่อนยังไม่ได้ทานข้าวนะทำไมไม่เปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกันไปทานอยู่ด้วยกันทั้ง3 คนแค่ฉันนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังมายุถวายละเอาไม่โยมไปเจ้าก็ถวายไปเค้นตอนนั่นไปกันฮะอ๋อโอเควันนี้เก็บปฏิบัติได้ปฏิทินอ้าว
พิมยาดาชัยยาเด็กหญิงพิมยาดาชัยยาโยมโยธินชัยยาโยมพิมพรคำทวีรับพรนะรับพรมีความสุขมีสุขความแข็งแรงนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังปฏิทินไปปีหน้าหวงกุญแจไม่มีขนมให้เนาะเดี๋ยวเขาไปที่โรงทานนะไปหาเคปไปหาอะไรทานนะรับผ่อนเนาะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังไปฉันเข้าแล้วไปฉันไหมอะไรก็ได้เนาะเอาปฏิทินมาไว้ข้างๆฉันข้าวมีกับข้าวไหมสาธุโยมจิตราซึ่งมาถึงฮะตรงนี้ก็ได้แล้วไอ้เนี่ยเคสเขาเนี่ยอร่อยตรงเนี้ยตรงซุ้มเนี่ยทำเพิ่งมาถึงแล้วตรงเนี้ยที่เขาทำร้อนๆเนี่ยกล้วยน้ำไปนั่งฉันนี่ก็ได้นะที่ซุ้มเขาเนี่ยง่ายๆดีไปอันนี้จะให้เขา
เจริญเนาะอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกพลวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคัพยาเวราโสกาสัจจุปัตถวานีการตรายาปิสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังครอบครัวของคุณโยมสุภธรรมนะคุณโยมชมัยพรจันวิระธรรมกองที่38เดี๋ยวค่อยๆไปเอาใบโมทนากับคนเยอะข้างๆนี่เนาะ
ได้กันงานนักกันสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสภาพกล่อง45กับ46เนาะคุณโยมรักวิชดาวิมลเนาะดิกลังสรรพร้อมดังครอบตัวเดี๋ยวรับพรก่อนนะรับพรให้มีความสุขความเจริญเนาะอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคัพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาตรายาปิสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังปฏิทินปีหน้านะปีรับใบนมาไปเลยนะเอาไหมปีน
อาจารย์จำได้เนาะ ไม่ดีเนาะเขาเป็นแม่ เจ้าเอาไว้3 วันพระอาจารย์เอาไปนานได้3 วัน เอาไปหมัดไปถึงนานมาแรงแล้วก็ยังทำสวดอยู่เจ้าที่แรกก็นึกว่าจะไปถึงคำนี้เนาะพอไปถึงมาแรงก็ยังได้สวดมาแรงแล้วก็วันจันทร์เสีย หลังจากวันจันทร์ฝนตกขนาดมึงนั่นตกตลอดเลยเจ้าพายุเข้าตลอดเลยพระอาจารย์วันที่เสียย้ายนี่กับว่าแจ้งเดี๋ยวยังจุกดีอยู่ย้าย มีคนไปแล้วเนาะ เจ้า จะเอาไป ตั้งหลังจะมีจืด อ๋อได้ก็ได้ก็ เจ้า ได้เดี๋ยวเก็บไว้ใบนี้ ของแม่หอมไหมเนาะหอมมาหามิตรลูกหลานเนาะลูกหลานญาติมิตรหับปอนแล้วก็นึกถึงคุณแม่เพิ่นเนาะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นนะอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะเชมิสตุสพเพปุเรนทุสังคปาจันโทปนราโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุได้กันเงินอยู่นี่ค่ะบ่ายโมงนั่นไหนลูกสาววะอ๋อเหรออ่ะ
กลิ่นบัวลอยเนาะบุญอนุวัตพร้อมทั้งครอบครัวคุณโยมการชดาเนาะการชดายาวิละคุณโยมพัชรพลโยปริยะนางสาวสุพิชยาชัยริยะได้น้อมนำมาซึ่งทอดถวายผ้ากฐินด้วยปัจจัยเนาะจำนวนหนึ่งของครอบครัวของคนโยมทั้งหลายจงมีอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณดาสารสมบัติปราศจากซึ่งเคาะปีเคาะเดือนเคาะยามเคาะมารับมาตื่นเคาะมายืนมาเจียวเคาะมาเร็วมาพอเคาะมาคืนมาหันเคาะมาวันบ่ฮู้เคาะบ่อูมาจาเคาะนานาต่างๆจงปราศจากซึ่งคนโยมทั้งหลายนั้นจงจะมีแต่งแต่ได้เลยก็ขอให้มีจบปีโชคเดือนจงยามไปใจดังภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม ครับ วัฏฏันติ ก็ช่วงนี้ศรัทธาสาธุชนอุบาสกบาสิกาคณะท่านเจ้าภาพแต่ละสายของกฐินสามัคคีวัดร่ำเปิงประจำปีพรรษาการ 2568 ได้ฉลองศรัทธาจากโรงทานต่างๆตอนนี้โรงทานที่หมดแล้วก็ทยอยเก็บนะครับตอนนี้ก็น่าจะสะดวกอยู่เสร็จแล้วเราค่อยตั้งขบวนแห่กฐินก็จะโล่งพอดี ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานเป็นคำรบท้ายแล้วกันนะครับก่อนที่จะทอดกฐินเริ่มพิธีบ่าย2แต่ว่าเราจะต้องตั้งขบวนแห่เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนแต่ละสายบุญสายกฐินในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับกลุ่มสายบุญนครพิงค์เป็นข้าวเหนียวไก่ทอดอร่อยมากนะได้ทานแล้วคณะของคุณแพรคุณชโยคุณพัชระแก้วกิตยานุกูลพร้อมครอบครัวกัลยาณมิตรเป็นเครปน้องเหนือคณะของพระอาจารย์วโรธโอภาโสบ้านอัครมณีนะครับเป็นกาแฟสดยุ่งอยู่ข้างศาลาสำนักงานสงฆ์นะครับเป็นขนมด้วยคุณเด่นคุณเด่นศูนย์เจิมคุณอัมไพพลสิริเป็นไอศครีมจากประตูเชียงใหม่นะครับคุณสุนิสาแซมเหมียวอภัยจิตคุณป้าจิ๋วคุณสุรางยังคุณป้านอมเทเลอร์คุณป้าวัฒนาเฮงทรัพย์เป็นขนมชั้นตั้งแต่6 โมงเช้าละหมดแล้วนะขนมชั้นของคุณป้าแม่ชีศรีคำเมตกิจคุณนาตยาคุณปิยวรรณพัทรพิบูลเป็นข้าวเกลียบปากหม้อคุณพิกุลพุทธภาษีพร้อมครอบครัวเป็นน้ำดื่มคณะของแม่ชีหทัยชนกนะแม่ชีหทัยชนกคุณสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานเป็นผัดไทยนะจำนวนมากเลยนะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับคุณพิชานันท์ประวัติเกียรติยศเป็นแซบอีสานนะตำป่าตำเจคณะของหลวงตาสมานพระอาจารย์วัชรินทร์พระอาจารย์สันตินะคุณอุไรโตทศคุณทัศนียาวังพฤกษ์พร้อมคณะเพื่อนเป็นผัดไทยคณะของพระอาจารย์บำรุงพนพสิทธิ์คุณอุไรโตทศคุณออนอนงเชื้อสะอาดครอบครัวปัญชนามณีรัตน์เป็นแซนด์วิชคณะของพระอาจารย์มหาออนพระสุนันท์คุณอุไรโตทศคุณรัศิพรอุบลพงษ์พร้อมเพื่อนเป็นซูชิครอบครัวแซ่โนครอบครัววัฒนาพันธ์ครอบครัวกันสุภาครอบครัวบุญสุภาเป็นลูกชุบและก็น้ำดื่มพัชเจอร์ไลท์อย่างดีนะครับประพาสในจังหวัดบัดผมคณะของคุณแม่อัมไพบุญสูงพร้อมครอบครัวกลุ่มอุโบสถศิลป์กัลยาณมิตรเป็นยำหนังหมูข้าวเหนียวขนมตัวเกี๊ยวป้ามะพร้าวน้ำหอมคุณหนุ่มนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมคุณ3คุณเกียงคำมาแรงเป็นน้ำดื่มขนมเค้กคุณสุกัญญามาแรงเป็นขนมไข่น้ำดื่ม
คุณก่อเกียรติคุณสนธยานันตาเจียงเป็นผลไม้ คณะของรองศาสตราจารย์ดร.วินิตคุณสุรินทร์ทิพย์ผาเจริญพร้อมครอบครัวเป็นยำวุ้นเส้นนะครับธนาคารกรุงเทพสาขาถนนสุเทพเป็นน้ำดื่มคุณกัญญารอดเสียงล้ำพร้อมครอบครัวเป็นผลไม้แตงโมหวานเย็นเจี๊ยบเลยนะครับอนุโมทนาบุญคุณสิริมนตาฐานะอนันตกุลเป็นอาหารเจคณะครอบครัวโดยคุณสมคิดเองประดิษฐ์เป็นผลไม้คณะของคุณทองใบจันหอมพร้อมครอบครัวเนี่ยเป็นน้ำผลไม้และยำวุ้นเส้นคณะของคุณวิทูลวันหนุนเป็นผลไม้คุณอมพรชุมพูเป็นผลไม้เจ๊น้อยรอมมิตรตลาดประตูตลาดเมืองเชียงใหม่เป็นน้ำผลไม้รวมสาธุนะครับอนุโมทนาบุญคณะถ้าจะร่วมทำบุญนะก็เชิญเลยนะด้านในนะครับหรือจะใส่ซองหรือแจ้งที่ด้านข้างได้เลยที่รับจองเป็นเจ้าภาพจัดที่ศาลานะอัมพรรับผ้าไตรใช่ไหมเพื่อนคณะเนาะเยสทำบุญกฐินในวันนี้นะคณะของนิโรธารามภิกษุณีนะครับเป็นกล้วยทอดแข็งแรงนี่สุขคณะของคุณปุญญนุชและเพื่อนเป็นไอศครีมอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกนะครับคณะของคุณวัฒนาจันทร์เสนาเป็นข้าวเหนียวหมูทอดได้ชิมแล้วอร่อยคณะคุณจันทิพย์วุฒิสรินคารเป็นข้าวเหนียวหมูทอดสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะคณะของคุณจันทิพย์วุฒิสรินคารเป็นข้าวเหนียวหมูทอดคุณราตรีรัตนกิจเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไยไอศกรีมขนมปังร้านบุปผาส้มตลาดไทยนะร้านบุปผาส้มตลาดไทยเป็นขนมครกคุณณหไทยสมบัติปันเป็นน้ำดื่มน้ำส้มเกล็ดหิมะคุณพิมพ์นฤพัฒน์เดชศรีสัตนาคาขนมปังมากแม่นะคุณวราพรพงสุดที่รักพร้อมครอบครัวเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ150ถ้วยร้านสวัสดิการและเพื่อนข้าวเกรียบกุ้งมันกัญญาทอดคุณนิชพันธ์สิทธินันสิริเป็นข้าวสารลาบหมูคั่วนะอันนี้เป็นข้าวสารหรือข้าวเหนียวเนาะเขียนมาเป็นข้าวสารเนาะคุณวัชรีโอปิลันเป็นขนมน้ำดื่มคุณจริยารัตนภูมิคุณกรชนกเอี่ยมสุเมธคุณทันทิพาภูถากูลเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาและขนมเผือกบวชคุณอิสราธารุจิรยกุลพร้อมญาติธรรมเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ยเมื่อเช้าได้ชิมละอร่อยนะครับของคุณมาลินีวราหกิจเป็นนมสดขนมเค้กคุณปราณีตเผ่าทองจีนพร้อมครอบครัวญาติมิตรเป็นน้ำผลไม้ถวายพระที่ทำอยู่ด้านหลังโรงครัวนะเป็นน้ำพันธุ์คณะของคุณการตินันกัลยาณมิตรนะครับพร้อมกัลยาณมิตรเป็นสาคูไส้เห็ดหอมข้าวเหนียวข้าวเกลียบปากหม้อคณะของคุณนนทกรคุณพิษพิบูลเชียงแรงเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวร้านเดลี่โดนัทเป็นขนมโดนัทนะคณะของแม่หอมมหามิตรเป็นข้าวเหนียวลาบคั่วลาบหมูคั่วแบบเมืองเรานะลาบเมืองเนาะคณะศรัทธาวัดแพะใต้น้ำพริกตาแดงข้าวเหนียวผักนึ่งคณะแม่ชีเปิ้ลและกัลยาณมิตรเป็นขนมมิสเตอร์โดนัทมูลนิธิขุมศรัทธาธรรมเป็นไอศครีมกะหรี่ปั๊บคุณชุติมนคณะของคุณชุติมนเป็นไอศครีมคุณชุติการอาราชพร้อมครอบครัวเป็นสลัดและแซนด์วิชคณะศิษย์สำนักภิกษุณีนิโรธารามนำไอศครีมมานะไอศครีม
คุณตาคาเฟ่เชียงใหม่และดงพระยาเสือเขาที่คอฟฟี่นะคันที่คอฟฟี่เป็นกาแฟสดพร้อมขนมอาหารว่างนะครับ แม่กนกวันคุณสุพัฒนนท์แคเรนคุณพันชุ่มบัวทองเป็นขนมคุณจันฉายคุณอนุรัตน์คุณพิสมัยคุณนิตยาเป็นกาแฟนะครับเจ๊ขาวเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งแม่ชีบัวผินท่านอะไรดาบตีนะถ้าดาบตำรวจแอลพิเคราะห์นะเป็นกาแฟคณะพระอาจารย์วิโรธคุณอยู่เย็นชีวรุ่งนภากุลคุณกวีวัฒน์โชคสุภภัยบูรณ์เป็นขนมคุณสุภาพรคุณณภัทรกรเขตสังฆะเป็นขนมนะครับรายชื่อลงทานต่อเรื่องเลยโรงพิมพ์ช้างเผือกเป็นข้าวหน้าไก่ไทยแลนด์น้ำดื่มคุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์นะครับเป็นดอยสะเก็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอชานะไม่ทราบว่าหมดหรือยังนะอร่อยมากคณะของคุณเมธาพรไกรลาดเป็นหมี่ไก่ฉีกคุณวิไลวันสุขจิตคุณกฤษชัยอินเดชพร้อมคณะเป็นข้าวเงี้ยวขนมนะข้าวเงี้ยวแบบไตเบญจรงค์ขันโตกนะก็นำอาหารมากาแฟสิริเป็นข้าวเหนียวหมูย่างคุณวิไลคุณพินทองกันทาฝาจิตเป็นน้ำสมุนไพรข้าวเหนียวทุเรียนคุณสุนิสาโปธาคุณเกษินีอินางเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานไก่วาธนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังคณะคุณธัญธรแสงทวีลาภคุณอุดมกาวิชัยเป็นซาลาเปาแม่สังเวียนโพเหมือนเป็นผัดหมี่ซั่วนะครับคุณไพโรธคุณสมศรีเสงี่ยมพรเป็นน้ำสมุนไพรบริษัทจำกัด PQM Food เป็นน้ำมันเบอร์รี่คุณจันเพนแต่งตั้งและคณะเป็นขนมเค้กกล้วยหอมคณะวลัยธรรมสถานเป็นเครื่องหนังและพวงกุญแจที่นำมาแจกนะสวยงามนะครับแม่ชีนิพาโตทัพคุณพฤกษาสายวิวัฒน์เป็นขนมเปี๊ยะไข่เค็มคุณอุ๊ดสมตนเป็นน้ำดื่มร้าน MK เป็นซาลาเปานายแดงนางอนงนันพร้อมครอบครัวเป็นอาหารพร้อมเครื่องดื่มแม่นางคุณอารีรัตน์นันตาเป็นน้ำดื่มคุณวิชัยวาสนามากเป็นข้าวเหนียวหมูกระเทียมได้ครับขอบคุณครับแม่มีคนโยมลำเพยวงศาวัตรบูชาพระไตรขออนุญาตลดหมายเลขทะเบียนจังหวัดสงขลานะขอไข่ต่อเต่า6781สงขลาขยับรถถ้าด่วนนะพี่ช้างแกล้งมาผ่านออนไลน์นะขอไข่ต่อเต่า6781สงขลาขยับรถถ้าด่วนขอบพระคุณครับคณะของแม่ชีนิพาโตทัพคุณพฤกษาสายวิวัฒน์เป็นขนมเปี๊ยะไข่เค็มร้าน MK เป็นซาลาเปานายแดงนางอนงนันพร้อมครอบครัวเป็นเครื่องดื่มอาหารแม่นางคุณอารีรัตน์นันตาเป็นน้ำดื่มคุณวิชัยวาสนามากเป็นข้าวเหนียวหมูทอดกระเทียมคุณทองใบเป็นนมและขนมคณะบ้านร่ำเปิงเป็นข้าวมันไก่คุณพงศักดิ์มณีรัตน์เป็นขนมเครปร้านไพบูลย์ขนมสอดไส้สาคูบัวรอยคุณนันทกิจตางามเป็นเบเกอรี่คณะของคุณนันทราฉัตรทิติผลพันธ์เป็นข้าวต้มมัดไส้กล้วยถั่วดำอันนี้ได้ชิมแล้ว1ชิ้นอร่อยมากอยู่ด้านข้างหลังพิธีกรนี่นะซุ้มโรงทานข้าวต้มมัดนี่นะคุณนรินทร์มารีสุขสถิตเป็นขนมไทย
คุยานารีไหลทองเป็นสลัดโรลลูกหลานของคุณแม่จรัสศรีผู้บุกผาข้าวมันไก่คุณโยมเด่นศูนย์เจิม คุณอัชราพรทองสลับเป็นซาลาเปาประตูเชียงใหม่คุณนัทคุณลำบุญเป็นขนมจีนน้ำยาป่าขออนุโมทนาเจ้าภาพโรงทานกฐินสามัคคีล่ำเปิง2568-92คณะเปิ้นว่าอย่างก็ความหนาวความร้อนเนี่ยฝาบ้านที่กำบังเราก็ยังอดทนได้ร้อนหนาวฝาเรือนกำบังก็ยังพอทนแต่ความหิวกระหายให้คุณไปบังที่ไหนมันก็ยังหิวเพราะมันอยู่ในท้องนะกองทัพเดินด้วยท้องพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าผู้ใดหิวกระหายต้องให้เขาดื่มให้เขาอิ่มก่อนค่อยแสดงธรรมไม่เช่นนั้นร่างกายทุรนทุรายกระสับกระส่ายไม่มีสมาธิฟังธรรมการทำบุญด้วยเช่นกันก็ประกาศเป็นคำรบสุดท้ายรายชื่อเจ้าภาพโรงทานอนุโมทนาบุญทั้ง92คณะ92คณะโรงทานแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังคณะดาวพระศุกร์นะไก่น้อยดาวพระศุกร์นะคณะจ้างฟ้อนรวมอายุกันแล้วน่าจะได้คนละ120 ปีคณะดาวพระศุกร์พร้อมเพียงกันหน้าวิหารลายคำฟ้อนก่อนระดมขบวนแห่เที่ยง15 นาทีเนอะคณะจ้างฟ้อนดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์นะปัจจัยดาวลูกไก่เพื่อให้มาแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับจะฟ้อนถวายด้านหน้าบันไดนาคนะอีกชุดหนึ่งคณะช่างฟ้อนของอีกหนองป่าข้างด้วยเช่นเดียวกันนะจะมาเข้าขบวนแห่สำหรับท่านใดรับเป็นเจ้าภาพยังไม่ได้มาบูชาผ้าไตรกฐินยังไม่ได้มาลงทะเบียนมาด้านข้างวิหารลายคำตอนนี้คณะแม่ชีฝ่ายการเงินให้มาอ่านรายชื่อเพิ่มเติมขออภัยนะแม่นะยังไม่ได้อ่านค่อยๆทยอยแม่ได้ครับผมก็จะเพิ่มเติมเรื่อยๆนะขอรับตอนนี้ก็เขียนด้วยลายมือมาแต่ละกองบางคนก็เลย10,000นะกองกฐินบุญสามัคคีกองละ10,000บางท่านก็16,000 1300ก็มีก็ขออนุญาตประกาศก่อนคณะช่างฟ้อนเหลืออีก10 นาทีแม่รออีกสัก5-10 นาทีล่มๆก่อนแม่เครื่องเสียงอยู่ไหนแม่เตรียมเปิดเนอะประกาศเพิ่มเติมนะครับคุณสุภธรรมจันทวีรธรรมพร้อมครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพกองกฐินกาลกุศล 10,000 บาทคุณแม่คำพูนพันนขามคุณพ่อรัฐคำตาพัน 10,000 บาทนะคุณโทนี่ท้องคุณรวิศราวิมลหะฤทธิ์รังสรรค์ 10,000 บาทศาสตราจารย์ดร.กอบวุฒิรุจินจนาคุณ 11,650 บาทเกิน1กองนะคุณนริดารุจิจนาคุณ 16,000 บาทโอ้สามเณรภริยะสวรรค์ทิติและครอบครัวรับไป1กองนะลูกเนรนะสาธุนะลูกเนรบวชก็นำพาญาติโยมมาทำบุญนี่แหละเขาเรียกว่านำพ่อแม่ญาติพี่น้องขึ้นสวรรค์ทำบุญกฐินอานิสงส์มากนะลูกเนรภริยะสวรรค์ทิติ 10,000 บาทบริษัทดูไรอายจำกัดนะครับบริษัทดูไรอายจำกัดเป็นเจ้าภาพ1กอง 10,000 บาทเขียนด้านหลังเลยคุณแม่ด้วยเขียนไปเลยจะให้เขียนรายชื่อช่างฟ้อนเขียนด้านหลังได้เลยเศษกระดาษบ่มีนะครับคุณรพัสนันสิริธีรานันคณะเพื่อน 10,000 บาทคุณปริเทพปองทองนะ1กอง 10,000 บาทคุณครูว่าไงพ่อสมานกตัญญูนะช่างฟ้อนเดี๋ยวฟ้อนด้านหน้านี่เลยเด้อ100 บาทต่อจากคณะของแม่ดาวพระศุกร์อิสิตังปฏิตังตุมังเครื่องเสียงติดต่อใช่ที่ห้องคอนโทรลโสยะธามณิโชติระโสยะธาส่งสัญญาณกันให้ดีนะโยวิว
วัชชัน คุณวัฒนาอยู่ประชัยคุณชัชยา วงใหญ่ 11,000 บาทลงพิมพ์ช้างเผือกอีก1 กอง 10,000 บาท นิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม สำหรับช่างฟ้อนแต่ละคณะเดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมหน้าวิหารฟ้อนสมโพธิเอาเลิกเอาชัยระดมคนเที่ยงครึ่งขบวนกฐินไทยมีผ้าไตรใครมีต้นเงินเดี๋ยวเรามาตั้งขบวนหน้าวิหารให้ยาวล้นออกไปประตูของวัดเลยนะซุ้มประตูใหญ่เลยแล้วเราจะเดินตรงไปยังพระเจดีย์เดี๋ยวขอฝ่ายพี่อ้อฝ่ายขบวนได้ดูขบวนแล้วกันนะครับเพราะว่าฟ้อนเนี่ยเราต้องฟ้อนหน้างานถ้าไปฟ้อนข้างพระเจดีย์ถ้าจะไม่เหมาะตอนนี้ถ่ายทอดสดก็กำลังตั้งกล้องแล้วนะคณะฟ้อนของเยาวชนคนเก่งจากโรงเรียนโป่งน้อยด้วยมีฟ้อนนำขบวนกฐินโดยช่างฟ้อนหอคำพญามังรายเครือข่ายวัดสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่เนาะมีประธานสภาวัฒนธรรมโดยเครือข่ายตอนนี้กล้องถ่ายทอดสดตัดมาหน้าวิหารลายคำแล้วเนอะใครจะแสดงก็แสดงนะกฐินล่ำเปิง1 ปีมี1 ครั้งถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวัดเรามีเครือข่ายทั้งไทยและต่างประเทศรับชมแล้วก็เป็นงานปอยนะงานปอยงานบุญนะภาษาเมืองว่าท่านใดที่ยังไม่มารับผ้าไตรกฐินในแต่ละสายเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ใกล้เที่ยงครึ่งแล้วเนอะขังพระลังสาธุสาธุฝ่ายดนตรีประสานที่เครื่องคอนโทรลเสียงแล้วก็ยกไม้ยกมือให้กันเองเลยนะครับโคศกมองบาหันเตื้อแม่ต้องฝากใครสักคนเมื่อพร้อมแล้วก็ยกนิ้วโป้งเลยนะแม่นะตอนนี้คณะช่างฟ้อนจะฟ้อนเอาเลิกเอาชัยแล้วก็ฟ้อนนำขบวนแห่ตัวเนอะมีอยู่4 ชุดวันนี้คณะดาวพระศุกร์นะไม่ใช่คณะดาวลูกไก่นะ รวมแล้วอายุเทพพธิดานางฟ้านะงานบุญงานปอยมันตึงม่วนนะพอออกไม่ออกเนาะฝ่ายคอนโทรลเสียงเริ่มเพลงใหม่หน่อยตอนนี้เจ้าคุณมาแล้วเจ้าคุณอาจารย์มาแล้วผมจะให้สัญญาณแล้วกันนะแม่ตั้งแถวให้พร้อมถ้าผมโยม3 2 1นี่เครื่องเสียงเปิดเลยนะแม่นะตั้งนะพร้อมทางงานเตรียมพร้อมช่างฟ้อนกลุ่มดาวพระศุกร์พักกฐินได้พร้อมนะ1 กองจำนวน 10,000 บาทกองที่77นะของคุณโยมจันเพ็ญแต่งตั้งพร้อมดังคณะและครอบครัวจงมีอายุวันนะสุขภาพฝ่ายดาวพระศุกร์บอกฝ่ายคอนโทรลเครื่องเสียงเปิดดังๆเลยเด้อให้ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าโคศกตะโกนผ่านไมค์นี่ก็ดังละจะนับถอยหลังนะถ้าถึง1ปั๊บเครื่องเสียงค่อยเปิดนะเตรียมพร้อมฝ่ายเครื่องเสียงฟังนะ3 2 1เริ่มไปใจนั้นจงจะมีเตียงแต่ได้ลีก็ขอให้มีจกปีจกเรียนจกยามดังภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังปฏิทินปีหน้าได้กันเลย
นี่ไปให้เขาได้ต้นเดียวมันจะจำได้ต้นอย่างนี้ต้นอย่างนี้เอานี่ไปตัดต้นเลยสาธุสาธุแต่ยังไม่ได้อยู่ถวายนะไม่อยู่ถวายนะไม่ได้อยู่ถวายอ๋อกลับก่อนอยู่แถวไหนอ่ะอ๋อเดี๋ยวรับพรก่อนเนาะรับพรก่อนนะให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกพลวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคัพพยาเวราโสกาสตุจุปัฏฐวาอเนกานตรายาภิสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีนิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังแจกปฏิทินครบยังตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังมีคลิปก็จะลืมฝากน้ำพาดมาหลายงานแล้วคราวที่แล้วฝากพูดกับไม่ได้ไปแต่นี่หูอยู่พอมอบมาเนี่ยเกือบแง่บ้างโอ้โหงดงามกลุ่มดาวพระศุกร์นะเสิร์ชดูใน Google กลุ่มดาวลูกไก่ก็7ชีวิตเหมือนกันดาวพระศุกร์ก็7เทพพธิดาลำถวายเป็นพุทธบูชาถ่ายทอดสดด้วยนะครับทั่วโลกตอนนี้จะเป็นคณะเยาวชนนักเรียนคนเก่งจากโรงเรียนโป่งน้อยนะถ้าพร้อมแล้วตั้งนะลูกนะจะได้ให้สัญญาณเครื่องเสียงแล้วคณะช่างฟ้อนสวยๆได้ให้เข้าขบวนแห่ผ้ากฐินด้วยนะแม่นะจะขอนับนะสำหรับช่างฟ้อนโป่งน้อยเดี๋ยวดนตรีฟังเสียงโคศกแล้วกันเหมือนเดิมนะพร้อมแล้วนะครับ3 2 1เริ่มดนตรีครับ
เอาฝ่ายถ่ายทอดสดเปิดถ่ายทอดสดด้วยนะ หน้าจอ LED ทุกจอเลยนะครับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุเดลิอาจนัยวันนี้สลีสุภมังคละอันประเสริฐในโอกาสยังพิชยาโชติพิลมพิลมได้พร้อมเลยพี่น้องเยียดมิ่นน้อมนำมาถวายเภสัชเครื่องบริขารปัจจัยทายทานแก่พระอาจารย์ในโอกาสบัดนี้ขอเป็นบุญบารมีให้พวกเราทั้งหลายได้เจริญรุ่งงามเป็นบุญในสัมมาปฏิบัติทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาอายุวันนะสุขภาระจงทุกประการนั้นจงจะมีจังแต่ดีๆขอเป็นพลังบุญกุศลของเราทั้งหลายในหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติจงทุกประการนั่นจงจะมีเตียงแต่ดีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสีริสนิ โอ้โหปรบมือโอ้สำหรับเทพพธิดาคนงามจากโรงเรียนโป่งน้อยนะคุณครูฝึกหัดมาดีมากวันนี้นำโดยท่านผอ.ท่านใหม่เนาะแล้วก็มีท่านรองเป็นพุทธบูชาเบื้องหน้าพระวิหารลายคำโอ้งดงามเอาไว้สัก10 นาทีนะลูกนะถ่ายภาพก่อน 5 นาทีก็พอเอานับ3แล้วกัน3 2 1ปรบมืออีกครั้งโอ้บุญกฐินปีนี้สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงบุญนะครับร่วมด้วยช่วยกันขอบพระคุณครับเยาวชนคนเก่งผู้บริหารโรงเรียนโป่งน้อยด้วยนะครับในอุปถัมภ์ของหลวงพ่อเจ้าคุณด้วยนะครับคงต่อไปคณะหนองปากข้างและคณะสุดท้ายที่จะฟ้อนนำขบวนแห่คือหอคำพญามังรายนะครับหลวงพ่อเจ้าคุณนั่งอยู่ในพระวิหารนะชมด้วยแล้วก็ปั่นปอนไปนะท่านใดที่เป็นเจ้าภาพเพิ่งเดินทางมายังไม่ได้
ไปลงทะเบียนรับผ้าไตรกฐินข้อกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ ท่านใดจะมาถวายปัจจัยแต่ละสายที่หรือปลีกย่อยต่างๆ ก็เชิญบนวิหารลายคำหลวงพ่อรอรับสายทานศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านตอนนี้คณะหนองป่าข้างเมื่อสักครู่นี่คณะลูกๆหลานๆเนาะ โป่งน้อยแต่ตอนนี้เป็นคณะคุณย่าคุณยายเดี๋ยวโคศกจะโดน เทพพธิดาผู้งดงามเช่นเดียวกัน แม่บอกสมัยเมื่อสัก60 ปีที่แล้วก็งามอย่างอีน้องเนี่ยเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับน่าจะพร้อมแล้วเชิญรับชมจากคณะช่างฟ้อนหนองป่าข้างนะครับเตเปียบินเดชบินเยบินแสนเขื่อนเพชรรตีมาหมดเอาไปนางสาวชนิสรามาหมดจิตามาหมดเอาเลยสิบเอกกิติศักดิ์ดวงดาวันเขื่อนเพชรนางสาวรัตการเขื่อนเพชรเนี่ยนายกัญญานางคำสิทธินาฏกองเวพี่น้องทั้งหลายได้น้อมนำปัจจัยมาบำรุงพระศาสนาในโอกาสวันปฏิณาทานมาเกิดขึ้นนี้ขอเป็นบุญบารมีของเจ้าคุณมามีความสุขความเจริญด้วยอายุวันละสุขภาระปนทุกข์ปนโศกปนโรคปนภัยขอปีเดือนวันยังจงระงับดับหายมีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติเร่งเสียงไม้ด้วยนะจอจากไม้นะครับลำโพงนี้นะครับจะมีอย่างใดนี้สัญญาสิทธิทานังลาภังสุติภาคายาสุขังพลังสิริอายุเจาวันโนจักโภคังปุถุติยาสวะนาวัสสัจจะอายุเจชีวาสิทธิภวันเตสัมหิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุวะเอภวันตรายโยสุขีติคายุโภภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังยัยเอาไปห้อยเอาไปห้อยในบ้านนะไปห้อยบ้าน
โอ้ปรบมือขอบพระคุณอนุโมทนาบุญกับเทพพธิดาจากหนองป่าคั่งคณะช่างฟ้อนหนองป่าคั่งได้เวลามงคลเลิกพอดีครับเที่ยง39 นาทีไปตั้งขบวนแห่นะครับคณะกองสะบัดชัยจากโป่งน้อยคณะช่างฟ้อนหอคำพญามังรายฟ้อนนำขบวนคณะช่างฟ้อนทุกคณะเชิญเลยนะที่อาคารขวามือนะครับศูนย์วิปัสสนาที่มีตราธรรมจักรใหญ่ๆอยู่นะบริขารบริวารกฐินผ้าไตรกฐินของคณะเจ้าภาพทุกสายไปเข้าขบวนแห่ได้เลยเราจะถึงศาลาชวนภาวนาไม่เกินบ่ายโมงครึ่งพร้อมกันบ่าย2เริ่มพิธีมหากุศลบุญกฐินนะครับตอนนี้ท่านใดถือผ้าไตรถือต้นเงินเดี๋ยวผมประกาศเชิญชวนตรงนี้เสร็จผมจะไปรอที่ศาลานะผมไม่เห็นด้านหน้าแล้วนะครับท่านใดจะมาเข้าขบวนแห่เอาบุญด้วยกันเนาะการแห่นี่ก็เป็นการขวานขวายในบุญนะประกาศให้เทวาอารักษ์รับทราบแล้วก็อย่างน้อยเราได้ถือบริขารบริวารเราได้ใช้ร่างกายเราเนี่ยประคับประคองผ้าไตรกฐินพานพุ่มต้นเงินต้นทองบางคนมีศิลปะการแสดงก็โชว์การแสดงก็ถือว่าขวานขวายในบุญนะได้บุญทุกประการเพราะฉะนั้นท่านใดแข็งแรงเดินเหินสะดวกก็ไปเข้าขบวนแห่ด้านหน้าวัดท่านใดไม่สะดวกก็ไปดูที่นั่งเก้าอี้ที่อาคารด้านพระธาตุเจดีย์ตรงอาคารชวนภาวนาลำดับที่นั่งก็จะมีทางคณะวัดร่ำเปิงได้ดูแลต้อนรับน้ำดื่มน้ำฉันถวายพระก็มีฝ่ายน้ำปานะถ้าลงทานนะช่วงที่เสร็จแล้วค่อยเอารถมาจัดเก็บนะครับขอบพระคุณช่างฟ้อนเช่นเดียวกันแม่เห็นถือผ้าไตรนี่แม่ไปเข้าขบวนเลยแม่นะออกประตูวัดขวามือบักไก่นะออกประตูวัดแล้วออกขวามือนะแม่เนอะประมาณสัก100 เมตรโดยประมาณนะครับผ้าไตรที่บูชาเป็นไตรกฐินได้เลยก็ประคับประคองด้วยใจอันบริสุทธิ์บุญใหญ่1 ปีมี1 ครั้งอานิสงส์กฐินนี่มากมายนะไม่มีเวลาได้พูดเรารับทราบกันดีอยู่แล้วไม่งั้นเราไม่มากันอย่างมากมายมหาศาลโดยเฉพาะเราได้ถวายไว้กับวัดร่ำเปิงกับสำนักปฏิบัติธรรมทางหลุดพ้นสายเอกก็คือการปฏิบัติมหาสติปัฏฐาน4นะการถวายทานรักษาศีลนี่เป็นเบื้องต้นของคุณงามความดีเป็นอานิสงส์ได้สุคติโลกสวรรค์มนุษย์สวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแต่ไม่ได้นิพพานสมบัติแต่เป็นบันไดเข้าสู่พระนิพพานสมบัตินิพพานสมบัตินี่ต้องรู้แจ้งแทงตลอดโดยหลักการของสติปัฏฐาน4ของการประพฤติภาวนาเราก็สั่งสมบุญบารมีนะครับแต่ละคณะเรียนเชิญเลยลูกๆกองสะบัดชัยโป่งน้อยนำโดยท่านคุณครูผู้ฝึกสอนผู้ฝึกสอนของโป่งน้อยคณะช่างฟ้อนหอคำพญามังรายเข้าขบวนช่างฟ้อนหนองปากข้างช่างฟ้อนดาวพระศุกร์และช่างฟ้อนของโป่งน้อยด้วยเข้าขบวนเลยลูกแต่งตัวมาตั้งแต่เช้าให้เต็มที่เลยลูกถ่ายทอดสดตลอดงานวันนี้นะครับส่วนยอดกฐินเพิ่มเติมจะประกาศหลังถวายแล้วนะครับว่าเป็นยอดเท่าไหร่ก็จะต่อเนื่องแต่ที่คร่าวๆก่อนบางครั้งที่ทุกท่านใส่ซองมา100-200ถวายผ่านมือหลวงพ่ออาจจะยังไม่รวมแต่ที่โอนมาที่ออกใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยก็เป็นหลักเป็นฐานแล้วเบื้องต้นตอนนี้คุณแม่ชีฝ่ายการเงินนะคณะกรรมการฝ่ายการเงินก็นำมาเพิ่มเติมมีคณะของคุณเด่นศูนย์เจิมคุณอัมภัยพลสิริพร้อมครอบครัว 7,490 บาท
คุณจันเพนแต่งตั้งคุณนวพรเอี่ยมธีรคุณ 10,000 บาทนะ1 กองสาธุสาธุคณะของมหาจุฬาปริญญาโทเอกวิปัสสนาวิทยาเขตนครปฐมศรีโคตบูรณ์นะหรือว่าอะไรนะของนครปฐมชื่ออาจจะไม่ใช่วิทยาเขตนครปฐมอาจจะมีชื่อเฉพาะจำไม่ได้แล้วแต่มาฝึกวิปัสสนาหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานซึ่งหลวงพ่อเจ้าคุณปารภเมื่อคืนนะครับ1 กองนะคณะนิสิตมจรรวบรวมกันมาได้1 กอง 10,000 บาทโอนตรงนี้เลยแล้วก็เขียนจำนวนหรือชื่อนะครับถ้าจะเอาใบอนุโมทนาบัตรหรือยังไงก็ไปหาที่คณะคุณแม่ชีเนาะนะครับเป็น QR code ตรงนี้หรือที่ฝ่ายการเงินนะบางท่านบอกว่าไม่รับใบอนุโมทนาบัตรร่วมด้วย100-200ก็ไม่ไปที่จุดใหญ่นะครับก็จะประชาสัมพันธ์โอนแล้วก็เข้าบัญชีอยู่แล้วนะครับก็จะสรุปยอดประชาสัมพันธ์ทางโฮมเพจของวัดอย่าลืมครับแต่ละคณะออกไปด้านขวาเลยรถที่ขนของอย่าเพิ่งเข้ามานะขอฝ่ายจราจรเราดูด้วยเพราะเราต้องตั้งขบวนกฐินแล้วมันเป็นทางเข้าของกฐินแล้วผมบอกแล้วนะว่ารถขนของโรงครัวเรายังไม่ต้องเข้านะครับเชิญออกไปที่เชิญทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อาคารศูนย์วิปัสสนานะครับตรงที่เป็นตราธรรมจักรใหญ่ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังคุณพี่ปันติตาใจมาพร้อมครอบครัวโอนเข้าบัญชีผ่าน QR Code 100 บาทอนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญฝ่ายโรงครัวรีบขนออกเลยนะช่วงนี้จะตั้งขบวนแห่แล้วกิ่งกะลาโตก็เตรียมเข้าขบวนแห่เนอะนะครับขอพี่ช้างดูขบวนดูระบบจราจรนะครับพี่ชรบทุกคนตำรวจสภ.เมืองด้วยนะครับสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างอาคารปฏิบัติธรรมในโอกาสวันกฐินทานนี้ขอเป็นบุญบารมีของโยมภิกขุพุทธภาษีพร้อมโดยขอความพี่น้องญาติมิตรทุกคนให้ได้มีความสุขความเจริญในหน้าที่กิจกรรมการงานขอให้เป็นที่รักที่เมตตาของเรามนุษย์เทวดาทั้งหลายขอมีความสุขกายสุขจิตให้มีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไปภายภาคหน้านั้นจะมีแต่ดีๆพระบุญที่พิกุลได้กระทำบำเพ็ญตลอดปีแต่ละปีมาขอเป็นบุญนำพาอุปถัมภ์คำจุนให้ได้งอกอำเพ็ญบุญในปรมีธรรมอันประเสริฐในเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและถึงนิพพานสมบัติเป็นที่สุดขอเป็นบุญพระอานิสงส์เพื่อคุณครับเพื่อความรวดเร็วนะป้าออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนอันนี้บ่ใจตัวเจ้าอู้เนอะเป็นคารวาสอู้แต่คำว่าป้าออกไม่ออกญาติโยมเนี่ยขอใจแทนตัวเจ้าแล้วกันจะได้รวดเร็วเราไปตั้งขบวนได้เลยนะจะบ่ายโมงแล้วนะครับเที่ยง48แล้วยังอยู่หน้าวิหารอยู่ขอทุกท่านไปตั้งขบวนด้วยรถที่เก็บอุปกรณ์โรงทานเนี่ยเราอย่าเพิ่งเสร็จแล้วออกประตูด้านหลังไปเลยนะครับต้องขอประทานอภัยท่านใดที่จะไปเข้าขบวนแห่ไม่ว่าจะเป็นต้นกระปะพฤกษ์สารพัดนึกก็คือต้นเงินผ้าไตรกฐินขอเชิญนะครับหมายเลขทะเบียนรถโตโยต้าคอละคังชอชิง7266กทมกรุงเทพมหานครขอไข่ชอชิง7266ขยับรถท่านด่วนครับรถท่านอาจจะขวางทางขบวนก็ได้นะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะไปรอที่ศาลาแล้วหมดตรงนี้ไม่ประชาสัมพันธ์แล้วนะขอท่านไปตั้งขบวนนะครับโยมจะไปนับเองโยมจะไปนับเองจะได้ใครมาเก็บข้าวกล่องที่หลังนะอนุโมทนานะบางคนเป็นห่วงพิธีกรนำข้าวกล่องมาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเสร็จงานค่อยมาเก็บกลับบ้านไปเข้าขบวนเลยนะครับไปเข้าขบวนนะ
ท่านที่ได้รับผ้าไตรแล้วพอออกไม่ออกที่เดินเหินสะดวกไปเข้าขบวนนะได้บุญออกกำลังตัวเพื่อนบอกว่าบุญด้วยการขวานขวายอุทิศร่างกายแห่แหนองค์กฐินถ้าไม่สะดวกก็ไปรอที่อาคารชวนภาวนานะเลยพระธาตุเจดีย์ล่ำเปิงไปขอทุกคนเลยฝ่ายประสานงานของวัดนะตุ๊พี่โจนำพาญาติโยมไปเลยบางคนบางท่านยืนรอกันอยู่ด้านหน้าสำนักงานสงฆ์เนี่ยถ้าท่านไม่ไปคนอื่นก็ไม่ไปนะต้องขอประทานอภัยไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเราได้กราบพระเดียงพระสงฆ์ไว้เวลา 13:30 นาทีแล้วเราจะใช้เวลาการทอดการอัปโลกนกรรมกฐินอนุโมทนาบุญเนี่ยก็คาดว่า 4 โมงเย็นบางคนบางท่านมาตั้งแต่ตีห้า6 โมงเช้าถ้าเดินทางกลับไกลหน่อยก็จะเขาเรียกว่าอิ่มบุญแล้วท่านจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นเวลาบุญก็สำคัญเวลาดูแลสุขภาพร่างกายก็จำเป็นนะครับอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพตุสังกปะจันโทคณะเครื่องเสียงสังเกตดังนี้นะครับได้รับแจ้งมาจากตุ๊พี่โจคณะเครื่องเสียงคณะที่ดูแลคอนโทรเครื่องเสียงถ้าคณะกฐินมาถึงหน้าซุ้มประตูใหญ่เปิดเพลงให้ช่างฟ้อนได้เลยนะน่าจะเอาแฮนดี้ไดรฟ์ไปเสียบไว้แล้วแต่รอว่าเมื่อคณะขบวนเข้าสู่ประตูวัดร่ำเปิงนะครับก็เปิดเลยตอนนี้กำลังฟ้อนเข้ามาแล้วเชิญเลยนะครับฝ่ายเครื่องเสียงครับผมเพิ่มพูนให้ท่านคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อฉลองคุณแม่อาภรณ์จันหอมพันพระบิณฑนิสโรพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรได้มีความสุขความเจริญในด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันยามจบปีจบเดือนจบวันจบยามขอให้มีความสุขความเจริญเลยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามจงมาเกิดมีนั่นจุจะมีจังแต่ดีๆสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังอุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสันนิสโลเอาไปเพิ่มยอดขอบคุณมากนะคุณพ่อขอบคุณมากได้มาร่วมบุญด้วยกันนะนี่น้องชายเหรอคนรอขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณนะอนุโมทนาขอให้มีโอกาสมานะมาทุกปีมีโอกาสมาทำบุญเนาะประชุมสัพพิติโยชยสิทธิธานังราพังสุธีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะโพคังบุติยาสวาสตมัสสะจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีนิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังอนุคุณรักษาไปดูเขาคง
นิชาตุสัพเพปุเรนตุสัพพะจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะเอาปฏิทินไปดูวันปีละเดือนปีนะอ้าวอะไรเอาปฏิทินไปดูเดือนปีนึงนะเอวังโหตุเดลีอาจารัยวันนี้สลีสุปามังพระอันประเสริฐในองค์การที่จะสิบตำรวจท่านธนทรทิศธรรมนางสาววรินทร์พิมลเรือนคุณเดชายยศภูมิคาดอุ่นยมรัตดาลาดอุ่นพร้อมเรียวครอบครัวได้มาถวายอายธรรมถวายพระไตรในงานหลวงปู่สดศิลป์ในวันที่เราพระวันเบิ่งลำเพิงนี้ได้ถวายกฐินทานขอบุญสมปานอานิสงส์ของเรานั้นได้มีรับยศเสริญสุขอันพึงประสงค์ให้มีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติในสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอเป็นพลังบุญเกื้อกูลให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่กิจกรรมการงานให้ยิ่งขึ้นไปนั่นจุจะมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัญญายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังคุณรักษาไปเทนเถอะได้
ตอนนี้ก็ได้แห่ผ้ากฐินได้มาถึงศาลาแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้นั่งที่เก้าอี้นะครับถ้าข้างล่างจะไม่ส่วนมากจะไม่มีชื่อนะครับ ไม่มีหมายเลขนะครับ ข้างล่างเราสามารถนั่งได้เลยนะครับ ตรงลานพระราชเจดีย์นะครับพอเวลาการเรียกชื่อขึ้นมานะครับเราจะเรียกเป็นชุดนะครับชุดที่1ชุดที่2นี้นะครับเพราะชุดที่1ที่2นี่จะอยู่ข้างบนแล้วส่วนที่เหลือจะอยู่ด้านล่างนะครับครับก็ขอกราบเรียนต้อนรับคณะศรัทธาทายกทายิกาผู้สำคัญคณะท่านเจ้าภาพแต่ละสายบุญกฐินที่เดินทางมาตั้งแต่ภาคเช้าและก็ได้ประกอบกองบุญกาลกุศลไม่ว่าจะเป็นการร่วมออกโรงทานทั้งภาคเช้าภาคเพลภาคเที่ยงและมีจิตเป็นบุญกุศลขวัญขวายในบุญทั้งปวงชักชวนญาติธรรมกัลยาณมิตรคณะครอบครัวผู้ใกล้ชิดมาร่วมบุญกฐินทานของวัดรำเปิงตะโปธารามเป็นกฐินสามัคคีซึ่งปีนี้วัตถุประสงค์ของการถวายทานกฐินในการละทานนะเรียกว่าการละทานนั้นก็ปรารภตามระบุไว้ในฎีกากฐินอยู่แล้วก็จะขออนุญาตในส่วนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คงจะประกาศอนุโมทนาขอกราบเรียนต้อนรับด้วยความเคารพยิ่งในฐานะบดีและขอเมตตาพระเดียงพระสงฆ์ลงอาจสงฆ์ในเวลาบ่ายโมง20 นาทีโดยประมาณการจัดลำดับที่นั่งก็เริ่มจากท่านประธานแต่ละสายเสร็จแล้วก็จะเป็นคณะศรัทธา
ผู้มีผ้าไตรกฐินตามลำดับก็จะเรียนเชิญในแต่ละลำดับแถวแห่งที่นั่งทุกท่านจะได้น้อมถวายหลังกล่าวคำถวายผ้ากฐินโดยตามแต่ละแถวที่ท่านประจำที่นั่งก็จะเรียงแถวเข้ามาเบื้องหน้าพระสงฆ์ทุกท่านไม่ต้องกังวลว่าจะได้ถวายรูปใดเพราะกฐินทานนั้นเป็นของสงฆ์อยู่แล้วสงฆ์จะอัปโลกนกรรมมอบให้กับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้ครองผ้าหรือเป็นเจ้าของผ้าทั้งหมดแล้วผ้าที่เกิดขึ้นก็เป็นอติเรกจีวรก็คือจีวรที่เกินมานั้นก็เป็นอติเรกราภเป็นอานิสงส์ตามพระธรรมวินัยของกฐินทานศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านมุ่งตรงต่อพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตามหลักไม่แสวงหาเขตบุญอื่นนอกบวรพุทธศาสนาเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลเป็นทายิกาทายกผู้สำคัญในบวรพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในบริษัทสี่ทั้งปวงอันกอบด้วยภิกษุวันนี้พระภิกษุจะเป็นปฏิฆาหกผู้รับเราเป็นทายกทายิกาผู้ถวายและตำแหน่งหนึ่งเราที่สำคัญคือหนึ่งในบริษัทนั่นก็คืออุบาสกและอุบาสิกาเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นหน้าที่ของบริษัททั้งสี่ที่จะพร้อมเพรียงทำนุบำรุงให้พระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตราบนานเท่านานตามพุทธธรรมนายที่เราเชื่อว่า 5,000 ปีพรรษาการกฐินนี้เป็นปี 2568 การนับพุทธศักราชนั้นนับจากพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว1 ปีดังนั้นต่อเนื่องจากพระองค์ปรินิพพานจึงเป็น 2,569 ปีเราจะได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของชนชาติไทยวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอดีตวุฒิสมาชิกสภานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการฝ่ายทหารตำรวจท่านผู้อาวุโสในตำแหน่งหน้าที่ของบ้านเมืองได้ทั้งเครื่องราชชั้นต่างๆนั้นก็ถือว่าท่านเป็นแบบอย่างของลูกหลานในอนาคตเป็นต้นแบบที่ดีเป็นผู้ทำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาตินั่นคือสถาบันชาติพระศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบวรพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าในข่าวพระราชสำนักหลังออกพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในพระอารามต่างๆบางปีก็เสด็จโดยขบวนสถลมากก็คือทางบกบางปีสำคัญเสด็จโดยขบวนพระยุหญาตราทางชลมากดังที่เราได้เห็นเมื่อปีก่อนที่ผ่านมาเสด็จที่วัดอรุณราชวรารามนั่นเรียกว่ากฐินหลวงเสร็จแล้วก็จะมีกฐินพระราชทานให้หน่วยงานองค์กรต่างๆไปถวายหลักใหญ่ใจความในการถวายกฐินในพระอารามหลวงและจะต่อเนื่องถึงอารามของฆราวาสญาติโยมเรานี้ก็คือเริ่มต้นด้วยว่าขอปวารณาปัจจัยทนุบำรุงอารามเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้นั่นคือทำนุบำรุงวัดวาของพระพุทธศาสนาดังนั้นเช่นเดียวกัน
นะครับ เราจัดกฐินสามัคคีที่เรียกว่ากฐินราษฎร์ราษฎร์ก็คือมาจากราษฎรอันนี้ตามภาษาทั่วไปแต่ถ้าเราจะเข้าใจกันดีก็คือกฐินสามัคคีของเราชุมชนหมู่บ้านที่มีคำว่ากฐินราษฎร์ก็เพราะว่ามีคำว่ากฐินหลวงแต่ตอนนี้เราเข้าใจอย่างเดียวว่าประเพณีของบุญกฐินนั้นเป็นของทุกคนที่ขวานขวายและต้องการในบุญโดยเฉพาะประธานแต่ละสายได้บอกบุญครอบครัวพี่น้องคนประกอบสัมมาชีพได้บอกบุญไปคนละแวกใกล้เคียงเป็นมหากุศลในแต่ละวัดก็ย่อมมียอดปัจจัยทนุบำรุงบวรพุทธศาสนาแตกต่างกันตามกุศลศรัทธาและตามการใช้จ่ายของกิจกรรมพระศาสนาวัดลำเปิงของเราเป็นวัดที่อยู่กันมากมายมีผู้ปฏิบัติธรรมมีสถานที่ต่างๆที่ต้องดูแลก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายถ้าบอกว่ากฐินทานแต่ละปีปรารภซึ่งการผัดเปลี่ยนผ้าตามพระบรมพุทธานุญาตตามพระธรรมวินัยบัญญัติไว้แต่ยอดกฐินทั้งปวงที่เราเข้าใจตามภาษาเราก็คือยอดปัจจัยนี่แหละจะได้ทนุบำรุงบวรพุทธศาสนาวงเล็บเข้าใจง่ายๆว่าเป็นเงินปีดังที่หลวงพ่อพูดเมื่อคืนนี้ว่าปีหนึ่งก็ถือว่าเป็นเงินปีใหญ่สักครั้งหนึ่งให้กิจกรรมพระพุทธศาสนาดำเนินได้สำเร็จลุล่วงได้มีใจเผยแผ่พระศาสนาคนมาอาศัยวัดทำบุญก็ไม่เดือดร้อนเพราะเราจะจำกัดไม่ได้ว่าไม่มีสตังค์ก็ห้ามมาอยู่วัดก็พูดไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้โดยประการทั้งปวงแรงศรัทธาของทุกท่านก็คืออนุเคราะห์ชุมชนเริ่มต้นอนุเคราะห์พระสงฆ์สามเณรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียกว่าทำนุบำรุงพระศาสนาของเราวันนี้จึงเป็นที่ปลื้มปีติของศรัทธาสาธุชนเพราะว่าอานิสงส์แห่งบุญกฐินนั้นครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้มากมายเราก็รับชมจากการดูใน YouTube เรียกว่าไปดูข้อมูลบ้างฟังพระเทศบ้างแต่สรุปโดยใจความก็มากมายหลายประการอานิสงส์ก็แตกต่างบางคนบางท่านบอกว่าเพราะเราถวายผ้ากฐินเราจะบวชพระนี่ในสมัยโบราณพุทธกาลนี่ผ้าไตรจีวรมาโดยอิทธิปาฏิหาริยะแต่บางรูปไม่เคยถวายผ้าเลยเนี่ยเป็นพระอรหันต์ไปแสวงหาผ้ายังโดนแม่โคชนตายเนี่ยไปดูในพุทธประวัติได้นะเรียกว่าเก่งปัญญาแต่ไม่ได้ทำทานที่เป็นบริขารบริวารแห่งเครื่องแต่งเครื่ององค์แต่บางคนก็มีมากเหลือเกินไปที่ไหนอย่างพระศิวลีเถระก็มีคนมุ่งแต่ถวายถ้าพูดถึงพระบ้านเราสมัยนี้มีพระอยู่จำพรรษา7 รูปทำไมว่ากุฏิอาตมาไม่มีใครมาทำไมกุฏินั้นไปเยอะต่างกันนะโบราณก็เช่นเดียวกันบุญบารมีของแต่ละรูปก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสร้างบุญบารมีของแต่ละคนนะแต่ละท่านโดยปรารภบุญผ้าเป็นสำคัญตั้งจิตอธิษฐานบางท่านก็นำบริวารเป็นบาตรเป็นพัดลมเป็นไฟฟ้าเป็นผ้าอาบน้ำเป็นเครื่องต่างๆโบราณครูบาอาจารย์บอกว่าถวายเข็มก็มีความฉลาดปราดเปรื่อง ทุอะไรนะมองแทงตลอดดูดปลายเข็มอันเนี้ยโบราณเขาเปรียบเปรยทำบุญด้วยพัดลมก็ไม่ตกที่ร้อนเย็นสบายตลอดกาลเนี่ยพระอาจารย์โบราณท่านเปรียบแต่ลึกๆเราเข้าไปก็คือเป็นกุศโลบายของการให้เราได้เจริญองค์ความรู้และเข้าถึงว่าเราจะเลือกสรรการทำบุญอย่างไรบางคนบางท่านทำบุญด้วยทุนทรัพย์ที่เราหามาได้ด้วยสัมมาสุจริตชีพหามาได้ยากยิ่งเหลือเกินด้วยหยาดเหงื่อ
แต่เสียสละก็มีพลานิสงส์มากบางคนทำบุญก็เพราะว่ามีคนให้กระตังมาทำตัวเองไม่ได้ขวานขวายเลยก็จะมีพลานิสงส์ต่างกัน5 บาทของแต่ละท่านไม่เท่ากันในชีวิต5 บาทของแต่ละคนไม่เท่ากันในระยะเวลาของแต่ละห่วงชีวิตวันนี้เราจะได้ทำ5 บาทเป็นเบื้องต้นทำ11,000กองนั้นเป็นบาทปาทะก็คือให้เป็นเครื่องถึงแห่งสุขติภพและเป็นเครื่องถึงในอนาคตมีพระนิพพานเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้หลากหลายท่านที่มุ่งตรงมายังวัดร่ำเปิงตะโปธารามอายุวัด500 กว่าปีสร้างในราชวงศ์มังรายพระเจ้ายอดเชียงรายโดยพระนางอัตตปามหาเทวีอัครมเหสีได้รับพระบัญชาให้เป็นประธานการก่อสร้างวัดนี้ถือว่าสุภาพสตรีเป็นใหญ่นะเป็นเจ้าแม่เป็นผู้ประธานการก่อสร้างนะได้รับมอบหมายจากพระราชานะครับก็เป็นที่มาที่สำคัญถ้าจะบอกว่าวัดร่ำเปิงเป็นอารามหลวงของราชวงศ์มังรายก็ว่าได้อย่างเช่นวัดเชียงมั่นเชียงยืนนะครับเป็นต้นเพราะว่าเป็นวัดประจำเมืองแล้วก็ทักษะของร่ำเปิงเนี่ยเขาเรียกว่าถัดเป็นใน8ทักษะของเมืองในการตั้งเมืองของนพบุรีนครพิงค์เชียงใหม่เมื่อบรรพบุรุษบรรพการไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มเผ่าใดอย่างไรก็ตามก็ลุมาถึงความเป็นชนชาติไทยเราก็ได้ดำเนินตามเมื่อบรรพบุรุษสร้างไว้เราต่อเนื่องมันก็จะไปถึงลูกหลานเราเมื่อเขาถามว่าอดีตมีไหมเรานึกย้อนไปมันมีมองไปข้างหน้าอนาคตมันจะมีไหมเมื่อคุณตายังมีทำไมหลานจะเป็นคุณตาไม่ได้ในอนาคตก็จะต่อเนื่องเพราะฉะนั้นปัจจัยที่ทุกคนทุกท่านเสียสละนะครับเป็นสิ่งสำคัญอาจจะรอเวลาสักครู่นะครับตอนนี้ขอกราบพระเดียงพระสงฆ์ครับได้กราบนิมนต์ไว้ในเวลา 13:30 นาทีขอรับหลังจากนั้นองค์ประธานสงฆ์จะได้เมตตาประจำประธานอาจสงฆ์และจะได้เข้าสู่ลำดับขอป้ออาจารย์มกนายกวัดเราได้เตรียมเวรตาลนะครับเตรียมเวรตาลและเตรียมคำแผ่เมตตาเพราะว่าเป็นฮีตเป็นหอยของพี่น้องล้านนาประการหนึ่งวัดอารามแห่งนี้ก็เจ้าเมืองล้านนาโบราณสร้างอีกอย่างหนึ่งโดยดำริของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลขาดเสียไม่ได้จะต้องไหว้พระรับศีลก่อนทำทานจะต้องมีการนั่งสมาธิหลังทำทานแล้วก็มีการแผ่เมตตาในดีกากฐินก็ประกอบไปด้วยประธานแต่ละสายวันนี้มีท่านดร.ชนาทิพย์ท่านสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานนั่งเป็นลำดับแรกและต่อเนื่องด้วยมหาธานบดีเจ้าภาพแต่ละสาย SCG มาเป็นประจำทุกปีปีนี้เมื่อ 2-3 วันก่อนพอดูตัวเลข400,000-500,000จะทะลุล้านหรือเปล่าปิดยอดมานี่เป็นตัวเลข1-9นะ1,200,000นะครับ34,567 บาท89 สตางค์ผมจำเลข1234567 8เลยจำตัวเลขแม่นนะครับช่วงท้ายจะต่อยอดกฐินหลังจากประกาศตามยอดที่ฝ่ายการเงินได้นำมาก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนเมื่อสักครู่พระอาจารย์ก็เอามาให้ผมเพื่อดูยอดเพิ่มเติมนะครับแต่บางครั้งก็จะขอประทานอภัยท่านเจ้าภาพทุกท่านว่าอาจจะไม่ได้ประกาศทั้งหมด
นะครับในรายชื่อ หรือว่าพระท่านอัปโลกเนี่ยท่านอาจจะยกประธานสายใหญ่ๆมาแต่ถ้าให้ท่านอัปโลกทั้งหมด187เจ้าภาพ5 โมงเย็นก็ไม่เสร็จผ้ากฐินทานเป็นของคนนั้นคนนี้187ชื่อที่โอ้โห นะก็จะเป็นเรื่องลำบากกับพระคู่สวด แต่ให้เราเข้าใจว่าเราเป็นผู้มีบุญทุกท่านแล้วก็รายชื่อจะปรากฏใน Facebook ของวัดร่ำเปิงและโฮมเพจและกรุ๊ปไลน์จะประกาศอนุโมทนายอดรวมจะประกาศอนุโมทนาเจ้าภาพหรือที่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะรวบรวมว่าเป็นเบ็ดเตล็ดหรือว่าโดยในนามสำนักงานที่มาบริจาคไว้ก็จะมียอดตัวเลขตรงไหนแดดนั่งหลบเลยนะแม่นะไม่ต้องไปทนแดดนะทำบุญเนี่ยเห็นช่างฟ้อนทนกันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วฟ้อนหน้าวิหารลายคำก็เหงื่อแตกพลักแสดงว่าได้บุญมากขึ้นนะแม่นะ ตอนนี้มีศาลาแล้วอยู่ตรงนี้ตรงไหนที่เก้าอี้แดดแม่ก็ไม่ต้องไปนั่งนะครับนั่งตรงที่ร่มพอเชิญแต่ละแถวขึ้นมาทอดผ้ากฐินเบื้องหน้าพระสงฆ์10 รูปมีหลวงพ่อเจ้าคุณนั่งเป็นประธานเราก็เดินวนลงกลับไปที่นั่งเดิมเมื่อคืนนี้แขกผู้ใหญ่ของเรามีท่านประธานเจ้าภาพได้ซักซ้อมและได้ซักซ้อมท่านจะได้นำพากล่าวหรือว่ากล่าวพร้อมกันอันนี้แล้วแต่ซักซ้อมนะกับผมไม่ทราบละผมก็จะรับหน้าที่เชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระเชิญแขกผู้มีเกียรติจุดเครื่องทองน้อยบูชาองค์หลวงปู่เสร็จแล้วพ่ออาจารย์ก็จะได้นำไหว้พระรับศีลถ้าพ่ออาจารย์บ่นำไหว้พระรับศีลผมจะนำไหว้พระรับศีลแล้วพ่ออาจารย์จะได้สุมาควาตานนะพ่ออาจารย์ก็เตรียมไว้เสร็จแล้วก็จะได้เชิญท่านประธานเนี่ยนำกล่าวคำถวายกฐินซึ่งคำกล่าวถวายกฐินเนี่ยนะครับเป็นแผ่นที่เคลือบประมาณคืบหนึ่งช่วงนี้ท่านว่างท่านก็ซักซ้อมถามว่าเป็นภาษาบาลีสำคัญไหมสำคัญนะถ้าพูดถูกพูดผิดเนี่ยเจตนาตรงว่าถวายกฐินน่ะก็ได้บุญแต่ถ้าพูดตรงอักขระยิ่งได้บุญมากขึ้นเหมือนพระอาจารย์ประโยค9นั่งหัวแถวเมื่อคืนเนี่ยตอนนี้ท่านอยู่เนี่ยท่านบอกว่าอะไรนะแผ่เมตตาในหนังสือขึ้นอีทางกำมังไปลงโหนตุจากช้อนเป็นถ้วยจากถ้วยเป็นช้อนโหนตุนี่เป็นพหูพจน์โหตุนี่เป็นเอกพจน์ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนลงท้ายเป็นมะลิลาภาษามันไม่ตรงนะเหมือนสุภาพบุรุษสวัสดีแต่ลงท้ายด้วยค่ะเนี่ยก็ผิดนิดนึงละภาษาก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านมีเวลาซ้อมก็อ่านเหมือนเราสมาทานศีลบางท่านบอกว่าทำไมบางวัดมีวิสุงบางวัดไม่มีวิสุงมาอย่างพันเตวิสุงอย่างกับผมเนี่ยชอบใช้วิสุงเพราะอะไรผิดข้อเดียวมันแยกกันแต่ถ้าใช้รวมติสรเนนะสหไม่มีวิสุงผิด1ข้อไปเลย5ข้อต่างกันนะเพราะฉะนั้นผมเลือกวิสุงเมื่อคืนที่หลวงพ่อเมตตาให้ทั้งศีล5ศีล8ผมไม่สมาทานศีล8เพราะผมกลับบ้านผมต้องไปบ้านบางทีหิวก็แวะข้างทางทานโจ๊กละ3-4 ทุ่มเมื่อคืนใครที่สมาทานศีล8ท่านก็กล่าวศีล8นะเมื่อคืนนี้หลวงพ่อเมตตาให้ศีลนะทั้งศีล8ศีล5ส่วนรายชื่อผู้หลักผู้ใหญ่เราก็เดี๋ยวขอพี่ช้างได้กราบขอรับเมตตาจากหลวงพ่อในการจุดธูปเทียนเพราะว่าตอนนี้กราบนิมนต์พระสงฆ์ของวัดร่ำเปิงเราขอรับกราบนิมนต์นะขอรับพระคุณท่านเป็นสังฆะสามัญญตาผู้มีความเห็นตรงกันเป็นผู้อยู่ครบถ้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้เป็นผู้มีศีลเสมอกันเป็นผู้มีปวารณากรรมออกพรรษาเป็นทักขินยะบุคคลผู้ควรรับผ้ากฐินสามัคคีของญาติโยมทั้งปวงที่มุ่งตรงต่ออารามนี้
บัดนี้ก็ได้เวลานั้นขอเมตตาพระคุณท่านทุกรูปกล่าวขอใช้เสียงนอบน้อมกราบนิมนต์ด้วยความนอบน้อมขอกราบเรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพทุกสายคณะศรัทธานาบุญทุกท่านเวลา30 นาทีต่อจากนี้เพียงแต่ท่านได้ท่องคำกล่าวกฐินได้นั่งเจริญสมาธิภาวนาก็เป็นเวลาไม่ช้าไม่นานที่เราจะประคับประคองกายลมหายใจเรารองรับบุญกุศลใหญ่ความร้อนความเย็นความกระวนกระวายจะได้หายไปเพราะฉะนั้นนี่คือความมั่นคงแห่งบุญในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณของเราก็ต้องขอประกาศอนุโมทนาเป็นลำดับต้นตั้งแต่ค่ำวานนี้วันนี้ที่มีเพิ่มเติมโดยคณะ SCG ก็มีของคุณขจรเดชแสงสุพรรณซึ่งท่านมาประจำทุกปีนะครับแล้วก็ในการประกอบกองบุญกุศลต่างๆนั้นถัดจากนี้จะไม่มีแล้วนะกฐินของวัดเราใครประสงค์จะนำต้นเงินกระประพฤกษ์สารพัดนึกนำผ้าไตรมาก็เรียกได้ว่าผ้าป่าผ้าป่าเป็นภาษาบาลีก็คือผ้าปังสกุละผ้าเปื้อนฝุ่นตกตามร้านตลาดเก็บจากกองขยะพิจารณาจากผ้าห่อศพมาตัดเย็บเป็นจีวรบริวารผ้าป่าก็คือต้นเงินต้นกระประพฤกษ์เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงเสนาสนะต่างๆดังนี้เป็นต้นนะครับบัดนี้พระคุณท่านทยอยเดินทางลงมาแล้วนะครับถ้าเราพูดแบบภาษาง่ายๆแบบเข้าใจแบบเด็กๆนะคนถือศีล800คนก็คือ800ข้อ800อานิสงส์ถ้าเรานับแบบความเข้าใจทั่วไปพระคุณท่านถือศีลอธิษฐานศีล227ข้อเนี่ย10 รูปนี่ปาเข้าไปกี่ข้อ เป็นพลานิสงส์ยิ่งใหญ่นะอันนี้เด็กเขาคิดกันคิดแบบเด็กผมอันนี้ก็พูดเป็นเรื่องตลกเนาะความคิดแบบเข้าใจง่ายๆเด็กเขาคุยกันเล่นเกมอะไรนะเล่นเกม ROV เป็นไหมอีกคนบอกเล่นไม่เป็นแม่ไม่เล่นเขาด่าว่าไงโอ้แค่เล่นเกมยังไม่เป็นโตขึ้นจะทำอะไรกินหว่า เด็กก็คิดอย่างนั้นจริงๆกับต้องไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นถ้าคิดแบบง่ายอย่างผมก็คือพระคุณท่านกี่รูปนี่เราก็ได้บุญมากเท่านั้นแหละ ศีลมากเท่าไหร่ก็ได้มากเท่านั้นแหละนะถ้าคิดแบบง่ายๆนะเป็นตรรกะแบบง่ายๆวันนี้พระคุณท่านมากกว่า30 รูปเนี่ยเราก็ได้บุญเยอะนะถ้าเราไปถวายกฐินวัดใดวัดหนึ่งมีพระ1 รูปสามเณร3 รูปเราน้อยใจละแต่น้อยใจนี่ไม่ได้เป็นคุณงามความดีของกฐินแล้วนะเพราะว่าอะไรกฐินนี่ต้องบริสุทธิ์เขาถึงบอกว่าเวลาทำบุญใดๆก็ตามนี่ประเพณีล้านนาจึงมีการสุมาครัวตาลนะจะต้องบอกว่าข้าวของเครื่องทานตกที่ต่ำย่ำที่สูงเวลาแต่งดาครัวตาลพูดสบทสบอยด่าว่าลูกหลานไปเดินข้ามบ้างทำไปด้วยบ่นไปด้วยแต่เวลาจะทานนี่จะต้องให้บริสุทธิ์เมื่อวานใครมาร่วมพิธีในการสมโภชกฐินเนี่ยเราจะเห็นว่าหลวงพ่อสวดมนต์บทใหญ่เลยพร้อมคณะสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ผ้าไตรทุกไตรประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เจ้าภาพทุกสายนะครับก็จะได้ร่วมบุญกันในช่วงท้ายต้นเงินเนี่ยนะเวลาเราถวายเฉพาะผ้าก่อนนะพอพระท่านอัปโลกนกรรมก็คือประกาศเป็นภาษาไทยแต่ถ้าบางธรรมเนียมวัดจะประกาศเป็นภาษาบาลีถวายพระให้รูปใดเป็นองค์ครองพระสงฆ์ทางนั้นก็จะมีอานิสงส์และท่านจะต้องลงโบสถ์ไปสวดยัตติทุติยกรรมนะไปสวดยัตติอีกทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อ
ท่านอัปปโลกหรือว่าผ้าไตรสามไตรนี่จะมีผู้ประคองและท่านเจ้าภาพหรือเจ้าภาพแต่ละสายก็พี่ช้างกำลังขอรายชื่ออยู่ เสร็จแล้วก็ได้วางไว้ยังไม่ต้องประเคนให้พระท่านประโลกก่อนก็คือรับไว้แต่พระท่านจะประเคนนั่นแหละนะแต่ว่าพระท่านจะประกาศมอบให้อีกองค์หนึ่งส่วนต้นเงินเวลาเราขึ้นมาเราไม่ต้องถือต้นเงินมาด้วยนะให้พระท่านรับผ้าไตรให้หมดก่อนแล้วต้นเงินบริวารค่อยมาถวายหลังจากถวายบาตรถวายบริขารกฐินก่อนถ้าเราถือผ้าไตรมาด้วยมือนึงถือต้นเงินมาด้วยไม่งามเพราะว่ากฐินเนี่ยเราปารบผ้าเป็นเบื้องต้นก่อนพอรอบที่สองเราค่อยขึ้นมาถวายเงินนะครับพอถวายผ้าเสร็จค่อยถวายบริวารต่อด้วยต้นเงินนะครับบริวารก็คือวางอยู่ที่ด้านขวามือผมบริวารกฐินที่สำคัญเริ่มตั้งแต่บาตรปิ่นโตอาสนะผ้าอาบน้ำเรียกว่าผ้าสำรองหรือว่าไตรบริวารผ้าห่มหมอนมุ้งอันนี้เรียกว่าบริขารสมัยก่อนก็มีกรดนะจนถึงเครื่องมือช่างเหมือนกฐินพระราชทานนี่จะเริ่มต้นด้วยบาตรไล่มาจนถึงมีโคมไฟด้วยนะสุดท้ายก็เป็นเครื่องมือช่างแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นต้นเงินเป็นต้นเงินถ้าเป็นกฐินหลวงเนี่ยก็จะเป็นซองปวารณาปัจจัยแต่ญาติโยมเรานี่ปลื้มอกปลื้มใจให้ทุกคนอนุโมทนาด้วยนะครับตอนนี้เพิ่มเติมมาได้ยอดล่าสุดแล้วอุบไว้ก่อนหวยจะออกเลขที่เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นช่วงท้ายก่อนที่พระคุณท่านจะได้ประกาศอนุโมทนาผมจะขอเป็นผู้แทนศรัทธาสาธุชนประกาศยอดกฐินนะครับเสียงดังไปถึงด้านนอกโรงทานน้ำทั้งหลายทั้งปวงก็ยังไม่เก็บนะสแปร์ไว้นะน้ำเย็นๆหวานๆเสร็จพิธีก็มอบให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านหลังจากลงศาลาแห่งนี้แล้วนะครับส่วนอาหารถ้าหมดแล้วก็ทยอยเก็บโดยเฉพาะเต็นท์โรงทานเนี่ยสามารถที่รถเข้ามาได้แล้วด้านหน้าวัดเอาช่วงนี้แหละสะดวกนะครับส่วนท่านใดมาร่วมในพิธีก็ขอเรียนเชิญนะครับเพราะบางท่านอาจจะห่วงอุปกรณ์เตาแก๊สก็อาจจะนั่งเฝ้าถ้าเก็บแล้วก็ขึ้นมาได้นะครับขึ้นมาที่ศาลาพระสงฆ์เราพร้อมหรือยังว้าวเรื่องพร้อมแล้วป่ะจะได้โมทนานๆครับขออนุญาตทุกท่านนะครับว่าเราได้ซักซ้อมเมื่อวานและวันนี้ขอรับเมตตาจากทุกท่านนะครับว่าในขณะที่พิธีกรเรียนเชิญแต่ละแถวนะครับหรือว่าที่ซักซ้อมแล้วเมื่อคืนนี้ใน3ไตรก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่กับผมไม่ได้ทราบนะครับก็จะอาศัยพี่ช้างช่วยอำนวยความสะดวกแด่คณะท่านเจ้าภาพถ้ากับผมเรียนเชิญแต่ละแถวขึ้นมาเพื่อวางผ้าไตรนะครับ
เป็นลำดับหมายเลขไหมพี่ช้างหรือว่าเป็นแถวไม่ต้องเอาหมายเลขแล้วครับตอนนี้หมายเลขมันไม่รันก็คือเอามาถวายแต่ละแถวเลย10รูปครบก็เดินออก10รูปครบก็เดินออกนะเพราะแถวด้านบนเนี่ยหน้ากระดานก็มากกว่า10แถวละด้านล่างก็เกือบ20เลยแถวที่ศาลาลายเพราะฉะนั้นต้องอาศัยฝ่ายอำนวยความสะดวกด้วยเพื่อความงดงามเพราะบางท่านก็อยากได้ภาพสวยๆให้พร้อมกันค่อยวางนะค่อยวางถวายนะค่อยน้อมประเคนเราไม่รีบนะบุญนี้การกระทำไม่ต้องรีบแต่ต้องรีบสร้างบุญแต่เวลาในการประกอบบุญนี่ต้องพร้อมทั้ง3กาลเวลาพร้อมเริ่มต้นพร้อมท่ามกลางและพร้อมที่สุดนะเขาบอกว่าบุญไม่ต้องรีบแต่ต้องรีบในการทำแต่ในขณะทำต้องปราณีตต้องเคารพในวัตถุทานของเราโบราณในสมัยพุทธกาลมีนางหนึ่งเรียกว่านางปัญจบาปจริงๆนางชื่ออะไรไม่ทราบละแต่นางนี่ถวายดินเหนียวพระคุณท่านไปบิณฑบาตคงประสงค์ดินเหนียวดินโคลนนางก็ทำนาอยู่ถ้าจะทะเลาะกับสามีไม่ทราบได้บอกสมณะมาทำไมอัตมาภาพดูก่อนน้องหญิงอัตมาภาพต้องการดินที่มันสามารถไปปั้นเชื่อมเจดีย์ได้ก็คือเหมือนดินเหนียวไปพอกนางก็กำลังโมโหอยู่ม้วนนะเอามือเรียกว่าทำให้ดินที่คันนามันเหนียวแล้วก็โยนใส่บาตรพระเอาไปเลย ภาษาเมืองเอาไปเลยสมณะเอาไปใช้เลยอย่างเงี้ยด้วยอานิสงส์อย่างนั้นนะผิวนางนี่นุ่มนิ่มแต่ว่า5อย่างของนางเนี่ยอยู่คนละที่ละทางข้อศอกก็ไม่เป็นข้อศอกข้อมือก็ไม่เป็นข้อมือผิดที่ผิดทางเรียกว่านางปัญจบาปอันนี้ทำบุญไม่ปราณีตไม่เคารพในวัตถุทานของตนนะครับขอทำไปทีแต่อานิสงส์ที่ถวายดินเหนียวเนี่ยผิวนางเนี่ยจับเมื่อไหร่ก็รู้สึกพิศวาสนะโบราณว่าอย่างนี้นะครับบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาเดินทางยังขึ้นมายังอาคารแห่งนี้เพื่อเป็นประธานสงฆ์ในการเป็นปฏิฆา6ผู้รับในกฐินทานของสายทานศรัทธาทุกท่านเบื้องต้นก็ได้เกริ่นนำเพื่อให้ทุกท่านได้เจริญศรัทธาได้เตรียมพร้อมนะครับได้เจริญศรัทธาได้เตรียมพร้อมในการประกอบมหากุศลอันยิ่งใหญ่เรียกว่าบุญกฐินสามัคคีประจำปีพรรษาการ 2568 บัดนี้เป็นดิถีมงคลเลิกแห่งบุญอันยิ่งใหญ่แห่งสายทานศรัทธาของทุกคนทุกท่านในแต่ละสายบุญแห่งมหากฐินสามัคคีขอเรียนเชิญท่านประธานสายบุญกฐินท่านดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานทั้งคู่ได้ประคองเทียนชนวนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับศรัทธาสาธุชนประนมมือกัดอัญชุรีนอบน้อมพระรัตนตรัยเพื่อน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชาพระคุณแห่งครูบาอาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดร่ำเปิงและโดยคณะศิษย์
ในการเป็นประธานแต่ละสายประจำปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันเบื้องหน้าภาพขององค์หลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคลมหาเถระขอเรียนเชิญคุณขจรเดชแสงสุพรรณได้จุดเครื่องทองน้อยบูชาพระคุณแห่งองค์หลวงปู่ครับท่านผู้บริหาร SCG นะครับท่านเดินทางมาเป็นเจ้าภาพสายกฐินของวัดร่ำเปิงทุกปีนะครับและขอเรียนเชิญท่านขจรเดชแสงสุพรรณได้น้อมถวายพัดรองที่ระลึกแด่ประธานสงฆ์ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณมาลินีวราหกิจได้น้อมถวายพานขอศีลครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระโดยพร้อมเพรียงกันอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมายังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามาตติยามปิมายังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุท
ธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌัปปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย สาธุครับลำดับนี้ตามแบบประเพณีล้านนาจะได้เรียนเชิญป้าอาจารย์มคณายกนะครับได้เวตาลนะครับได้สุมาขวตาลซึ่งขวตาลที่สำคัญก็คือผ้ากฐินของแต่ละท่านนะครับแต่ละสายพร้อมทั้งบริวารต้นเงินกฐินต่างๆนะครับ นะมามิสัพพวัตถุตานังสัพพังโตสังขมาทะเมพันเตสาธุโอกาสะคาแต่สัพพะเยื่องเครื่องว่าครัวตาลสหบริวารหลายและหลากพร้อมทุกภาคนานาอันศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้สนงคงและควายตกแต่งสปะแห่งตานาอันหาได้มาด้วยชอบประกอบด้วยเจตนาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาคือได้ไปรอดไปถึง5,000 วาษายามเมื่อดาตกและแต่งเกิดแบ่งสร้างของตาลบ่ได้แบ่งปันยุดและย่อนหล่อนได้กินก่อนแล้วตาลลูนจึงได้น้อมนำมายังทุปะบุพภาลาจาดวงดอกเข้าตอกพร้อมเตียนไฟน้ำสุกันโทกะหมดจดสดและใส่จื้นจอย
ผู้ขาน้อยก็ขอสุมายังสหบริวารลายเยื่องอันเป็นเครื่องว่าของตาลขอเครื่องวิเศษสนะตาลเจ้าหายและโผดลดโทษให้กลายเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณ์ทำไปป้ายหน้าแก่ศรัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสันติจะโตสังอสันติจะโตสังอติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปนโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนสุนันตุพลโตเทวสังคายโยฟังลาฝูงเทพเทวดามวลหมู่อันตังอยู่ทั่วทุกดาวเขตโค้งไข่แผ่นดินไก่อากาศกว้างหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาลไพรพนมตลาบตราบถึงเทพเทวดาทั้งหลายอันปกปักรักษายังอาวาสอารามคามวาสีวัดรำเพิงตะโพธารามแห่งนี้ยาวนานเมินมาถึง533 วาษาอันปกปักรักษาอย่างตนและตัวของสมณศรัทธาและมูลศรัทธาจุผู้จุคนนั้นขออัญเชิญมาร่วมปัตตานุโมทนาตานวรขีญาตตานกับท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายได้ตกแต่งแป้งและดาของกินของตานทั้งหลายมาวางเวรเกณฑ์ถวายไว้เบื้องหน้าปฏิทลัยรัตนพานแผ่วพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการอันเป็นแก้วแสนจะวิเศษวิตูลเตศมรกตแสงใสสีประภามณีนั้นต่างจมและจื้นว่ามีก้าลายหมื่นและหลายแสนทั่วแดนดินถิ่นลุ่มไตจะหาแก้วใดไหนเปรียบปาน3 ดวงครานแห่งแก้วเจ้าศรัทธาทั้งหลายจึงขอน้อมเกล่าวกราบวันทาตามมคตภาษาบาลีกล่าวว่าโยสันนิสินโนวัลโพธิมูเลมาลังสะเสนังมหันติงวิชัยโยสัมโพธิมาคัจฉิงอนันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปนะมามิพุทธังตังปนะมามิธัมมังตังปนะมามิสังฆังติรัตนังสาธุโอกาสะบรมพุทธาติรัตนพานแผ่วพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการในทีฆากาละบัดนี้ยามนี้ก็เป็นวันอันดีแสนจะวิเศษเหตุว่าเป็นวันอาทิตย์แรมนั้น5 ค่ำของเดือนเกียงตั้งเหนือมาตรงกับวันที่12 ตุลาคม 2568 ตามอายุการของพระพุทธศาสนาเจ้าภาพและเจ้าศรัทธากฐินทานทั้งหลายของปีนี้นั้นไม่มีคณะศิษยานุศิษย์กฐินสามัคคีบุญสามัคคีธรรมมหากุศลในร่มบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคะโลซึ่งปรากฏลายนามลายชื่อนั้นต่อไปนี้ท่านด็อกเตอร์ชนาทิพย์คุณสุวัฒษาพัชรศิลป์โอฬารพร้อมคณะของบริษัท SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปนำโดยคุณขจรเดชแสงสุพรรณคุณจิตราคุณเนื่องคุณสุ
นันกลั่นประยูนพร้อมโดยคณะคุณแพรคุณชโยคุณพัชระคุณเสาวภาคคุณนิชาภาคุณกฤตินแก้วกฤติยานุกูลคุณสุรดาคุณปุณรดาคุณบุชยาพลวรานนท์คุณมาลินีวราหะกิจคุณแม่จำเนียนกลิ่นขจรพร้อมลูกหลานคุณวราพรคุณอานัทพงษ์สุทธิรักษ์คุณสุวิมลเลิศวีระสิริกุลสมณศรัทธาพระพวินฐานิสโรคณะบุตรธิดาบุตรหลานคุณพ่อวงแม่เฮือนจินาตะคุณไพรัตน์อมฤตโชติพร้อมครอบครัวพลเอกสกลคุณนวลอนงสัจจานิตพร้อมครอบครัวพลตรีอภินันท์คุณชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งพร้อมครอบครัวและข้าราชการกองพลทหารราบที่5พร้อมโดยหน่วยเฉพาะกิจยะลาตลอดไปจนถึงบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตมีใจเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนามาถึงกันพร้อมนาเวลาถวายตานเวลานี้นั้นพร้อมใจกันตกแต่งแป้งและดาวิเศษณตานทั้งหลายอันมีทูปะบุพภาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนเครื่องกปิยพันธ์ไทยธรรมไทยทานทั้งหลายมาวางเอาไว้เบื้องหน้าพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการพร้อมแล้วที่จะถวายเป็นตาลถวายเป็นกฐินทานประจำปี 2568 ปีนี้นั้นขอบุญกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วบัดนี้และยามนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้รับซึ่งประโยชน์โสธิผลอุปัฏฐวะกังวลอ้นตรายภัยต่างๆอันมีราชภัยโจรภัยมนุษยภัยอมนุษยภัยอัคคีภัยอุทกภัยโลกันตละภัยตลอดไปจนถึงภัยพยาธินอกเหนือในตนทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ขอให้ได้ระงับดับหายนับตั้งแต่บัดนี้ยามนี้เป็นต้นไปขอให้ได้มีแต่จตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะและพละทั้งอายุปีอายุวันอายุเดือนอายุยามทั้งโจกปีโจกวันโจกเดือนและโจกยามตลอดไปจนถึงวุฒิสติปัญญาต่างๆนั้นก็ขอให้ได้จำเริญไปใจเป็นที่ไกลแก่มหาเนรพันเจ้าอันจักมีมาถึงแก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายภายภาคหน้านั้นอย่างเตี้ยงแท้และดีลีพร้อมกันในคราวครั้งนี้ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลต่างๆดังที่กล่าวมาไปรอดไปถึงยังบรรพบุรุษบรรพชนบุคคลอันเป็นที่รักที่เคารพนับถือเคยมีอุปการะล่วงลับทำกาละจากศรัทธาไปตามการตามเวลาไปรอดไปถึงยังเทวบุตรเทวดาเจ้าตี้แม่ธรณีเจ้ากรรมและนายเวรตลอดไปจนถึงสรรพสัตว์น้อยและใหญ่ในวัฏสงสารขอให้ได้มาฮับเอาซึ่งปัตตานุโมทนาตานกุศลตานบารมีในคราวครั้งนี้อย่างเตี้ยงแท้และดีลีบัดนี้ขอโอกาสอาราธนาพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการได้มีธรรมะเมตตาไหวนาปฏิฆะรับเฮาเสียซึ่งวิเศษณทานทั้งหลายเพื่อให้ได้แล้วได้สมดังกรรมมุ่งมาตรปรารถนาพาธนาของศรัทธาตั้งแต่เก่าและเงาสาธุโอกาสมายังพันเตอิมานิอคิทุปะบุพภา
ลาจะตานังโอตนะพิขาหารตนังสหปุจูปการณะวิเศษตานังภาชนะตานังสัพพวัตถุนานาตานังกะทินะจิวรตานังทาเปตวาพุทธธรรมสังคัสสะสักกัจจังเตมะปุเจมะทุติยัมปิตติยัมปิอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะพุทโธคารโวธัมโมคารโวสังโฆคารโวนะโมวิสุทธังติภเวคนาทังสว่างขาตังวิมารังทักขินาหัตถังสัพปังโตสังขะมันตุโนครับป่ออาจารย์มกนายกได้นำสุมาขอทานเบญทานนะครับลำดับนี้จะขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านอีก3ท่านนะครับได้ยืนขึ้นเพื่อจะประคองพาดนะครับและจะได้ให้ท่านประธานสายกฐินประธานอุปถัมภ์นะครับได้นำกล่าวท่านใดที่มีคำกล่าวที่อยู่ด้านข้างนะครับเราก็เตรียมกล่าวแล้วก็ทุกท่านนั่งประจำที่นะยกเว้น3ท่านที่ประคองผ้าไตรใหญ่เรียกว่าไตรมหากฐินไตรคู่สวดจะได้ยืนกล่าวในที่ชุมนุมสงฆ์นะครับแจ้งข่าวบุญด้านนอกด้วยนะประคับประคองผ้าไตรกฐินทุกไตร3ท่านที่ถือผ้าไตรใหญ่จะยืนขึ้นนะครับกอบด้วยท่านดร.ชนาทิพย์พร้อมครุสมรสนะครับท่านขจรเดชและท่านมาลินีนะครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าอาวาสวัดล่ำเปิงตะโพธารามและเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วข้าพเจ้าขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติสาธุชนญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านสำรวมกายวาจาใจตั้งจิตเป็นกุศลเพื่อตนเองและครอบครัวสืบสารพระพุทธศาสนาต่อไปโดยตั้งนะโม3จบโดยพร้อมเพรียงกันและว่าตามอิมังพันเตตั้งนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพันเตอิมังพันเตสัปปะริวารังสัปปะริวารังกฐินะจีวรทุสังกฐินะจีวรทุสังสังคัสสะสังคัสสะโอ
โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต สังโฆ สังโฆ อิมัง อิมัง สัปปะริวารัง สัปาริวารัง กทินะจิวระทุสัง กถินะจิวระทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจา ปฏิฆะเหตวาจา อิมินา อิมินา ทุเสนะ ทุเสนะ กะทินัง กะทินัง อัทธรตุ อัฏฐระตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีครตัง ทีครตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว คันรับแล้ว จงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้ จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์และความสุข เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทิน สิ้นกาละนานเทิน สาธุ ท่านจะได้นำไปวางทอดหน้าผานแว่นฟ้าทั้งสามไตรมหากฐิน และจะได้น้อมประเคนนะครับ ให้กับพระผู้สวดและเรียนเชิญท่านกลับประจำที่นั่งรับรองเดิมในแผ่นคำอ่านนำกลับที่โต๊ะเราด้วยนะครับได้ประเคนนะครับ และคำกล่าวเดี๋ยวเราเอากลับมาที่โต๊ะเลยนะครับ ผ้ากฐินนทานกับทั้งผ้าอดิสังสะบริวารทั้งปวงเนเป็นของบรรดาคณะเจ้าภาพกฐินสามัคคีมหากุศลในบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ซึ่งมีรายนามชื่อเป็นต้นดังต่อไปนี้ ดร.ชนาทิพย์คุณสุวัฒษาพัชรศิลป์โอรานพร้อมด้วยคณะบริษัท SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปคุณจิตปราคุณเนื่องคุณสุนันท์กลั่นประยูนพร้อมด้วยคณะคุณแพรคุณชโยคุณพัชระคุณสวภาพคุณนิชาภาคุณกฤตตินแก้วกิตติยานุกูลคุณสุรดาคุณปุณรดาคุณบุชยาพลวรานนท์คุณมาริณีวราหากิจคุณแม่จำเนียนกลิ่นขจรพร้อมบุตรหลานคุณวราพรคุณอานัทพงษ์สุทธิปรักษ์คุณสุวิมลเลิศวีระสุริกุลสมณศรัทธาพระภวินฐานิสโรคณะบุตรธิดาบุตรหลานคุณพ่อวงคุณแม่เฮือนจินาตะคุณไพรัตน์อมฤตโชติ
พร้อมครอบครัวพลเอกสกลคุณนวลอนงสัจจานิตพร้อมครอบครัวพลตรีอภินันท์คุณชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งพร้อมครอบครัวและข้าราชการกองพลทหารราบที่ 5พร้อมหน่วยเฉพาะกิจยะลาและบรรดาคณะเจ้าภาพศิษยานุศิษย์วัดลำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทุกสายสมทบผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาช่วงไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเปลื้อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายได้สังวรรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกรเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิดผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาจารย์เจ้าอาวาสวัดร่ำเปิงตะโปธารามเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2และเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควรก็จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซก็จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันด้วยเถิดสาธุขอบหน้าที่ชุมนุมสงฆ์แห่งพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบไตรมาสมีทิฏฐิสามัญญตาศีลสามัญญตาพร้อมเพรียงกันได้ประกาศอัปปโลกนกรรมยกผ้ากฐินทานประจำปี 2568 ถวายองค์ครองคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ซึ่งคณะสงฆ์จะต้องลงสังฆกรรมในอุโบสถเป็นลำดับต่อไปให้เสร็จสิ้นภายในค่ำคืนนี้ลำดับนี้ผ้าไตรทั้ง3ผืนจะเชิญไว้เบื้องหน้าพระพุทธปฏิมานะครับ
ขอเชิญผ้าไตรทั้ง3ผืนเลยนะครับเชิญมาด้านนี้เลยป้ออาจารย์เขาเชิญเลยนะครับน้องทอยนะและจะได้ถวายอัฐบริขารแห่งพระมหากฐินหรือว่าผ้ามหากฐินก่อนนะครับเสร็จแล้วจะเป็นถวายผ้ากฐินของญาติโยมทุกคนนะครับช่วงนี้ขอเวลานิดนึงการอัปโลกเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผ้าทั้ง3ผืนนี้จะต้องเข้าอุโบสถเพื่อให้พระท่านสวด2 รอบตั้งยติ1 รอบเพื่อมอบแล้วเป็นสังฆกรรมพระเดชพระคุณจะต้องกรานกฐินตามที่ท่านประธานเจ้าภาพได้ระบุว่าเมื่อรับแล้วขอได้โปรดการกฐินด้วยผ้าผืนนี้นั่นจะต้องไปทำวิกัปไปทำพินทุนะครับลำดับนี้จะเป็นการถวายอัฐบริขารบริวารแห่งผ้ามหากฐินที่องค์ครองเรียนเชิญท่านดร.ชนาทิพย์และท่านสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานได้ถวายครับค่อยๆลำเลียงเข้าไปคุกเข่าเข้าไปเลยนะน้องทอยนะจะขอเรียนเชิญแขกผู้ใหญ่3 ท่านในชุดแรกขอเรียนเชิญท่าน2 ท่านนี้ก่อนนะครับครับเมื่อน้อมประเคนอัฐบริขารบริวารแห่งผ้ามหากฐินในชุดนี้แล้วขอเรียนเชิญคุณขจรเดชครับได้น้อมประเคนในชุดที่2นะครับประเคนแด่องค์ครองนะครับบริวารทั้งหลายทั้งปวงเป็นขององค์ครองนะครับตามที่คณะสงฆ์ได้ยินยอมมอบถวายและพระคุณท่านจะแบ่งเป็นของสงฆ์ประการใดนั่นเป็นสังฆกรรมนั่นเป็นส่วนของคณะสงฆ์นะคำว่าทอดมีอยู่2 อย่างเท่านั้นทอดกฐินกับทอดพระป่าพอทอดคือทอดธุระและเป็นภาระของคณะสงฆ์ที่จะไปดำเนินการไม่เกี่ยวกับเราละเราไม่ไปตัดเย็บจีบรให้ท่านแล้วนะขอเชิญคุณมาลินีวราหกิจครับในบริขารแห่งมหากฐินนะครับครับและท่านจะถวายร่มเป็นลำดับสุดท้ายนะครับในอัฐบริขารที่จำเป็นในปัจจุบันนี้นะครับลำดับนี้ขอเรียนเชิญแถวแรกที่ถัดจากคุณมาลินีวราหกิจนะครับตั้งแถวเบื้องหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยครับ10 ท่านครับพร้อมกันค่อยน้อมประเคนนะครับการประเคนผ้ากฐินหรือว่าผ้าอดิเรกนี้ขอให้พร้อมกันนะครับให้ครบ10 ท่านแล้วนั่งลงครับผมถ้าสะดวกนะครับแล้วก็น้อมประเคนโดยพร้อมเพียงกันนี่คือผ้ากฐินทั้งปวงนะครับทุกท่านเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินสามัคคีประจำปีนี้ซึ่งตามพระธรรมวินัยเรียกว่าอดิเรกจีวรที่เกิดขึ้นเป็นอานิสงส์แห่งกฐินทั้งปวงในท่ามกลางแห่งพระสงฆ์ขอเชิญแถวที่10 ท่านที่อยู่บนศาลาไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงหมายเลขนะครับนอกจากท่านที่อยู่ศาลาบาทด้านล่างเพราะบางท่านถือหมายเลขแต่ว่าท่านขึ้นมานั่งข้างบนท่านไม่ต้องไปนั่งว่าไม่ต้องไปกังวลว่าท่านเป็นชุดที่1ชุดที่2ขอให้ครบ10 ท่านโดยเรียงลำดับหัวแถวและท่านไม่ต้องมุ่งตรงต่อพระสงฆ์รูปใดนะท
ทั้งนั้นเป็นของสงฆ์ครับเมื่อพร้อมแล้วในลำดับท่านที่10ได้น้อมประเคนโดยพร้อมกันครับกราบอนุโมทนาบุญครับเสร็จแล้วค่อยๆกลับประจำที่นั่งครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปรารภแล้วว่าอดิเรกจีวรทั้งปวงนั้นใช้ประโยชน์อย่างไรอดิเรกผ้ากฐินนั้นใช้ประโยชน์อะไรบ้างเมื่อค่ำคืนนี้ในการเทศน์อานิสงส์กฐินขอเชิญแถวที่2และแถวที่3ให้ครบ10นะครับแถวที่3ในศาลาลุกได้เลยนะครับหัวแถวออกจากฝั่งพิธีกรเลยนะครับจะได้ไม่ต้องออกด้านข้างฝั่งขวาออกซ้ายมือแล้วก็ไปเรียงให้ครบด้านหน้าพระคุณท่านครับกราบขอบพระคุณผมได้ปรารภเบื้องต้นแล้วนะครับทุกท่านให้เคารพในวัตถุทานประคับประคองดังทองคำที่มีมูลค่าถึง 60,000 แล้วนะตอนนี้ค่อยๆวางค่อยๆประเคนนั่งลงและประเคนโดยพร้อมกันถ้าท่านสะดวกนั่งถ้าไม่สุขภาพไม่อำนวยก็ยืนประเคนได้นะครับอนุโมทนาบุญครับกลับที่รับรองเดิมขอเรียนเชิญในแถวที่3ที่ยังคงอยู่นะครับที่ยังไม่ได้ถวายและแถวที่4ฝั่งพิธีกรนะครับให้ครบ10คนเลยนะครับครบ10ท่านทานบดีให้พร้อมกันค่อยน้อมประเคนด้านล่างก็จะเป็นลำดับหมายเลขชุดนะครับแต่ถ้าในชุดหมายเลข1ไม่ครบก็อาจจะเรียนเชิญท่านที่นั่งชิดถัดไปขึ้นมานะครับจะได้สะดวกแม่ไปนั่งให้ครบนะ10ท่านขอฝ่ายประสานงานถ้าไปเกินแล้วท่านจะยืนนานนะแม่นะ แม่บอกไม่เป็นไรบุญแม่ทนได้หลวงปู่สอนเสมอน้อมประเคนนะครับครบ10หรือยังอีก1ท่านขอพร้อมกันก่อนนะครับหลวงปู่ทองของเราบอกว่านิ่งได้ทนได้แล้วจะเห็นเห็นมรรคผลนิพพานพร้อมแล้วประเคนครับกราบอนุโมทนาบุญในคำรบที่4ของฐานบดีทั้ง10ท่านเมื่อประเคนแล้วท่านเดินวนออกขวาเลยนะครับทางพี่ช้างเลยแถวด้านบนถัดมาครับอีก10ท่านครับขอให้ทุกท่านประคับประคองผ้าไตรผ้ากาสาวพัสผ้ากฐินของเราด้วยความบรรจงปราณีตเป็นวัตถุทาน1ปีมี1ครั้งนะท่านอาจจะไปทอดหลายๆวัดก็อาจจะเห็นวัฒนธรรมปฏิบัติต่างกันของแต่ละวัดแต่วัดเรานี่ยินดีอนุโมทนาให้ทุกท่านได้เตรียมเต็มเปี่ยมด้วยบุญมหากุศลครบ10หรือยังเหลือ2ท่านนะพร้อมยังครับถวายแล้วลุกขึ้นกลับที่นั่งรับรองเดิมถ้าแม่สะดวกแม่วนขวาเลยนะเดินไกลนิดนึงถ้าวนซ้ายกลับมาก็จะสวนแถวปริญญาเหมือนรับปริญญาบัตรเลยลำดับถัดไปครับ10ท่านของพระอาจารย์คณะพระอาจารย์ครบแล้วถ้าครบ10แล้วเดี๋ยวของคณะพระอาจารย์ที่อยู่ด้านบนรอก่อนนะครับพระอาจารย์ถวายได้นะพระอาจารย์ถ้าเป็นพระอาจารย์ที่จำวัดจากวัดอื่นกฐินนี้ห้ามพระในวัดตัวเองถวายพระในวัดนะแต่พระวัดอื่นถวายได้ไม่ได้อยู่จำพรรษาด้วยกันนี้ถวายได้ผ้านะครับกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญในชุดที่5นี้อีก10ไตรครับในชุดที่6เชิญเลยนะครับเชิญด้านล่างอีก1ท่านเนาะครบนะถ้าครบ10ให้พร้อมกันก่อนนะครับมีภาพถ่ายทอดสด
โยมที่อยู่ทางบ้านก็จะได้อนุโมทนาบุญคณะของแม่ชีเราใน10 ไตรนี้ยืนรอนะขอรับแม่ครับพร้อมแล้วยกประเคนด้วยความนอบน้อมนี่คือเส้นทางสู่สวรรค์มรรคผลนิพพานเพราะพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ตรัสไว้ถึงอานิสงส์แห่งกฐินอันยิ่งใหญ่ชื่อเสียงก้องไกลเป็นที่รักของเทวาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้อาจหาญรุ่นเริงมีสุขติเป็นที่หวังได้ตกถิ่นฐานใดไม่ขาดแคลนด้วยผ้าไตรจีวรหรือเครื่องนุ่งห่มนะครับปิดกั้นอบายภูมิคณะของแม่ชีผู้ใหญ่ทั้ง10 ท่านแม่ไม่สะดวกแม่ก็ยืนประเคนนะแม่นะใจเรานบน้อมเป็นพอนะแม่นะโดยกายสังขารนะธาตุ4 ขันธ์ 5แม่หลวงปู่สอนไว้ตามพระพุทธเจ้าครบแล้วประเคนนะแม่นะกล้าวขอเรียนเชิญแม่ทั้งหลายน้อมประเคนไตรอันบริสุทธิ์ผุดผ่องกาสาวพัดถูกน้อมประเคนโดยเสวตพัดก็คือผ้าขาวแม่โยคีแล้วก็หมายเลขชุดที่1ทยอยขึ้นมาเลยหรือไม่ก็แถวแรกไล่มา10 คนเลยชุดที่1เข้ามาเลยนะครับชุดที่1ชุดที่2ถ้าหมายเลข1หมดแล้วก็ต่อเนื่องเชิญเลยครับไม่เป็นไร10 ท่านเรียงแถวมาเลยตามลำดับแถวข้างล่างง่ายดีนะครับเพราะบางคนหมายเลข1หมายเลข1 10 คนก็อาจจะขาดแล้วถ้าครบ10แล้วก็ให้ผู้อำนวยความสะดวกหยุดไว้ก่อนนับ10นะพี่นะห้ามนับ11นะพี่นะอีก3 ท่านครับเจ้าภาพแต่ละสาย3 ท่านท่านที่มีผ้าไตรทั้งหมดได้ประเคนทั้งหมดนะผ้าไตรกฐินสุดท้ายจะเป็นต้นเงินนะเพราะทุกท่านบางทีได้ถวายหลวงพ่อแล้วเมื่อเช้าพร้อมแล้วประเคนขาดอีกหนึ่งรอก่อนเรียกว่าขึ้นสวรรค์พร้อมกันนะไม่มีใครตกขบวนรุ่นนี้ก็เกิดในดาวดึงส์พร้อมกันแล้วกัน10 ท่านพร้อมแล้วน้อมประเคนสาธุเราอนุโมทนาบุญก็ได้นะผมนี่ปัจจัยน้อยแต่ผมใช้เสียงทำบุญในชุดถัดไป10 ท่านนะขอรับท่านไม่เจาะจงนะไม่ต้องบอกว่าต้องยืนอยู่เบื้องหน้าหลวงพ่ออย่าเพิ่งประเคนนะรอพร้อมกันก่อนประคองผ้าไว้ก่อนนั่งคุกเข่าด้านหน้ายังพ่อกำไว้ก่อนให้ครบ10 ท่านท่านต้องสำรวมในบุญนะเราต้องไม่เสียงดังเราไม่ต้องไปกระทบกระเทียดใครไม่ต้องบอกว่าฉันก่อนเธอหลังฉันมาก่อนไม่ต้องนะวันนี้บุญเสมอกันเลยเสมอกันนี่รู้สึกว่าเป็นความนุ่มนวลเหมือนสวรรค์ชั้นฟ้าที่เอื้ออำนวยซึ่งกันและกันครบแล้วน้อมประเคนขอรับกราบสาธุบุญครับสาธุทุกรอบเราก็ได้บุญทุกครั้งเหมือนเราจุดเทียนนะใครให้เราช่วยจุดเราจุดทุกครั้งเราก็ได้แสงสว่างทุกครั้งเหมือนกันนั่นแหละขอชุดถัดไป10 ท่านขอรับด้วยความนอบน้อมในบุญของทุกท่านทั้งนั้นเป็นของสงฆ์ไม่ต้องกังวลว่าเจอพระอาจารย์ของเราได้รับเจอท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้รับทุกอย่างไปรวมเป็นของสงฆ์เดี๋ยวท่านจะไปจำแนกแจกเป็นของสงฆ์ครบ10หรือยังพี่ช้างครบแล้วก็นั่งคุกเข่าลงประคองและน้อมถวายโดยพร้อมเพรียงกันกราบสาธุบุญในชุดนี้ขอรับถ้าท่านสะดวกเดินวนขวาลงด้านล่างศาลาบาทเลยเชิญอีก10 ท่านขอรับอีก10 ท่านท่านประธานใหญ่ทั้งท่านชนาทิพย์ท่านสุวัสสาท่านขจรเดชท่านมาลินีก็อนุโมทนาทุกรอบนะถือว่าทุกท่านเนี่ยไม่มีใครเป็นบริวารของใครนะบุญเสมอกันแต่จะมากหรือน้อยนี่อยู่ที่ใจของเราอย่าไปบอกว่าเธอก่อนฉันหลังให้พร้อมกันพร้อมแล้วประเคนครับอนุโมทนาบุญเกิดขึ้นด้วยการเต็มเปี่ยมแห่งศรัทธามโนปุพพังเข้ามา
มโนเศรษฐามโนมยาเชิญ10 ท่านต่อเนื่องเลยขอรับกราบอนุโมทนาบุญในชุดเมื่อสักครู่ทุกท่านทราบหรือไม่เราถ่ายทอดอยู่ตัวนี้มีโอนสตางค์มาเรื่อยๆนะพระอาจารย์เอามาเปลี่ยนผม7 รอบแล้วตอนนี้ยอด เพราะเขาเห็นแล้วศรัทธาเพิ่มมา5 บาทพระอาจารย์ก็มาแจ้งนะครับเอาแม่ถือไว้ก่อนนะให้ครบ10ก่อนแม่เข้าไปให้ครบขาดอีก2 ท่านเข้ามาเลยแม่ช่างฟ้อนจากหนองปากข้างแม่บ่ต้องบอกเนอะวัดท่าสาราหนองปากข้างกับมีอย่างมาทอดวัดล่ำเปิงบอกเลยข้าเจ้าศรัทธาวัดล่ำเปิงประเคนวนขวาออกเลยนะแม่นะเดินไกลหน่อยไม่เป็นไรกราบสาธุบุญในชุดนี้จำไม่ได้แล้วถ้าเป็นชุดที่10ผมก็อนุโมทนา10 ครั้งนะคุกเข่าและประคองไว้ก่อนนะทุกท่านนะลูกนะลูกชายรูปหล่อตัวเล็กๆนี่แหละจะเป็นเรียกว่าชาติบุตรให้ครบ10นะถ้าเราทำเป็นแบบอย่างลูกหลานก็ดำเนินตามเขาเรียกว่าบุตรที่เกิดมามีทั้งอีก2 ท่านนะครับมีทั้งอภิชาติบุตรคือเจริญรุ่งเรืองมีคุณธรรมกว่าบิดามารดาสมชาติบุตรมีคุณธรรมเจริญรุ่งเรืองเท่าบิดามารดาอวชาติบุตรตกต่ำกว่าบิดามารดาตอนนี้มีเยาวชนคนเก่งมา1 ท่านก็เลยปรารภเรื่องนี้กราบประเคนนะครับสาธุบุญครับทุกท่านชุดถัดไป10 ท่านขอรับกับเรียนเชิญผู้มีบุญทั้งหลายทั้ง10 ท่านนะครับเมื่อเราประธานทุกท่านนะผู้ร่วมพิธีเอื้ออนุโมทนาบุญกับประธานใหญ่แต่ละสายตอนนี้คณะทุกท่านก็ร่วมประเคนประธานใหญ่แต่ละสายก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะเป็นทั้งผู้ให้บุญผู้รับบุญเนี่ยแหละเต็มเปี่ยมดุจดังสาครที่ท่านว่ายะถาวริวหาแม่น้ำห้วงน้ำใหญ่เต็มเปี่ยมนะมหาสาครเต็มเปี่ยมด้วยห้วงน้ำหยาดน้ำฉันใดมโนรสความปรารถนาของท่านและข้าพเจ้าก็ตรงเต็มเปี่ยมฉันนั้นนะอนุโมทนาบุญขอรับในชุดนี้กราบอนุโมทนาในชุดถัดไปครับ10 ท่านขอ1 ท่านครับคุณพี่ครับ1 ท่านรอท่านสุดท้ายนะเวลาเราเดินทางไกลพวกเราก็ไปด้วยกันนะทางไกลในชีวิตวัฏสงสารเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานตอนนี้เรากำลังสร้างหนทางไปสู่สุคติเริ่มตั้งแต่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติปิดอบายภูมิดิรัจฉานนรกเปรตปิติวิสัยนะครับ10 ท่านเชิญขอรับนี่มีคณะศิษย์หลวงปู่นะนี่ติดรูปหลวงปู่นะล็อกเก็ตหลวงปู่ทองจำได้รุ่นนี้อายุ89 ปีล็อกเก็ตรุ่นนี้ครบ10แล้วน้อมถวายน้อมถวายทั้ง10 ท่านเรียนเชิญ10 ท่านเจ้าภาพครับกราบสาธุบุญในชุดเมื่อสักครู่ขอรับเรียนเชิญ10 ท่านครับมีเยาวสตรีด้วยกุลธิดาตัวเล็กๆด้วยกุลบุตรตัวน้อยด้วยนี่แหละครับพ่อแม่นำทางให้เข้าวัดเข้าวาประตูวัดเปิดโบสถ์วิหารเปิดแต่ประตูคุกปิดทำไมเราอยากมันถึงเยอะเหลือเกินนะในคุกเนี่ยนะให้เรานึกถึงเป็นอุทาหรณ์นะครับวันนี้เราเปิดประตูบุญครบ10แล้วข
ขอทุกท่านนั่งและประคองผ้าไตรเป็นไทยธรรมอันบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยสัมมาชีพหยาดเหงื่อของเรากราบน้อมประเคนครับสาธุบุญครับเชิญ10 ท่านครับกราบเรียนเชิญท่านฐานะบดีทายกทายิกาในชุดนี้10 ท่านครับครบแล้วประคองผ้าไตรกฐินถวายด้วยความนอบน้อมกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญทั้ง10 ท่านครับเรียนเชิญ10 ท่านถัดไปครับผมแม่ยืนรอนิดนึงนะแม่นะในช่วงที่แม่ยืนรอแม่อธิษฐานเลยปวดเข่าก็ขอให้เข่าหายปวดนะบุญใหญ่กำลังเกิดขึ้นพร้อมแล้วอนุโมทนาครับประเคนโดยพร้อมกันสาธุขอเรียนเชิญ10 ท่านตามลำดับต่อไปครับกราบขอบพระคุณบุญทุกท่านครับกับผมจะลุ้นนะวันนี้ท่านใดจะเป็นไตรกฐินไตรสุดท้ายจะได้เขาเรียกว่าปฐมก็สำคัญปัจฉิมะก็สำคัญเหมือนปฐมสาวกและปัจฉิมสาวกผมจะดูว่าท่านไหนจะเป็นท่านสุดท้ายวันนี้ของผ้าไตรกฐินวัดล่ำเปิงเรากราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญครับในชุดนี้เรียนเชิญอีก10 ท่านขอรับถ้าท่านมาด้วยกันตรงต่อพระคุณท่าน1 รูปแล้วประเคนพร้อมกันได้นะครับบางท่านมาด้วยกันนะครับพร้อมแล้ว10 ท่านน้อมประเคนถวายสาธุบุญทุกท่านครับอนุโมทนาขอรับเสร็จแล้ววนออกขวาเลยนะขอรับลำดับนี้10 ท่านก็จะมีคณะโยคีต่างประเทศด้วยคุณแม่นำนะเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมต่างประเทศใน10 ท่านนี่แหละครับบางท่านบอกว่าวัดล่ำเปิงมีส่วนใดบ้างนี่คือส่วนสำคัญนะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังนานาอารยประเทศเผยแผ่วัฒนธรรมประเพณีท่านเหล่านี้ก็อาศัยญาติโยมนี่แหละได้ดูแลทั้งข้าวปลาอาหารค่าน้ำค่าไฟที่พักเป็นต้นน้อมประเคนดูคุณแม่นะพีชนะกราบอนุโมทนาบุญครับสาธุสาธุโปรดยืนขึ้นนะแล้วก็วนขวาออกเลยเรียนเชิญ10 ท่านนะของโยคีต่างประเทศครับในชุดที่2ครับหลากหลายประเทศนะครับครับน้อมประเคนครับกราบขอบพระคุณนะก็คงฟังภาษาไทยออกอยู่ฟังไม่ออกก็ดูท่านที่ทำเป็นตัวอย่างแบบอย่างแล้วกันบุญนี่เรียนแบบง่ายนะ
เรียนแบบง่ายคืออะไรครับ คือใจเราเป็นบุญนี่ยังไงก็เป็นบุญแหละจะประเคนถูกผิดจะยกขึ้นท่วมหัวหรือยกเสมออกก็คือบุญน่ะนะเอาใจเป็นใหญ่เชิญ10 ท่านครับอันนี้เป็นสุภาพบุรุษมีเยอรมันไชน่ามีท่านไหนบ้างเบลเยียมแคนาดาอันนี้ติดป้ายบัตรที่มีรูปธงชาตินะเดาเอานะว่าเป็นธงชาติประเทศใดบ้างครบยังครับครบแล้วเชิญครับอนุโมทนาบุญครับเกิดชาติหน้าฉันใดผมปรารถนาอย่างหนึ่งว่าถ้ายังเป็นมนุษย์อยู่ก็ขอให้เก่งภาษาสัก10 ภาษาเป็นอย่างน้อยแล้วกันอธิษฐานเอาจะได้พูดได้สื่อสารกับท่านเหล่านี้ได้ในอนาคตเชิญครับอีก10 ท่านครับอันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเคยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะเกิดบวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระองค์พาหลายปีมาแล้วในช่วงที่พระองค์พาทรงพระประชวรใหม่ๆอันนี้ก็มาวัดประจำจำหน้าได้10 ท่านเชิญเลยนะครับน้อมประเคนอนุโมทนาบุญสาธุบุญในชุดนี้ขอรับขอบุญเพิ่มบุญขอการอนุโมทนาจงเป็นส่วนแห่งบุญเพราะว่าอนุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการพลอยยินดีอนุโมทนานะครับวิยาวัจจะไมบุญสำเร็จด้วยการขวานขวายในการกระทำบุญเชิญ10 ท่านครับขอเชิญ10 ท่านตามลำดับครับกราบอนุโมทนาบุญในชุดเมื่อสักครู่ทั้ง10 ท่านครับทั้ง10 ไตรกฐินแม่ยิ้มแย้มนะขึ้นมาบนศาลาชวนภาวนาแล้วยิ้มกันทุกคนเลยอนุโมทนาแค่เห็นรอยยิ้มก็รู้ว่าทุกท่านอิ่มบุญละอิ่มใจแล้วสนทนาปราศัยกันด้วยความเป็นนักบุญนักศีลนักธรรมเหลือ2 ท่านเมื่อพร้อมแล้วคุกเข่าลงประคองผ้าไตรกฐินและน้อมถวายครับผมกราบเรียนเชิญชุดที่10คณะนักศึกษาพระอภิธรรมของวัดร่ำเปิงในชุดที่10นะปิดท้ายแต่ผมจะดูก่อนว่าท่านสุดท้ายจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษชุดนี้มาหลายท่านแต่ผ้าไตรอาจจะมี5 ไตรเสร็จแล้วต่อเนื่องด้วยต้นเงินจะขออนุญาตดังนี้ครับต้นเงินด้านบนก่อนนะด้านข้างรูปเหมือนหลวงปู่โดยคณะศิษย์นะครับพร้อมแล้วคณะพระอภิธรรมครับเรียนเชิญถวายพร้อมกันเลยนะครับผ้าไตรก่อนเลยสาธุในชุดสุดท้ายคาดด้วยสายตาว่าประมาณ108 ไตรอนุมานเอานะ หรือไม่ก็เรียกว่า128 ไตรถ้า12 ชุดหรือไม่ก็158 ไตรแล้วกันจะอยู่ในตัวเลขนี้แหละเชิญผู้แทนศิษย์หลวงปู่เลยคณะสายทานศิษย์ครับต้นเงินนะครับถ้าไม่มีก็จะขอเรียนเชิญท่านธนาทิพย์ได้น้อมประเคนต้นเงินเลยนะครับเชิญครับท่านธนาทิพย์ครับได้น้อมประเคนบริวารที่เป็นต้นเงินเชิญทั้งคู่เลยครับคู่บุญคู่บารมีทั้ง2 ท่านและเดี๋ยวเชิญท่านขจรเดชเชิญท่านมาลินีนะครับ
ต้นเงินข้างล่างทยอยตั้งแถวเข้ามาขอรับต้นเงินกระประพฤกษ์สารพัดนึกประเคนที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับท่านอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะถ้ามีเงินจะเพิ่มเติมก็ใส่มาได้แต่นี้ให้เป็นสัญลักษณ์ของงานบุญมาทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวคุณแม่ผู้ใหญ่ด้วยคุณแม่ชีนะแม่ของคุณสุวัสสาแม่ชีผู้ใหญ่เราด้วยนะผู้นำบุญนะนำพาลูกหลานของคณะท่านนะครับเป็นจำนวนเงินล้านกว่านะครับ1,300,000นะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวตัวยอดเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้เดี๋ยวจะได้อ่านสรุปเรียนเชิญท่านขจรเดชครับอันนี้เป็นประเพณีชาวพุทธเราแล้วกันจะได้เห็นภาพประจักษ์ไปทั่วโลกว่าศาสนาพิธีและธรรมเนียมไทยเป็นอย่างไรบ้างนั่นท่านถวายพานเงิน2,000นะส่วนต้นใหญ่ต้นเนี้ยขอท่านมาลินีแล้วกัน พอยกได้นะมีอีกต้นเรียนเชิญท่านมาลินี1ต้นเลยนะครับถวายพอได้ไหมเอาในพานพุ่มก็ได้นะครับเป็นสัญลักษณ์โอ้พี่ช้างยกไม่ได้เลยเอาต้นนี้ยกได้โอ้แสดงว่าหนักเงินหนักทองนะต้นใหญ่ประเคนด้วยกันก็ได้นะครับคณะญาติกัลยาณธรรมของท่านมาลินีนะครับงดงามมองแล้วเป็นต้นกระประพฤกษ์สารพัดนึกเป็นข้าวปลาโภชนาอาหารค่าน้ำค่าไฟกุฏิวิหารลานเจดีย์ประตูหน้าต่างนี่มันเกิดมาจากต้นสารพัดนึกนี่แหละเพราะฉะนั้นถวายปัจจัยเนี่ยเป็นสารพัดนึกก็อธิษฐานเอานะให้เป็นทิพยสมบัติสำหรับทุกคนที่ร่วมกฐินสามัคคีเราเชิญครับต่อไปบริวารทั้งนั้นเลยจะเป็นสิ่งของเป็นเงินนะครับก็ขอเชิญจะมีต้นผ้าป่าด้วยใช่ไหมแม่ไม่มีเนาะผ้าป่าหางกฐินมีไหมแม่แม่แดงบอกนะเดี๋ยวผมตัดขั้นตอนนะแม่นะ แต่ตอนนี้เป็นต้นเงินบริวารก่อนเดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำถวายผ้าป่าปิดท้ายจะได้นิมนต์หลวงพ่อพิจารณาส่วนใหญ่ธรรมเนียมเราจะมีอย่างเงี้ยนะตาลไส้ทานแตนแล้วก็กฐินแล้วก็ปิดท้ายด้วยหางกฐินก็คือต้นผ้าป่าเชิญครับต้นเงินครับซองปัจจัยด้วยก็ได้เปิดโอกาสครับทุกท่านปีหนึ่งมี1 ครั้งเราตั้งใจมาแล้วอย่าให้บุญกุศลเราเสียนะก่อนถวายก็มีใจยินดีอิ่มเอมกำลังถวายก็ชื่นชมอิ่มเอมอิ่มใจถวายแล้วไม่เสียดายไม่ขึงโกรธไม่โทษใครไม่เสียดายทุนทรัพย์นั้นครบบริบูรณ์3ประการเต็มเปี่ยมนะครับคณะต้นเงินจะหมดหรือยังอ๋อถ้าเข่าไม่สะดวกก็ไม่ต้องคานเข่านะเป็นห่วงขอรับกลัวว่าจะลุกขึ้นไม่ไหวสาธุครับสาธุนะครับหมดหรือยังต้นเงินชุดนี้หมดแล้วนะเข้ามาเลยชุดนี้นะชุดพี่น้องไตเฮาก้าเนาะเข้ามานะเสร็จแล้วจะได้นำกล่าวถวายผ้าป่าหางกฐินหลวงพ่อพิจารณาแล้วจะได้ประกาศยอดทั้งกฐินแล้วจะเชิญแม่แดงมาประกาศยอดผ้าป่าแล้วฝ่ายการเงินค่อยไปรวมกันเอาเองนะประกาศผ่านสื่อ
ทุกท่านครับเมื่อน้อมถวายแล้วบัดนี้พร้อมแล้วขอเชิญแม่แดงนะครับได้นำกล่าวถวายผ้าป่าหางกฐินนะครับศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับเราจะได้ทำบุญให้บริบูรณ์เต็มเปี่ยมทุกประการเชิญแม่ครับจะถวายพระป่าแล้วนะเจ้าทุกท่านเจ้าหันธรรมยังพุทธสาภควโตบุพภาคณามะกรังกโรมาเซนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปังสกุลจีวรานิสัพปริวาลานิปฏิกันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าปังสกุลจีวรกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าปังสกุลจีวรกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทินสาธุครับและพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะลงมาพิจารณาผ้าป่านะครับเมื่อพิจารณาแล้วต้นเงินผ้าป่าไม่ต้องนำขึ้นมานะครับถือว่าได้พิจารณาแล้วเดี๋ยวก็เก็บรวบรวมเป็นปัจจัยเลยนะครับเพราะว่ายกขึ้นมาจะลำบากพิจารณาแล้วก็น้อมประเคนบริวารผ้าป่าเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะถาปัจจยังภวัตตมนังธาตุมัตตเมเวตังเวหิตังจีวะรังตถุปะปุญชโกจตุปโลธาตุมัตตโพวิสัตโตวิชิโยสุญโยสัพพานิตนะอิมานิทีวะรานิอาภิพุชฌนิยานิอิมังเปติกายังปัตตวะปิยาสัพพุชฌนิยานิชัยยันติอิมังปังสกุลติวรังอสมิกังเมหังปะปิลาติอิมังปังสกุลติวรังอสมิกังเมหังปะปิลาติอิมังปังสกุลติวรังอสมิกังเมหังปะปิลาติสาธุสาธุสาธุเจ้า
ตาลทรายตาลแตนนี้นะเจ้าเขาจะทำทุกปีเป็นห่างของกฐินนะเจ้าเขาได้ใจน้ำวัดกาใจเข้าห้องน้ำกากินข้าววัดใจไฟวัดนะเจ้าดินทรายติดล้อรถออกไปก็จ้างเลยเนาะเขาเป็นตาลทรายเหมือนใจนี่สงจ้ายอดวันนี้จะได้อยู่ 52,172 บาทนะเจ้าแต่ยังเหมือนนิ่งแต่เจ้าต้นที่ทุกสถานทั้งหลายที่เปิ้ลมาช่วยหอมกันอยู่นี่นะเหมือนต้นเงินต้นทองต้นดามบานบรรลุโดยนะเจ้าทำบุญไปนี่นะมันถึงเหลือกินเหลือใจแต่เจ้ากินแต่ได้ก็บ่หมดบ่เสี่ยงเนอะเจ้าขออนุโมทนากับทุกคนเจ้าสาธุขับเรียนเชิญทุกท่านประจำเก้าอี้รับรองดังเดิมนะครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาธุระเจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโปธารามคณะสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงเรียนท่านดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสษาพัชรศิลป์โอรานพร้อมคณะบริษัท SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปและศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านในการประกอบการบำเพ็ญบุญอันยิ่งใหญ่ถวายกฐินสามัคคีณวัดร่ำเปิงตะโปธารามประจำพรรษาการ 2568 ณ ตอนนี้มียอดปวารณาถวายปัจจัยบำรุงอารามนี้เป็นจำนวนเงิน 6,627,575 บาท 89 สตางค์จึงขอประกาศเพื่อพระสงฆ์ทั้งนั้นและศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้โปรดอนุโมทนาสาธุครับขอรับเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้สัมโมทนียกถาและให้พรตามลำดับนะครับขอความนอบน้อมต่อคุณครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองสิริมังคโลครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างยิ่งขอเจริญสุขสวัสดีต่อท่านคณบดีญาติโยมทั้งหลายที่เราทั้งหลายได้มามีกุศลศรัทธาร่วมกันที่ทำให้กิจกรรมการประพฤติปฏิบัติในกฐินทานกฐินนี้ให้สำเร็จไปด้วยดีว่ากฐินนั้นเป็นสังฆกรรมเป็นงานของสงฆ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติให้พระสงฆ์กระทำกฐินกรรมแต่ว่าผลอานิสงส์ก็เป็นไปตามธรรมวินัยของพระสงฆ์แต่ว่าอานิสงส์พิเศษกว่านั้นญาติโยมได้ทำบุญปฐินทานด้วยอาศัยความที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้ทำเป็นตัวอย่างของผู้บวชธรรมคณะสงฆ์แต่ว่าในวันนี้เพราะเรามีท่านดร.ชนาทิพย์คุณโยมสุวัสษาพัชรศิลป์โอรานมาเป็นประธานแล้วก็มีคุณโยมกจรเดชคุณโยมนรินีแสงสุพรรณในนามของ SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปแล้วก็คุณโยมมารินีวรากิจในบริษัท MV Food Supply TQM Food แล้วก็คนท่านพระวินจันหอมพร้อมด้วยคุณพ่อฉลองคุณแม่อาภรณ์จันหอมได้มาร่วมกุศลในครั้งนี้รวมถึงคณะของลูกหลานของคุณพ่อพีระคุณแม่กรชัดแก้วกิตยานุกุลนำโดยคุณแพรคุณชโยคุณพัชระคุณสาวภาพแก้วกิตยานุกุล
ร้อมด้วยลูกหลานเนี่ยคุณโยมสุรดาคุณโยมปุณดาปุญชยาพลวรานนท์และคุณนิชาภาคุณกิตตรินแก้วกิตยานกุลและก็คณะศิษย์จตรีวิทยารุ่น68เนาะรุ่น68มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนำโดยคุณโยมจิตรากันประยูนนะและคณะลูกหลานของคุณแม่จำเนียนกิจกลิ่นขจรแม้ว่าท่านจะอายุถึง95ปีท่านก็พาลูกหลานเหลนมาทำบุญนะแล้วก็คณะของคุณโยมไพรัตน์อมฤตโชติแล้วก็คณะของคุณแม่ดวงพรณเชียงใหม่หรือบุรุษพัฒน์ท่านได้นำเอาปัจจัยมาถวายอีก100,000 บาทแล้วก็ท่านพลตรีอภินันท์ดร.ชยพรอริยกัตโทธนพลแจ่มแจ้งเป็นต้นคณะของคุณโยมสมใจคุณโยมสมยศและคุณโยมกิษดาคุณดารัตน์อมตยกุลนี่ท่านโยมนี่ได้มาทำบุญกับว่าเรานะร่วม40 ปีมาแล้วที่เป็นเจดงขันโตกเนี่ยท่านได้เห็นคุณค่าของการที่ว่าเรานั้นได้ทำกิจกรรมเพื่อคนหมู่มากนะแต่ก่อนโยมก็ไม่จะไปทำบุญกฐินตามชนบทแต่พอโยมมาเห็นประโยชน์ที่เราได้ทำนี่มันเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มากทั้งเยาวชนประชาชนผู้สูงวัยอะไรก็มาก็โยมก็ได้มีกุศลศรัทธาที่จะมาทำบุญในวันนี้เราทั้งหลายเห็นถึงคุณประโยชน์อย่างนี้เพราะเราจึงร่วมกันมาลงขันให้วัดเรามีทุนสำหรับค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าบำรุงเสนาสนะในปีนี้หลายปีมาแล้วเราได้ทำกฐินเพื่อว่าจะสร้างหอฉันและรวมความมาตรฐานเราได้ประกาศมาแล้ว10 กว่าปีเรามีทุนสะสมอยู่ในธนาคารในประมาณถ้านับทั้ง6 ล้าน 6นี้ด้วยนะประมาณ45 ล้านเป็นทุนที่เราจะสร้างศาลาหอฉันและอาคารปฏิบัติธรรมนี่เพื่อว่าจะได้เป็นทุนในการสร้างหอฉันในทุกวันนี้พวกเราทำการทานอาหารเนี่ยที่ศาลาวราหกิจในหอฉันเล็กๆแล้วก็กางเต็นท์กันเนาะกางเต็นท์กันอยู่ใต้ต้นไม้ทานอาหารให้ต้อนรับผู้ที่มีบุญมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อาศัยเต็นท์อาศัยปรำเนี่ยให้เป็นที่ทานอาหารแม้แต่เยาวชนนะเด็กนักเรียนที่มาบวชเราต้องอาศัยศาลาบาทรอบพระธาตุเจดีย์นะเป็นที่ฉันอาหารของพระภิกษุสามเณรที่มาบวชเฉลิมพระเกียรติมาบวชทำกิจกรรมให้เยาวชนเรานั้นได้เข้าสู่การประพฤติปฏิบัตินี่คืองานของเราที่เอาอบรมเยาวชนเด็กๆที่มาปฏิบัติเข้าค่ายกุศลธรรมถ้ามีคนมากในช่วงที่โยคีเราก็มากเราก็ต้องอาศัยศาลาบาทรอบวิหารรอบพระธาตุเจดีย์เป็นที่ทานอาหารของเด็กและเยาวชนอันนี้คือวัดเราก็ยังขาดแคลนสถานที่ที่จะเป็นที่ทานอาหารเป็นขาดแคลนที่จะทำให้โรงอาหารให้เป็นโรงอาหารที่ได้มาตรฐาน
มันก็เป็นความลำบากของพวกเรานะที่เราเป็นลูกศิษย์เนี่ยมาปฏิบัติธรรมที่วัดลำเปิงน่ะมันไม่ใช่ความสะดวกสบายแต่เราก็ทำความสะดวกสบายให้แก่พระสงฆ์องค์เนรแม่ชีโยคีเยาวชนในโอกาสที่มาปฏิบัติธรรมเราให้ที่พักที่อาศัยที่สะดวกสบายพอสมควรแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มาตรฐานดีๆนี่ก็เงื่อนไขนี้เราก็ต้องเอามาเป็นเงื่อนไขที่จะลงทุนบุญกันไว้ก่อนลงทุนบุญกันนะให้มีที่ประพฤติปฏิบัติให้มีที่คบฉันแล้วก็มีงานเฉพาะกิจอีกงานหนึ่งก็คือเรามีโครงการบูรณะหอพระไตรปิฎกนะหอพระไตรปิฎกเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ในฐานะที่ท่านมีอายุครบปัจจุบันนี้ชาติการได้102 ปีแล้วแต่เราทำในฐานะที่ท่านมีอายุครบชาติการ100 ปีเรามีโครงการนี้ก็ทำปัจจุบันนี้เราก็มีการบูรณะหอพระไตรปิฎกเปลี่ยนหลังคาอย่างนี้นะทำสีทำอาคารเพื่อทางตกแต่งภายในและภายนอกก็มีโอกาสที่จะทำให้งานนี้สำเร็จในช่วงปีนี้แหละเนาะปีนี้หรือปีหน้าเป็นอย่างช้าแต่ปีหน้าในปี69เนี่ยเราจะลงมือสร้างหอฉันกันนะทาง SCG ท่านก็สนับสนุนโครงการนี้เนาะดังว่าเราจะได้หอฉันใหม่ได้โรงครัวใหม่นะงานนี้เราต้องฝากงานสร้างหอฉันได้โรงครัวนี้ไว้กับพวกเราทุกคนเพราะว่างานนี้มันไม่ใช่งานของอาจารย์คนเดียวนะไม่ใช่งานของพระสงฆ์เฉพาะพระสงฆ์แต่เป็นงานของลูกศิษย์ทุกคนที่เราเห็นคุณค่าที่จะทำให้การสร้างหอฉันในโรงครัวอาคารปฏิบัติธรรมนี้เพื่อเป็นประโยชน์สุทธิผลแก่ชีวิตของเราลูกหลานของเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ได้เข้ามาประพฤติปฏิบัตินี้ถือในกรณีนี้เราถือโอกาสขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกท่านนะและเจ้าภาพโรงทานทุกโรงทานที่ได้ให้กำลังให้แก่พวกเราให้มีอาหารให้มีน้ำปานะมาให้พวกเรามาที่วัดแล้วก็เราก็มีความอิ่มใจอิ่มกายอิ่มปากอิ่มท้องอิ่มใจแล้วเรายังได้รับการอุดหนุนจากผู้สูงอายุมาเป็นนักฟ้อนนะแล้วมีพวกนักเรียนโรงเรียนบ้านโป่งน้อยมาฟ้อนมาลำมาเล่นดนตรีให้ในพวกเราเนี่ยเขาเหล่านั้นมาด้วยใจมาด้วยความที่อยากจะมาประทำงานบ้านเราเนี่ยให้มีความหันษาเบิกบานใจอันนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาท่านเจ้าภาพและก็ขออนุโมทนาผู้ที่มาร่วมงานของเราทุกๆคนตลอดถึงผู้ใหญ่บ้านกลุ่มแม่บ้านศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้งานนี้ดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อยมีความรู้สึกมีความเป็นสุขหันษาเบิกบานใจก็งานที่เราทำนี่เพื่อประโยชน์สุทธิผลเพื่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไปอาจารย์ในคณะสงฆ์ทั้งมวลก็จึงขอตั้งกัลยาณจิตที่เป็นกุศลเพื่อแผ่ไปถึงทุกท่านศรัทธาญาติโยมทุกท่านครอบครัวเราทุกคนและก็ผู้ที่อุปถัมภ์วัดวาอารามเราทุกท่านทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ได้มาบำเพ็ญกุศลในวันนี้อันเป็นเหตุให้เราได้รับทุนอุดหนุนถึงเป็นทุนอุปถัมภ์ได้ถึง6,600,000 กว่าบาทก็ขอให้เรานั้นได้รู้ถึงคุณค่าของพระธรรมที่เราได้เข้าถึงได้สัมผัสจากการมาประพฤติปฏิบัติ
อพลังบุญนี้จงเป็นอานิสงส์ผลเกื้อกูลพวกเราทุกๆคนนะที่ท่านที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ที่เอ่ยชื่อนั่นก็เพราะว่าโยมนั้นได้มีความเสียสละให้งานนี้มันเป็นไปด้วยดี เพราะว่าวัตถุมันก็สำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดคือจิตใจทั้งเราทุกคนนี่ก็สละปัจจัยอันเล็กน้อยก็ตามมากน้อยก็ตามเพื่อให้งานนี้มีความสำเร็จประโยชน์สุทธิผลเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่พระศาสนาพระธรรมวินัยนี้เพื่อความสุขความเจริญให้เราได้ถึงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอให้เราได้ความสุขความเจริญด้วยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอย่าได้มีโรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียนขอให้เรานั้นได้ดำเนินไปสู่ทางแห่งมรรคสัมมาปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เพื่อพระนิพพานเป็นที่สุดจงบังเกิดผลแก่พ่อเราทั้งหลายจงทุกข์ทั่วหน้ากันด้วยเถิดสาธุให้พรนะยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังคปายันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุเขนิขายุโกภวสัพพิติโยวิวันชันตุภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสนิจังโวนทาปัจจายโนตารนธรรมวันทันติยุวันโนสุขังภาลังกาเลทัทันติสปัญญาวัฏัญโยตมันชลากาเรนทินนางอริเยสุชุโพสุตานทิสุวิมปัสสันนมนาตาสวิปุราโหติทาคินาเยตัตถานุโมตันติวายาวัจจังกโรติวานเตนะทาคินานาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาทเทอัปปติวานจิตยันตทินนังมหัมภรังปุญญานิปรโลสมิงปฏิทาโหติปานินันติรัตนัตยานุภารัตนัตยเตชะสาทุก
ขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินันสันตุเสสะโตชยเสียนทิทานังลาพังโสติภาคายังสุขังเสียริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังรังขันตุสัมภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุเพื่อความบริบูรณ์แห่งบุญกิริยาวัตถุทั้ง3ประการศีลทานลำดับนี้จะเป็นการเจริญจิตตภาวนาเป็นภาวนาใหม่กราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นระยะเวลาพอสมควรขอกราบอาราธนาและเรียนเชิญครับสมควรแก่เวลาแผ่เมตตาพร้อมกันนะครับอิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจัยโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิพพานาปัจจัยโยโหตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจัยโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกาตาปังกัมมังสัพเพหิอัมเหกาตังปุญญังโนอานุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสสมิงธาเนอาทิคาตาทิคายุกาสัทธา
หนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปาลิหารันตุมาตาปิตาสุขีตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพยาตากาสุขีตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอายาตากาสุขีตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขีตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุขีตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุขีตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขีตาหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพพะสัมปาติโยสามิชันตุโววันตามิพุทธังสัพพะเมวะโทสังฆามะทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพะเมวะโทสังฆามะทะเมพันเตวันทาสังฆังสัพพะเมวะโทสังฆามะทะเมพันเตวันตามิกัลลาปัจฉาอาจาริเยสัพพะเมวะโทสังฆามะทะเมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะโทสังฆามะทะเมพันเตวันตามิติลาเมพัทธสีมังสัพพะเมวะโทสังฆามะทะเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทาเนสุขติติตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักกาลังสัทธานาคโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกสัมพุทิเปลังกาทิเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอาละหันธาตุโยเจติยังกันตะกุติงจตุลาสิติสาหัสเสธัมมะขันเทสัพเพสังปาอาเจติยังอาหังวันทามิสัพพะโสเรียนสาธุชนทุกท่านวันพาน้อยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับสา ธุวันทามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทามิพันเตมายังกาตังปุญญังสามินาอานุโมติตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุครับลำดับท้ายนี้นะครับเราได้ประกอบศาสนพิธีเป็นที่เรียบร้อยเราจะได้กราบพระรัตนตรัยและจะขอเรียนเชิญผู้แทนคณะท่านธนบดีทั้งประมาณ11ท่านเข้ารับมอบของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเชิญทุกท่านกราบพระนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระขวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับขอเรียนเชิญท่านดร.ชนาทิพย์คุณสุวัฒน์สาพัชรศิลป์โอรานนะครับเข้ารับมอบของที่ระลึกเป็นปฐมมงคลนะครับเป็นชุดแรกนะครับถือว่าเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับท่านใดอาจจะนั่งนานอยากไปเข้าห้องน้ำนะยอดกฐินล่าสุดก็ขอให้เราติดตามทางป้ายประชาสัมพันธ์วัดนะครับจาก6 ล้านกว่าขอเรียนเชิญครับท่านขจรเดชนะครับจากบริษัท SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปครับเป็นชุดที่2เข้ารับของที่ระลึกจากหลวงพ่อนะครับท่านที่3ขอเรียนเชิญคุณมาลินีวราหกิจครับซึ่งเป็นผู้แทนของบริษัทจำกัด MV Food Supply บริษัท TQM Foods พร้อมญาติมิตรนะครับเชิญท่านมาลินีเลยนะครับ1ท่านเป็นผู้แทนเข้าไปนะครับอาจจะจัดไว้1ชุดนะครับคณะที่4นะครับคณะของคุณแพรคุณชโรคุณชโยคุณพัชระคุณสาวภาคคุณนิชาภาคุณกฤตินแก้วกิยานุกูลนะท่านอาจจะส่งผู้แทนเข้าไปหรือเข้าไปรับมอบนะครับในชุดนี้นะครับกราบขอบพระคุณธนบดีผู้สำคัญยิ่งคณะที่5ขอคณะของคุณจิตราคุณเนื่องคุณสุนันท์กลั่นประยูนนะครับหรือเชิญผู้แทน1ท่านเข้ารับมอบนะครับจะได้สะดวกเนาะถือว่าเป็นมงคลที่ระลึกไปไว้กับครอบครัวหรือบริษัทแล้วกันนะครับมงคลระลึกบุญท่านที่6ครับขอเรียนเชิญคุณภัยรัตน์อมฤตโชติครับเข้ารับมอบของที่ระลึกจากท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับของที่ระลึกชุดที่7นะลูกหลานของคุณพ่อวงคุณแม่เฮือนจินาตะนะครับมีหลวงพ่อเจ้าคุณเป็นประธานนะครับขอลูกหลานหลวงพ่อเจ้าคุณรับมอบนะรถทะเบียน Honda Jazz สีฟ้าของง1218เชียงใหม่ขยับด้วยขอรับเปิ้นจะปิกแล้วเนอะได้บุญแล้วบ่ต้องขวางทางปิกบ้านกันแล้วนะ Honda Jazz สีฟ้าของง1218ต่อไปคณะที่8รับมอบของที่ระลึกครับท่านพระอาจารย์ภวินครับอยู่ด้านในนี้นะครับท่านอาจารย์ภวินครับซึ่งท่านมากับคณะครอบครัวญาติพี่น้องของท่านรับเพื่อเป็นมงคลระลึกบุญนะครับอาจจะจัดไว้ชุดเดียวหรือยังไงก็สุดแล้วแต่พระอาจารย์เลขานะครับท่านคณะที่9ขอเรียนเชิญคุณวราพรคุณอานัทพงสุทธิรักษ์นะครับคุณสุวิมลเลิศวีระสิริกุลนะครับรับมอบของที่ระลึกในนามผู้แทนคณะก็ได้ขอรับกราบขอบพระคุณเป็นมงคลระลึกบุญนะครับอาจจะไม่มีค่ามากมายแต่เป็นที่ระลึกแห่งบุญคณะที่10ขอผู้แทนบริษัทจำกัด PK Industry ครับคณะผู้แทนของบริษัท PPK Industry ครับ1ชุดเข้ารับนะครับคณะที่11ขอคุณแม่จำเนียนกลั่นประยูนครับเข้ารับครับหรือจะมอบหมายลูกหลานก็ได้นะแล้วท่านสุดท้ายนะคุณเจ้าขจรเดชนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวอ่านรายชื่อท่านผิดจะไม่ คุณเจ้าดวงขจรนะครับขอประทานอภัยเจ้าดวงขจรณเชียงใหม่บุรุษพัฒน์ นะครับพอดีชื่อเติมมาทีหลังเนาะขอรับพอดีพลิกมาดูเจ้าดวงขจรณเชียงใหม่บุรุษพัฒน์รับของที่ระลึกเป็นคณะสุดท้ายนะครับ12ชุดพอดีกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญผมว่ายอดจะพุ่งมากกว่าที่ผมอ่านประกาศเมื่อสักครู่นะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านติดตามประชาสัมพันธ์จากทางวัดหลวงพ่อคงจะให้ลูกศิษย์ขึ้นป้ายหน้าตรงข้างพระศิวลีแล้วก็ในโฮมเพจปีหน้าเราก็คิดว่ามันไกลก็ไม่ไกลหรอกนับเป็นเดือนก็12เดือนนับเป็นวันก็360กว่าวันเก็บตังค์วันละ 1,000 ค่ะมาเป็นเจ้าภาพแต่ละสายแล้วกัน เก็บตังค์วันละ100ก็ได้นะตั้งใจไว้นะครับ
ด้านบนนี่พอจะมีของที่ระลึก นิดหน่อยเนาะมีไหมครับมีพวงกุญแจมอบให้นะท่านใดอยากได้พวงกุญแจ นิดหน่อยนะด้านบนนี้นะครับขึ้นมารับได้นะเมตตาให้กับญาติโยมเท่าที่มีนะเพราะว่าวัดไม่ได้สั่งทำมีคณะเจ้าภาพจำไม่ผิดว่าน่าจะเป็นอะไรนะวลัยธรรมสถานนะครับยอดพระป่าล่าสุดเป็น 58,000 แล้วนะครับ 58,168 บาทขอรับ 58,168 บาทอนุโมทนาบุญสาธุนะแต่คราวนี้จะเป็นหน้าที่ของจิตอาสาละกราบขอบพระคุณชรบ.ขอบพระคุณผู้มีส่วนร่วมจัดสถานที่ไม่ว่าจะเป็นปัดกวาดเก็บขยะเก้าอี้ต่างเตียงต่างๆอุปกรณ์ประกอบพิธีนะท่านใดเดี๋ยวสักครู่ค่ำๆก็คงมีการเก็บสถานที่อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกสายทุกสาขาทุกมหาสาขาของบุญกฐินปีนี้นะครับขอบพระคุณครับแล้วก็ขอบพระคุณเจ้าภาพโรงทานทุกโรงทานขอบพระคุณแม่ชีโยคีทุกท่านขอบพระคุณสำนักงานปฏิบัติธรรมต่างประเทศของวัดเราขอบพระคุณคณะพระอาจารย์วิปัสสนาจารย์และคณะนักศึกษาปริญญาโทหรือว่านิสิตปริญญาโทวิปัสสนาหลักสูตรมจร.ที่มาจำวัดปฏิบัติธรรมตามหลักสูตรขอบพระคุณทุกท่านพระสงฆ์สามเณรของวัดเราโดยเฉพาะลูกศิษย์วัดที่จัดแต่งสถานที่ต่างๆตอนนี้ท่านใดมาบันทึกภาพด้านบนก็ขอเรียนเชิญและค่ำนี้พระคุณท่านทำวัดในอุโบสถก็จะสวดยติกฐินก็เราจะได้บุญบริบูรณ์นะจะสำเร็จลุล่วงเป็นกฐินกรรมเมื่อพระสงฆ์ท่านได้ประกอบกรรมเรียกว่าเป็นสังฆกรรมนะครับเป็นสังฆกรรมอนุโมทนาบุญกับท่านที่ออนไลน์โอนปัจจัยออนไลน์มายังบัญชีการกุศลงานกฐินสามัคคีทุกคนด้วยนะครับที่ได้ยินเสียงอยู่สลึงเดียวบาทเดียว2 บาท100 บาท1,000 บาทก็ทุกท่านมีส่วนแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ประจำปีนี้นะครับกราบขอบพระคุณสำหรับบุญกฐินนะสำหรับทุกท่านนะสำหรับทุกท่านเลยทุกท่านทั้งออนไลน์ทั้งสแกนจ่ายทั้งซองปัจจัยขอกราบพระเดียงพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาของวัดล่ำเปิงลงพระโบสถ4 โมงเย็นประกอบสังฆกรรมกฐินนะครับ4 โมงเย็นพระสงฆ์ทุกรูปของวัดล่ำเปิงนิมนต์ประกอบสังฆกรรมกฐินเวลา4 โมงเย็นที่อุโบสถให้พร้อมเพียงกันนะครับจะได้สำเร็จประโยชน์แก่ญาติโยมไม่ต้องรอถึงเที่ยงคืนนะถ้ารุ่งอรุณขึ้นไปเลย24 ชั่วโมงกฐินดอกกฐินไม่เป็นกฐินแล้วโยมตั้งใจมาดีแล้วคราวนี้ก็จะเป็นสังฆกรรมของพระคุณท่านกล้าวในนามลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาธุระได้รับมอบหมายให้ดำเนินการศาสนพิธีกรเป็นระยะเวลา2 วันตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือกล่าวคำไม่เป็นมงคลใดกระทบโสตประสาทท่านใดอันไม่เป็นเจริญในการรับฟังรับเสียงต่างๆก็ขอกราบประทานอภัยหากประกาศรายนามของท่านใดผิดพลาดประการใดก็ขอเมตตาอภานอภัยให้กับผมด้วยและก็ขอกราบอนุโมทนาบุญสำหรับทุกคนทุกท่านและขอเรียนเชิญทุกท่านในวาระบุญมงคลต่างๆของวัดร่ำเปิงเราในโอกาสต่อๆไปขอกราบขอบพระคุณครับ